เทียบกันเลยระหว่าง IM5 Long Range กับ Tesla Model 3 Long Range Rear Wheel Drive 2 คันนี้เนี่ยแบบว่าสูสีกันเลยนะแบตเหลือ 26% ระยะทางที่ขับมาตอนนี้ 422.1 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 130.9 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรนะครับ Tesla เหลือ 26% นะครับ คันนี้เหลือ 27% เดี๋ยวก็ไล่มาบรรจบเผลอๆจะลดกว่าด้วยตอนนี้แบตเตอรี่ Tesla 43% นะครับรับกำลังไฟอยู่ที่ 96 กิโลวัตต์ใช้เวลาชาร์จมา 16 นาทีนะครับส่วน IM5 ยังรับเต็มเท่าเดิมนะครับยังขึ้นอีกนะครับยังขึ้นได้อีกเอาเข้าไปยังไม่หมดนะครับยังขึ้นต่อ747กิโลเมตรไม่ต้องแวะชาร์จนะครับจากเชียงใหม่มาถึงกรุงเทพแล้วก็เปิดแอร์มาตลอดการเดินทางนะครับขับมาในโหมดคอมฟอร์ตบรรทุกน้ำหนักมาอีก240กิโลกรัมเหมือนผู้โดยสารนั่งกันมาเต็มคันนะครับสวัสดีครับผมก๊อฟ CG Go วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับอยู่กับพี่เวลดันการันตีสวัสดีครับพี่ไปนั่งทำอะไรเอาเช็ครถเด้โอ้โหวันนี้เนี่ยจะพาขับจากกรุงเทพไปเชียงใหม่นะครับเทียบกันเลยระหว่าง IM5 Long Range กับ Tesla Model 3 Long Range Rear Wheel Drive ระยะทาง 2 คันนี้เนี่ยแบบว่าสูสีกันเลยนะเขาเรียกว่าทำมาชนกันไม่ว่าจะเป็นราคาตัวนี้ 1,599,000 ตัวนี้1,409,000ก็คือต่างกันประมาณแสนกว่าใช่ครับโอ้โหระยะทางที่วิ่งได้คันนี้ถ้าตามมาตรฐาน WLTP ก็ประมาณ710กิโลเมตรนะครับคันนี้ก็750ใช่ไหมWLTP แต่ถ้า NEDC เนี่ย860นะครับคันนี้รู้สึกว่าคันนี้นี่แบตเตอรี่จะใหญ่กว่านะ100กิโลวัตต์อเวอร์นะครับใช้ได้จริงประมาณ 96.5 อันนี้ก็แบตแค่75พอไม่ต้องอะไรเยอะก็วิ่งแค่750คันนี้เน้นใหญ่ครับเน้นใหญ่อันนี้เน้นนานนะฮะเน้นนานนะครับไปถึงเหมือนกันคันนี้ผมต่อให้นะครับล้อเนี่ยขนาด20นิ้วโอ้โหโอเคนี่ล้อ18นะฮะครับเน้นประหยัดพลังงานเนี่ยดูดิรถแม่งประหยัดพลังงานเนี่ยนี่ขนาดชาร์จไฟยังติดเลยนี่ไม่ต้องติดเห็นไหมรถมันเซฟตี้มันต้องประหยัดพลังงานโชว์นิดนึงโชว์มานิดนึงแล้วนี่ตอนนี้เราทำอะไรอยู่รออะไรเนี่ยรอชาร์จเต็ม 100% ครับแล้วเดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปเชียงใหม่กันนี่ผมขนปูนมาด้วยนะครับ240ไม่เชื่อเนี่ยไปดูดิอยากดูเหรอครับเอาตรงกลางนี้ก่อนนะตรงกลางนี้ก็อยู่4ถุงนะครับมีทั้งหมด12นะอยู่นี่4แล้วก็อยู่ด้านหลังอีก6นะครับด้านหน้าอีก2ทั้งหมด12ถุงนะครับตอนนี้ข้างหลังมันติดสายชาร์จนิดนึงเดี๋ยวค่อยดูกันนะครับนี่กูว่านะจริงๆเนี่ยเขาน่าจะเป็นทำร้านวัสดุก่อสร้างนะครับแล้วก็ไปส่งให้ลูกค้าที่เชียงใหม่นะก็เลยถือโอกาสทดสอบรถเขาเรียกว่าทำควบงานไม่เลือกงานไม่ยากจนนี่ใช่ไหมปูนเซตนี้เนี่ยขึ้นอ่างขางไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ยขึ้นลงกันร้านวัสดุเขาตามตัวอยู่เนี่ยเอาถุงปูนมาคืนสักทีไอ้สัตว์เมื่อไหร่จะมาคืนนะโอเคโอ้ย99แล้วแบต 99% แล้วนะครับเราชาร์จมาจากคันนี้ 85% นะครับคันนี้ 83% เรียกว่าสูสีกันเลยนะครับทั้งสถานีตอนนี้ชาร์จอยู่แค่2คันนะแล้วก็ตู้นี้เนี่ย500 แอมป์กลายเป็นว่าชาร์จได้สูสีกันมากเลยนะครับทั้งระยะทางแล้วก็ในเรื่องของการชาร์จในช่วงท้ายนะครับแต่สิ่งหนึ่งนี่ผมว่าผมไม่สูสีนะเพราะว่าผมเบากว่านะรถผมนะต่อให้ฉะนั้นนี่สิ่งที่ Tesla เขาเก่งก็คือเรื่องของการจัดการพลังงานมาที่หลังเนี้ยก็อย่างนี้แหละตั้งแต่ Tesla ไปรถจีนก็เลยโตมันก็อย่างนี้แหละเราจะไปไหนกันเดี๋ยวเราจะขับไปเชียงใหม่นะครับแต่รวดเดียวแวะกินข้าวนิดนึงแวะกินข้าวหน่อยดิกินข้าวไหนดีจุดแรกที่จะไปแวะกินข้าวนะครับก็คือที่นครสวรรค์ปั๊มบางจากหนองเบญนะครับระยะทางประมาณ250กิโลเมตรครึ่งทางพอดีแล้วก็เดี๋ยวลองสลับกันขับนะเผื่อว่าคันนี้แบตมันเหลือเยอะเนี่ยผมจะกระทืบไปเหลือเนี่ยมันจิตใจมันทำด้วยอย่างเงี้ยนอกจากจะขโมยถุงปูนชาวบ้านไม่เอาไปคืนแล้วเนี่ยยังกระทืบคันเร่งนะเดี๋ยวเราจะขับตามตูดกันเลยโอเคเราให้พี่นำหน้านะเดี๋ยวผมขอหลบลมอยู่ข้างหลังโอ้โหเขาเรียกว่าอันนี้เนี่ยเป็นการแอบโกงพลังงานนะเหมือนอารมณ์เหมือนหงไงเขาเรียกว่าข้างหลังเนี่ยเขาจะเปลืองแรงน้อยกว่าให้คนแหวกอากาศก่อนสลับกันครับสลับกันได้ไม่งั้นเดี๋ยวทางบ้านเขาบอกโอ้คันนี้ขับนำอยู่บางลมทางเดียวเดี๋ยวเราสลับกันอันนี้ก็ประหยัดกว่าสินี่โอ้โหเฮ้ย100แล้วว่ะเฮ้ยคันมึง100ก่อนว่ะผมเสร็จเร็วกว่าอยู่แล้วแหละเนี่ยก็เสร็จเร็วกว่าบอกแล้วไงโอ้โหเข้าทางเนี่ยถึงบอกไงถึงชอบไปชาร์จโพไซดอนเนี่ยก็เพราะว่าเนี่ยแหละเสร็จเร็วไงคือเทสลานะครับช่วงประมาณ99 ถึง 100% เนี่ยรอไปเลยครับประมาณ10 กว่านาทีแต่ว่า
ใน IM เนี่ยเสร็จไปแล้วนะครับ พวกเสร็จเร็วก็ต้องไปชาร์จที่แถวโพไซดอนแหละกูเสร็จช้ากูไม่ชาร์จตรงนั้นโอเค เร็วไป โอเค เร็วไปทำธุรกิจไม่ดูห่วงจุ้ยเลยไม่เข้าใจเหมือนกันมันไปแล้วมันเหมือนตอกย้ำผู้ชายอ่ะแบบเสร็จเร็วก็มาชาร์จเร็วที่นี่ เนี่ยเอาเทสลาเนี่ยไปเสียบรอไปเลย นั่นแหละเทสลาโอเค เดี๋ยวเรารอเทสลา100แล้วเราจะออกเดินทางกัน แบตเตอรี่เต็ม 100% เนี่ยเราจะต้องปิดแอร์ด้วยนะครับสำหรับ IM5 ถึงจะขึ้นโชว์ว่า 860 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC เราสามารถเลือกมาตรฐานได้ด้วยนะครับที่ตรงนี้ WLTP เหลือประมาณ 654 กิโลเมตรนะครับอันนี้เขาใช้เป็นตัวเลขต่ำไว้หน่อยนะแล้วเราดูการขับจริงวันนี้นะครับเทียบกันกับ Tesla Model 3 Long Range ระยะทางที่ออกมาจะเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้เนี่ยตัว Trip ทำการเซตเป็น0ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับโหมดที่ขับก็คือขับในโหมด Comfort ปกตินี้เลยนะครับจุดที่เริ่มออกเดินทางวันนี้อยู่ใกล้กับสนามบินดอนเมืองนะครับเป็นสถานีชาร์จเปิดใหม่ถ้ามาจากทางรังสิตเนี่ยอยู่ก่อนถึงสนามบินพอดีเลยนะครับวันนี้ออกเดินทางช่วงเช้านะครับ8 โมงครึ่งอุณหภูมิภายนอกอยู่29 องศาแรงดันลมยางล้อหน้าผมเติมมาที่40 psi แล้วก็ล้อหลังอยู่ที่44 psi นะครับนี่เพราะว่าบรรทุกหนักด้วยนะก็เลยเติมลมยางมาเยอะหน่อยนะครับจุดชาร์จเมื่อกี้เนี่ยอยู่ในซอยสหกรณ์ออมทรัพย์การบินไทยนะครับถัดมาก็จะเป็นครัวการบินไทยแล้วก็สนามบินดอนเมืองนะครับเผื่อว่าใครจะมาชาร์จที่จุดนี้นะคราวก่อนที่ผมขับ IM6 Long Range ตัวแบตมันมาใกล้หมดแถวดอนเมืองพอดีนะครับแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีสถานีชาร์จแรงแบบนี้นะถ้ามีที่จุดนี้เนี่ยผมขับกลับมาที่จุดนี้ได้พอดีเลยนะถ้าไปดูคลิปนั้นนะครับไปวนหาสถานีชาร์จเกือบจะไม่ได้ชาร์จแล้วนะแบตเหลือ 0% พอดีเลยนะครับขับออกมาจากสถานีชาร์จได้ประมาณ10 นาทีแล้วนะครับเจอรถติดหนักๆอยู่หน้าสนามบินดอนเมืองเนี่ยอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวกลับรถไปฝั่งตรงข้ามแล้วก็น่าจะพ้นรถติดแล้วนะครับตอนนี้กลับรถมาแล้วแล้วก็ขึ้นโทเวย์มานะครับอยู่หน้าสนามบินดอนเมืองแบตเตอรี่เหลือ 99% ตอนนี้ขับมาได้ 7.5 กิโลเมตรแล้วนะครับถ้าเป็นการขับใช้งานในเมืองเนี่ยมันก็จะได้ประมาณ 6-7 กิโลเมตรนะครับขับในเมืองความเร็วไม่ได้สูงนะแต่ถ้าใช้ความเร็วสูงสัก 120 เนี่ยแบต 1% ก็อาจจะเหลือสัก 5 กิโลเมตรนะครับแต่ถ้าแบบประหยัดเลยนะ 1% ก็ได้ถึง 8 กิโลเมตรนะครับพอขับกลับรถมานะครับตอนนี้ก็ขับขึ้นมาบนโทเวย์ตามพี่เวลมาทันแล้วนะครับช่วงแรกที่ออกจากสถานีชาร์จมาเนี่ยเจอรถติดๆนะพี่เวลนำมาก่อนนะแล้วก็ตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 9% นะครับขับมาแล้ว 13 กิโลเมตรถ้าใช้ความเร็วต่ำกว่า 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแบตเตอรี่ 1% เนี่ยสามารถขับได้ระยะทางประมาณ 6-7 กิโลเมตรเลยนะผมเทียบความเร็วบนหน้าจอกับ GPS ดูแล้วนะครับที่ความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนหน้าจอ GPS จะอยู่ประมาณ 97-98 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตอนนี้ผมมาแวะอยู่ที่ปั๊มปตท.บางปะอินนะครับพี่เวลซิ่งไปนิดนึงเขาเผลอตรงไปทางจะไปสระบุรีนะครับลืมเลี้ยวออกมาถนนสายเอเชียผมเลยมาจอดรอก่อนนะครับแล้วก็ตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 94% นะครับใช้ไปแล้ว 6%ขับมาได้ระยะทาง 42.8 กิโลเมตรเท่ากับว่า 1% เนี่ยได้ระยะทางถึง 7 กิโลเมตรเลยนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 15.5 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ผมต่อแอป Car Scanner ไว้ด้วยนะมาดูข้อมูลจากในแอปนะครับที่ดึงจากตัวรถมาแรงดันไฟตอนแบตเตอรี่ 93% เนี่ย 857 โวลต์กระแสไฟอยู่ที่ 1 แอมป์นะครับเวลาที่เราจอดรถเปิดแอร์อยู่เฉยๆมันจะกินไฟประมาณนี้แหละครับประมาณ 1 กิโลวัตต์อุณหภูมิมอเตอร์อยู่ที่ 59 องศานะครับยังไม่ได้ขับความเร็วสูงนานๆนะแล้วก็อุณหภูมิแบตเตอรี่ต่ำสุด 28 องศาสูงสุด 30 องศาตัวอุณหภูมิแบตเตอรี่เนี่ยเท่าที่ผมสังเกตนะครับมันจะใกล้เคียงกับอุณหภูมิภายนอกนะถ้าแบตไม่ได้ร้อนมากจริงๆเนี่ยเขาก็จะปล่อยให้อุณหภูมิตัวแบตใกล้เคียงกับอุณหภูมิภายนอกนะครับมาแล้วนะครับพี่เวลโอ้โหมีการต่อให้ด้วยต่อให้เห็นคนถุงปูนแบตเหลือ 91 นะครับวิ่งไปเท่าไหร่ครับเดี๋ยวดูหน่อยว่าต่อให้ผมกี่กิโลไหนตรงสไลด์ตรงนั้นเท่าไหร่นะ51 กิโลของผม42ต่อให้อยู่9โลนะแบตผมเหลือ 94% เอ้ยต่อให้ก่อนเห็นแบกถุงปูนโอเคเดี๋ยวไปกันต่อครับเดี๋ยวก็ต้องเอาไปหักลบกันออกประมาณ
9 กิโลเมตรนะครับที่พี่เวลเขาขับเลยไปนะแบตเตอรี่คันนี้เนี่ยมากกว่าคันนั้นอยู่ 3% นะครับคันนั้น 91 คันนี้ 94%แล้วก็ระยะทางที่วิ่งต่างกันอยู่ 9 กิโลเมตรนะครับวันนี้ออกเช้ารถก็ยังค่อนข้างเยอะเลยนะเส้นทางนี้ต้องรอให้เลยนครสวรรค์ไปก่อนนะครับถึงรถจะเริ่มน้อยลงระหว่างที่ขับตามกันนะครับผมก็เปิดใช้งานระบบช่วยขับนะครับรักษารถให้อยู่กลางเลนแล้วก็ปรับความเร็วให้สัมพันธ์กับคันหน้าเว้นระยะห่างประมาณ3คันรถนะครับแล้วก็ระบบช่วยขับของคันนี้เนี่ยเขามีทั้งระบบออโต้เลนเชนนะครับเปลี่ยนเลนแล้วก็ตัวระบบเบี่ยงห่างจากรถคันด้านหน้านะครับเมื่อกี้เนี่ยมีรถอยู่ทางด้านข้างพอดีนะเขาเลยชะลอลงนิดนึงนะครับนี่ผมเปิดไฟเลี้ยวนะแล้วก็เขาทำการเปลี่ยนเลนให้นะครับฟังก์ชันนี้ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับส่วนถ้าใน Tesla เนี่ยเราจะต้องซื้อตัว EAP เพิ่มถึงจะได้ตัวระบบ Auto Lane Change มานะครับความแตกต่างก็คือ Auto Lane Change ใน Tesla เนี่ยเราสามารถปรับเลือกความเร็วในการเปลี่ยนเลนได้ด้วยนะส่วนในคันนี้เนี่ยความเร็วจะอยู่ในระดับแบบว่าไม่ถึงกับเร็วมากนะครับค่อนไปทางช้านิดนึงด้วยเมื่อกี้ที่ผมกดเปลี่ยนเลนให้ดูเนี่ยก็จะค่อยๆเปลี่ยนเลนนะครับผมชอบระบบช่วยขับของคันนี้นะครับตรงที่เวลามีรถใหญ่อยู่ทางด้านข้างนะครับถ้าเขากินเลนเข้ามาหน่อยเนี่ยคันนี้จะเบี่ยงออกห่างให้นะมันสามารถใช้ได้สะดวกดีนะครับคือไม่ต้องกลัวว่าจะเจออาการแบบเบรกแบบหัวทิ่มนะบางคันเนี่ยเวลาเราขับนะครับแล้วใช้งานระบบช่วยขับเนี่ยมันอาจจะมีอาการเบรกแบบหัวทิ่มนะครับเนี่ยผมเปิดใช้งานตัวระบบออโต้เลนเชนนะครับคือเราแค่กดเปิดไฟเลี้ยวแหละเขาก็จะเปลี่ยนเลนให้นะเนี่ยมันจะเปลี่ยนช้านิดนึงนะพี่เวลเปลี่ยนเลนไปนู่นแล้วนะครับถ้าแบบนี้เนี่ยขับให้ทันกันจะต้องกลับมาขับเองด้วยนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 90% นะครับขับมาแล้ว66กิโลเมตรเท่ากับว่า 1% เนี่ยตอนนี้ได้ระยะทางประมาณ 6.6 กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 16.4 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรสภาพการจราจรวันนี้นะครับก็เป็นแบบรถเยอะแล้วก็สลับกับถนนโล่งบ้างบางช่วงจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยรถก็เยอะแทบทุกเลนเลยนะครับบางช่วงก็จะมีช่วงโล่งๆให้ได้ใช้ความเร็ว120แบบยาวๆบ้างตอนนี้ขับมาถึงชัยนาทแล้วนะครับระยะทาง148กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลืออยู่ 77% แล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 16.6 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับตอนนี้ผมสลับมาขับอยู่คันด้านหน้านะในช่วง100กิโลเมตรแรกเนี่ยพี่เวลเขาขับอยู่ข้างหน้านะครับก็สลับกันดูบ้างนะจะได้ไม่เป็นการแบบคันด้านหน้าบังลมให้นะครับแต่ก็ขับเว้นระยะห่างกันอยู่ประมาณสัก 3-5 คันรถนะครับนี่ระยะทางถือว่าทำได้ดีอยู่นะครับแบตเตอรี่ 1% ยังได้ระยะทางอยู่ที่6กิโลเมตรกว่าๆทั้งที่ใช้ความเร็ว120เป็นหลักเลยนะครับในช่วงหลังนี้และเดี๋ยวพอขับไปถึงที่นครสวรรค์เนี่ยผมก็จะสลับไปขับ Tesla Model 3 บ้างนะครับเดี๋ยวพามาดูที่อุณหภูมิแบตเตอรี่นะครับตอนนี้อุณหภูมิภายนอกอยู่ที่33องศาขับความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็มาดูที่อุณหภูมิแบตเตอรี่ตอนนี้อยู่ที่62องศานะครับรอบมอเตอร์อยู่ที่ 9,160 รอบต่อนาทีนะครับแล้วก็อุณหภูมิแบตเตอรี่สูงสุดอยู่ที่34องศานะครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนที่ผมบอกนะถ้าระหว่างที่เราขับเนี่ยแล้วอุณหภูมิภายนอกไม่ได้ร้อนจนเกินไปเขาจะให้อุณหภูมิแบตเตอรี่มันใกล้เคียงกับอุณหภูมิภายนอกนะครับมันก็จะมีผลในช่วงที่เวลาเราไปชาร์จ DC นะถ้าช่วงหน้าร้อนเนี่ยเผื่อว่าอุณหภูมิภายนอกสัก40องศานะครับเราไปชาร์จ DC Fast Charge มันก็จะรับกำลังไฟสูงๆได้แป๊บเดียวนะครับพออุณหภูมิแบตเตอรี่ขึ้นไปสูงมากเขาก็จะลดกำลังไฟลงแต่ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวหรือหน้าฝนนะครับอุณหภูมิแบตไม่ได้สูงมากเราเทียบเวลาที่ไปถึงสถานีชาร์จแล้วเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เหลือเท่ากันนะถ้าอุณหภูมิต่ำๆแบบนี้นะครับ30กว่าองศาเนี่ยมันก็จะรับกำลังไฟสูงๆได้นานกว่ากันนะครับช่วงที่ขับมาผมก็ใช้งานระบบช่วยขับเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับที่ผมบอกว่าคันนี้เนี่ยระบบช่วยขับทำงานได้ดีนะแล้วเขามีระบบเบี่ยงห่างจากรถคันด้านข้างนะครับถ้ารถเข้ามาใกล้ๆหน่อยเนี่ยเขาก็จะเบี่ยงออกไปทางขวาเล็กน้อยเหมือนเวลาที่เราขับนะครับถ้ามีรถทางขวาเบี่ยงมาทางใกล้ๆเราเขาก็จะเบี่ยงไปทางซ้ายนอกจากนั้นเวลาที่ใช้งานในเมืองนะครับความเร็วต่ำกว่า10กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเราสามารถปล่อยมือจากพวงมาลัยได้แบบนานๆเลยนะครับ
แต่ถ้าเป็นความเร็วตั้งแต่10กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยสักประมาณ15วินาทีเขาก็จะเตือนให้เราจับพวงมาลัยนะครับอันนี้ก็ถือว่าทำให้สบายยิ่งขึ้นนะครับเวลาขับในเมืองรถติดๆเนี่ยเราก็นั่งแล้วก็ดูรถขับไปคอยระวังนะครับว่าระบบช่วยขับยังคงทำงานได้ดีนะแต่เท่าที่ลองใช้งานดูเนี่ยก็โอเคเลยนะครับไว้ใจได้เป็นช่วงที่ขับบนทางด่วนนะครับที่ผมบอกไปเมื่อกี้คือมันจะไม่มีมอเตอร์ไซค์มาขับแทรกนะก็ไม่ต้องระวังเรื่องมอเตอร์ไซค์นะครับขับช่วงทางด่วนพระราม4คลองเตยรถติดตอนเย็นแบบนั้นนะก็เปิดใช้งานระบบช่วยขับได้ยาวๆทำให้เราเนี่ยผ่อนคลายยิ่งขึ้นนะครับแต่ถ้าขับแบบไม่ได้ขึ้นทางด่วนแล้วก็รถติดมอเตอร์ไซค์เยอะอาจจะต้องระวังหน่อยนะครับขับพ้นเลี่ยงเมืองนครสวรรค์มาแล้วนะครับอีกประมาณ 5-6 กิโลเมตรนะก็จะถึงปั๊มบางจากหนองเบนที่นครสวรรค์แล้วนะครับจุดนี้จะแวะพักกินข้าวแล้วก็สลับรถกันขับนะครับตอนนี้ขับมาได้ระยะทาง230กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลืออยู่ 64% นะครับใช้ไปแล้ว 36% กับระยะทาง230กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานก็ยังคงอยู่เท่าเดิมนะครับ 16.6 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับวันนี้อากาศไม่ได้ร้อนมากนะครับอยู่ประมาณ33-34 องศาเมฆค่อนข้างเยอะนะครับก็ถือว่าตอนนี้ทำตัวเลขระยะทางการวิ่งได้ดีอยู่นะครับต่อ 1% ก็ได้ระยะทางประมาณ6กิโลเมตรแต่หลังจากนี้ไปนะครับตั้งแต่นครสวรรค์ไปตากเนี่ยมันจะเริ่มเพิ่มระดับความสูงจากน้ำทะเลไปเรื่อยๆแล้วนะครับแล้วก็จากตากไปลำปางเนี่ยเริ่มขึ้นเนินขึ้นเขานะครับแล้วก็โค้งไปมาช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่เริ่มกินไฟมากกว่าในช่วงต้นแบบนี้นะครับแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวไปถึงปั๊มเนี่ยระยะทางรวมน่าจะอยู่ประมาณสัก235กิโลเมตรนะครับผมก็ลืมไปว่าวันนี้เนี่ยเริ่มขับออกจากที่ดอนเมืองนะทุกครั้งจะขับออกจากพระราม3นะครับผมเลยบอกว่าเดี๋ยวเราไปถึงที่หนองเบนเนี่ยมันจะเป็น250กิโลเมตรนะมาถึงแล้วนะครับปั๊มบางจากหนองเบนระยะทางรวมตอนนี้236กิโลเมตรนะครับที่จุดนี้เนี่ยเป็น EV Hub ด้วยนะครับของ Spark EV กำลังไฟรวม600กิโลวัตต์นะครับมีทั้งหมด6หัวชาร์จนะครับจุดนี้ถ้าระหว่างที่แวะกินข้าวแล้วผมเสียบชาร์จเนี่ยมันเต็ม 100% ได้เลยนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 63% กับระยะทางที่ขับมา236กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 16.4 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับแบต 1% เนี่ยวิ่งได้ระยะทางประมาณ 6.2 กิโลเมตรนะครับมาดูที่ Tesla บ้างครับระยะทางที่ขับมา245กิโลเมตรพี่เวลเขาต่อให้นะครับขับเกินไป9กิโลเมตรแล้วก็แบตเหลืออยู่ 59% นะครับน้อยกว่ากันอยู่ 4% นะถ้าผมหักของคันนั้นออกให้อีกสัก 2% ก็ได้ก็ยังเหลือมากกว่าอยู่นะครับที่คันนั้น มันต้องมาดูการกินพลังงานสิวะมันต้องมาดูการกินพลังงานของผมประมาณ 16.4 ครับคันนี้เท่าไหร่เนี่ย12โอ้คันนี้12โหดมาก 0.126 เราจะไปถึงเถินแล้วเหลือเท่าไหร่กันไปเปิดรถคุณมาเลยมาครับ 16.4 ไหนนี่ครับหน้าจอ 16.4 นะฮะวิ่งมา236นะครับ 16.4 กิโลวัตต์อาวต่อ100โลก็คือ 0.164 แต่ชัดเลยนะเรื่องการใช้พลังงานนี่16คันนั้นแค่คันนี้แบ่งน้ำหนักด้วยคันนี้แบ่งน้ำหนักก็ใหญ่ด้วยมอเตอร์ก็ใหญ่กว่าล้อก็ใหญ่กว่าไม่มีความแอโร่เลยไม่มีแอโร่อันนี้ล้อทึบมาเลยตึ๊บๆนะครับเนี่ยเทียบเปอร์เซ็นต์แบตกันเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวแวะกินข้าวกันก่อนเนี่ยพี่เวลหิวข้าวแล้วเดี๋ยวผมจะให้ช่วยแบกถุงปูนนะย้ายไปเทสลาไปไว้เทสลาครับมันจะได้แฟร์ไงโอเคแฟร์หน่อยแฟร์เพย์หน่อยได้ขนกันทั้ง2คันเลยนะหลอกพี่เวลมาขนปูนนะคลิปนี้แม่งลูกเนี่ยฟิตเนสมาเพื่อการนี้เลยเนี่ยยกเลยเฮียขายังสั่นอยู่เลยเนี่ยกินข้าวเสร็จแล้วเมื่อกี้ย้ายปูนกับพี่เวลนะครับย้ายปูนจาก IM5 มาที่ Tesla Model 3 นี้นะครับแล้วก็มาดูที่ข้อมูลบนหน้าจอก่อนตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 58% นะครับแล้วก็ระยะทางที่วิ่งมา245กิโลเมตรเดี๋ยวจะขับจากนี่นะครับจนไปถึงที่เถินแล้วดูว่าแบตเตอรี่จะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้ดูการขับ2คันเลยนะครับทั้ง MG IM5 แล้วก็ Tesla Model 3 ตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่เหลืออยู่ 56%
และในซอฟต์แวร์ของ Tesla นะครับเราสามารถดูการประเมินของเขาได้นะครับอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยผมกดดู300กิโลเมตรที่ผ่านมามันใช้พลังงานอยู่ประมาณ128วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรก็คือใกล้เคียงกับตั้งแต่ชาร์จนะครับถ้ากินไฟอยู่ประมาณนี้เนี่ยจะขับต่อได้อีกประมาณ350กิโลเมตรเอามารวมกันกับระยะทางที่วิ่งมาแล้ว256กิโลเมตรเนี่ยก็ได้600กิโลเมตรอยู่นะครับแล้วก็สำหรับ MG IM5 ที่เมื่อกี้ขับไปถึงที่ปั๊มบางจากหนองเบนนะครับแบตเตอรี่เหลือประมาณ 63% เนี่ยถ้าเราคำนวณเทียบกับก่อนหน้านี้นะครับที่ขับมา 1% วิ่งได้ประมาณ6กิโลเมตรคูณกับแบตเตอรี่ 60% ที่เหลืออยู่ระยะทางที่จะขับได้เนี่ยก็เหลือใกล้เคียงกันนะครับประมาณ350-360 กิโลเมตรทีนี้ช่วงที่กินไฟเนี่ยก็คือหลังจากนี้ไปนั่นแหละครับเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีว่าถึงที่เทิร์นแล้วแบตเตอรี่จะเหลือเท่าไหร่นะครับแล้วก็อันนี้เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับอันนี้จะเป็นระบบ Auto Lane Change ใน Tesla นะครับจะเห็นว่าการเปลี่ยนเลนเนี่ยมันจะเร็วกว่าใน MG IM5 นะครับแต่ว่าคันนี้ต้องเสียตังค์เพิ่มนะครับ MG IM5 เนี่ยได้มาเลยนะไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มนะครับรวมถึงระบบช่วยจอดด้วยนะครับใน Tesla เนี่ยเราต้องเสียเงินซื้อ EAP เพิ่มอีกประมาณ 120,000 ส่วน MG IM5 ให้มาด้วยเลยนะครับทั้งระบบช่วยจอดแล้วก็ระบบช่วยเปลี่ยนเลนอัตโนมัตินะครับ MG IM5 กับ Tesla Model 3 เนี่ยเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับมันก็จะมีภาพจากกล้องด้านข้างมาให้ดูมีมาให้เหมือนกันเลยนะครับทั้ง2รุ่นเรียกว่านอกจากระยะทางแล้วนะครับตัวฟังก์ชันเนี่ยก็มีมาให้คล้ายกันเลยนะครับนี่เวลาเปิดไฟเลี้ยวนะครับตัว IM5 เนี่ยเขาจะมีภาพจากกล้องด้านหลังมาให้ดูเพิ่มอีก1ตำแหน่งนะครับเพราะว่าคันนั้นน่ะถ้ามองผ่านกระจกมองหลังไปแล้วช่องมันจะนิดเดียวนะตอนนี้เนี่ยผมใช้งานตัว Auto Pilot อยู่นะครับความแตกต่างก็คือของ Tesla เนี่ยเขาจะอยู่แบบกลางเลนไปแทบจะตลอดเลยนะครับแล้วก็บางช่วงเนี่ยพอรถบรรทุกเข้ามาใกล้ๆเรานะเขาไม่มีการเบี่ยงหลบนะครับไปมันตรงๆแบบนี้เลยเนี่ยคือพอดีผมยังชินกับเมื่อกี้ที่ขับ MG IM5 อยู่นะครับ IM5 เนี่ยเขาจะมีการเบี่ยงหลบนะคันนี้รถบรรทุกอยู่ใกล้ๆนี่คือแบบขับไปเราจะแบบรู้สึกเสียวๆหน่อยนะครับคือสำหรับระบบช่วยขับของ Tesla นะครับถ้ายังไม่ได้เป็น FSD เนี่ยมันจะยังมีอาการแบบคล้ายๆพวกเบรกหน้าขมำอยู่บ้างนะหรือว่าเวลาขับผ่านรถที่เขาเข้ามาใกล้ๆเราเนี่ยไม่มีการเบี่ยงหลบให้นะครับจริงๆถ้าเขาเพิ่มฟังก์ชันนี้เข้ามาหน่อยนะมันจะใช้งานได้สมูทขึ้นนะครับคือผมเคยใช้งานตัว FSD มาแล้วแหละที่แคนาดานะครับมันคนละเรื่องกันกับไอตัว Auto Pilot ธรรมดาที่ติดมากับรถนี้นะครับถ้า Auto Pilot ธรรมดาเนี่ยผมว่าใน MG IM5 หรือ IM6 เนี่ยมันยังแบบว่าใช้ได้สบายใจกว่านะครับเวลาขับต่างจังหวัดแบบนี้นะแล้วก็มีรถเข้ามาใกล้ๆเรานะครับเขายังสามารถเบี่ยงหลบให้ได้อยู่นะครับ Tesla เนี่ยจะไม่เบี่ยงหลบนะครับแล้วก็เวลาที่ขับมาแล้วเจอพวกจุดกลับรถนะครับถ้ามีรถแบบคอยจะกลับรถอยู่นะบางทีต้องคอยระวังนะครับ Tesla คืออาจจะเบรกหัวทิ่มให้ได้เลยนะแต่ในเรื่องของการจับและเกาะให้อยู่กลางเลนเนี่ยอันนี้เนี่ยเขาทำได้ดีนะครับอยู่กลางเลนแบบเป๊ะเราจะรู้สึกมั่นใจเลยนะไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางโค้งนะครับพี่เวลมาขับอยู่ข้างหน้าบ้างแล้วนะครับขับมาได้ระยะทาง310กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลืออยู่ 46% และค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่129วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรหรือก็คือ 12.9 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับหากเทียบกับ IM5 เนี่ย IM5 อยู่ประมาณ 16.6 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรก็ต่างกันพอสมควรอยู่นะแต่เขาชดเชยมาด้วยแบตเตอรี่ที่ไซส์ใหญ่กว่านะครับแล้วก็ตัวรถเนี่ยแล้วก็ล้อก็ไซส์ใหญ่กว่ากันด้วยนะครับเรื่องการลู่ลมแอโรไดนามิกเนี่ยคันนี้ลู่ลมกว่านะแล้วก็ได้ล้อที่เป็นแอโรมาด้วยนะครับล้อขนาด18นิ้วก็ประหยัดพลังงานกว่ากันนะผมคิดอยู่นิดนึงนะครับว่าถ้า IM5 ใส่ล้อขนาด18นิ้วเนี่ยจะได้ระยะทางเพิ่มเป็นเท่าไหร่นะน่าจะได้เพิ่มอีกในระดับหนึ่งเลยนะครับคือในโมเดล3 Long Range Rear Wheel Drive คันนี้เนี่ยถ้าใส่ล้อ20นิ้วระยะทางก็ลดลงมาเหมือนกันนะครับ
ในช่วง200กว่ากิโลเมตรแรกเนี่ยผมว่าตัวเลขระยะทางที่วิ่งได้เนี่ยทำได้ดีเลยนะครับใกล้เคียงกันมากเลยตอนแรกผมยังนึกว่าคันนี้เนี่ยน่าจะทำตัวเลขได้ทิ้งห่างนะเพราะว่าผมขนปูนด้วยนะตอนที่ขับในช่วง200กว่ากิโลเมตรแรกแล้วมันเป็นช่วงทางตรงนะยังไม่ได้เพิ่มระดับความสูงจากน้ำทะเลนะครับในช่วงนี้เป็นต้นไปเนี่ยมันจะเริ่มกินพลังงานมากกว่าในช่วงแรกนะครับแล้วก็อุณหภูมิก็สูงกว่าในช่วงแรกด้วยนะครับตอนนี้อยู่ประมาณ35องศานะแต่ก็ต่างกันนิดนึงนะก่อนหน้านี้มันคือ33 34แต่ช่วงที่ออกจากปั๊มช่วงที่แวะกินข้าวนะครับตอนนั้นเนี่ย39องศาน่าจะเป็นอุณหภูมิที่พื้นปูนด้วยแหละมันสะท้อนขึ้นมาที่ตัวรถนะครับเซ็นเซอร์เลยวัดขึ้นมาประมาณ39องศาวันนี้พอได้ขับเทียบกันแบบ2คันสลับไปมาแบบนี้นะครับรู้สึกได้ชัดเจนเลยนะคือช่วงล่างของ MG IM5 นะครับมันจะมีความนุ่มกว่าในโมเดล3 Long Range Rear Wheel Drive นี้อีกนิดนึงนะครับช่วงขับผ่านพวกพื้นที่เป็นคอนกรีตแบบเมื่อกี้เนี่ยคันนั้นน่ะจะเก็บเสียงได้ดีกว่าแล้วก็มีความนุ่มนวลกว่านะครับคันนี้เนี่ยจะรู้สึกว่ามันมีความเฟิร์มมากกว่าถ้าขับทางไกลนะครับแบบขับยาวๆช่วงล่างที่ซับแรงสั่นสะเทือนจากพื้นได้ดีกว่าเนี่ยมันก็ล้าน้อยกว่านะครับแต่ถ้าเป็นพื้นลาดยางเรียบๆแบบนี้เนี่ยอันนี้ก็ดูแบบนิ่งเนียนไปได้ดีเหมือนกันนะคันนี้ผมก็ขับยาวมาแล้วเหมือนกันนะครับที่ขับจากกรุงเทพไปภูเก็ตโดยไม่ต้องแวะชาร์จ835กิโลเมตรนะครับที่คันนี้ทำได้ใช้ความเร็วอยู่ประมาณ 70-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักส่วน MG IM5 เดี๋ยวจะได้ดูในช่วงขาขับกลับนะครับจากเชียงใหม่ถึงกรุงเทพโดยไม่ต้องแวะชาร์จดูว่าจะทำระยะทางได้กี่กิโลเมตรนะครับตอนนี้ขับมาได้362กิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 36% แล้วก็ผมโทรถามพี่เวลดูเมื่อกี้สำหรับ IM5 ตอนนี้เหลือแบตประมาณ 40% นะครับเหลือมากกว่ากันอยู่นิดนึงนะแล้วก็คันนี้เนี่ยขับระยะทางไปมากกว่า9กิโลเมตรนะครับต้องบอกตรงนี้ด้วยถ้าหัก9กิโลเมตรออกไปเนี่ยแบตก็อาจจะอยู่ใกล้เคียงกันเลยนะครับอาจจะต่างกันประมาณ 1% แต่ตอนนี้ก็คือแบบมีการสลับกันแล้วนะครับที่เอาถุงปูนมาใส่คันนี้ไว้ด้วยขับมาใกล้จะถึงตัวเมืองตากแล้วนะครับและมาเจอฝนตกหนักนะขับมาแล้ว405กิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 29% ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่131วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรสำหรับแบตที่เหลืออีก 29% เนี่ยหากยังคงใช้ไฟอยู่ใกล้เคียงเดิมนะครับจะขับไปได้อีก178กิโลเมตรเมื่อเอาระยะทางที่เหลือมารวมกับระยะทางที่เราขับมาแล้วตอนนี้ก็จะได้ระยะทางประมาณ580กิโลเมตรนะครับโอ้โหฝนตกหนักกว่าเดิมนะแล้วก็การขับบนพื้นถนนที่เปียกแบบนี้นะครับมันจะกินไฟมากกว่าเวลาที่เราขับบนพื้นถนนแห้งด้วยนะครับกำลังขับเข้าตัวเมืองตากนะครับฝนหนักกว่าเดิมอีกนะแล้วก็ผมโทรถามพี่เวลดูแล้วนะครับคันนั้นน่ะแบตเตอรี่เหลืออยู่ 31% เริ่มใกล้เคียงกันแล้วนะครับจากตอนแรกต่างกันอยู่ประมาณ 4% นะตอนนี้คันนี้เหลืออยู่ 28% นะครับสำหรับน้ำหนักรถเปล่าๆนะครับถ้าไม่เทียบกับที่ผมบรรทุกน้ำหนักมาเนี่ย Tesla Model 3 Long Range Rear Wheel Drive น้ำหนักตัวรถจะน้อยกว่า MG IM5 Long Range อยู่ประมาณ400กิโลกรัมนะครับนี่พอเอาถุงปูนมาใส่คันนี้นะเหมือนเป็นการทำให้น้ำหนักของ Tesla เนี่ยไปใกล้เคียงกับ MG IM5 นะครับแต่ก็ยังต่างอยู่ดีแหละถึงแม้จะใส่มาอีก240กิโลกรัมแล้วนะครับคือ Tesla เขาทำน้ำหนักตัวรถได้ดีนะน้ำหนักเบานะครับแล้วก็แบตเนี่ยไม่ได้ไซส์ใหญ่มากแต่ก็วิ่งได้ระยะทางไกล MG IM5 ก็ทดแทนด้วยการใช้แบตที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็เป็นแบต800โวลต์นะครับชาร์จได้ไวด้วยนะเดี๋ยวไปดูช่วงที่เราชาร์จที่เถิดนะครับถ้าไม่ได้มีรถมาแชร์เนี่ยเดี๋ยวเราลองดูว่าช่วงที่ชาร์จหากรับกำลังไฟเท่ากันเนี่ยจะใช้เวลาชาร์จกี่นาทีเพื่อที่จะขับไปถึงที่เชียงใหม่ได้นะครับแล้วก็ลองดูด้วยนะไม่แน่ใจว่าระหว่างที่เสียบชาร์จเนี่ยมันจะหารครึ่งหรือว่าคันไหนจะได้กำลังไฟมากกว่ากันนะครับแต่ผมว่า
คันนั้นนะมีโอกาสได้เยอะกว่านะเป็นแบตเตอรี่800โวลต์ด้วยนะครับสำหรับ Tesla นะครับถ้าใช้งาน Tesla Supercharger เนี่ยก็จะชาร์จได้กำลังไฟสูงถึง250กิโลวัตต์นะก็จะอยู่ในช่วงต้นๆนะครับรับ250ได้อยู่สักแป๊บหนึ่งแต่ก็สะดวกตรงที่มี Tesla Supercharger นะครับสำหรับแบรนด์อื่นๆเนี่ยในประเทศไทยก็ต้องรอให้ตัวสถานีชาร์จที่เป็น Ultra Fast Charge นะครับเช่น720กิโลวัตต์เนี่ยมันครอบคลุมยิ่งขึ้นนะตอนนี้ก็เริ่มตั้งกันเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับหากเป็นรถแบตเตอรี่800โวลต์เนี่ยแค่ไปชาร์จแล้วรับกำลังไฟได้สัก180กิโลวัตต์ขึ้นไปเนี่ยมันก็ถือว่าเร็วมากแล้วนะครับในการเดินทางต่างจังหวัดเนี่ยรับไฟ180กิโลวัตต์สักประมาณ20นาทีเนี่ยก็ได้ไฟมาเยอะแล้วนะครับนี่ครับที่ Big C ตากก็จะมี Tesla Supercharger อยู่นะครับสถานีชาร์จโล่งๆเลยนะข้อดีก็คือเขาชาร์จได้เฉพาะ Tesla นะครับก็ไม่มีใครมาแย่งกันนะช่วงฝนตกหนักแบบนี้นะครับถ้าเปิดดูพวกกล้องต่างๆเนี่ยมันจะดูภาพได้ชัดขึ้นนะอย่างเช่นตอนนี้เวลาผมมองกระจกด้านข้างนะครับมันมองได้ไม่ค่อยชัดเพราะว่าน้ำเกาะเนี่ยดูผ่านกล้องมันจะชัดเจนขึ้นนะครับเปิดให้ดูอีกครั้งหนึ่งใน IM5 เนี่ยเขาจะมี Lenny Night Mode นะครับเราเปิดโหมดนี้เนี่ยเขาจะเอาภาพจากกล้องด้านข้างขึ้นมาโชว์พร้อมกัน2กล้องเลยแล้วเราก็ยังสามารถเปิดกล้องด้านหลังนะครับที่อยู่ตรงกลางข้างบนนั้นน่ะมันทำให้การขับช่วงฝนตกเนี่ยมองทัศนวิสัยด้านข้างได้ดียิ่งขึ้นนะครับทั้งกลางวันและก็กลางคืนเลยนะครับจริงๆ Tesla เนี่ยน่าจะเพิ่มฟังก์ชันนี้เข้าไปด้วยนะครับกล้องด้านข้างเขาก็มีอยู่แล้วนะกดแล้วก็ให้เปิดกล้องด้านข้างขึ้นมานะครับขับเลยตัวเมืองตากออกมาได้นิดนึงนะครับเดี๋ยวแวะเข้าห้องน้ำเมื่อกี้ฝนตกหนักนะครับจะเข้าห้องน้ำที่ตากก็ถ้าจอดมันก็เดินไปห้องน้ำไม่ได้นะแบตเหลือ 26% นะครับเราขับไปที่เถินเนี่ยไม่เกิน100กิโลเมตรนะแบตเหลือ 26%ระยะทางที่ขับมาตอนนี้ 422.1 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 130.9 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรนะครับเทสลาเหลือ 26% นะครับคันนี้เหลือ 27% เดี๋ยวก็ไล่มามันจบเผลอๆจะลดกว่าด้วยใช่ใช่ 16.9 ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 16.9 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับคันนั้นมัน130เองคันนี้169นะเริ่มสูงขึ้นนะแต่จริงๆอ่ะถ้าเทียบน้ำหนักรถเปล่าแบบไม่ต้องรวมคนนะคันนี้หนักกว่าคันนั้นอยู่อีก400โล400โลก็โอ้โหแบตต้อง100อ่ะใใช่แบต100แล้วก็น้ำหนักให้เพิ่มอีกนั่นไงอีก240โลไงตอนนี้คือเราเอาน้ำหนักไปถ่วงคันนั้นแล้วนะสูสีกันเลยนะครับโอเคครับขับกันต่อไม่เกิน100โลก็จะไปถึงที่เถิดแล้วนะครับหวังว่าไปถึงที่เถิดแล้วฝนจะไม่ตกนะครับเพราะเราจะต้องชาร์จที่นู่นด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวพาดูระยะทางที่ขับได้กันนะครับตอนนี้เรียกว่าเปอร์เซ็นต์แบตเนี่ยสูสีกันแล้วนะครับคันนี้26คันนั้น 27%เหลืออีกประมาณ10กิโลเมตรจะถึงที่สถานีชาร์จนะครับเดี๋ยวเราจะต้องขับไปประมาณ6กิโลเมตรแล้วก็กลับรถไปชาร์จที่ฝั่งตรงข้ามคราวนี้คือวางแผนไว้ว่าจะไปชาร์จที่ Spark EV เถิดนะครับซึ่งจะอยู่ในฝั่งที่วิ่งกลับไปตากคือจุดนี้เนี่ยมันมีทั้งหมด4หัวชาร์จนะครับแล้วก็กำลังไฟรวม240กิโลวัตต์คิดว่าเป็นจุดที่แรงที่สุดในเถิดแล้วนะครับแล้วก็ถ้าได้ชาร์จแบบ2คันไม่ได้มีคันอื่นๆมาแชร์เนี่ยเราจะได้ดูด้วยเลยนะครับคือตู้นี้เนี่ยมันสามารถจ่ายกระแสไฟได้สูงสุดถึง300แอมป์สำหรับ Tesla เนี่ยก็จะรับได้สูงสุดถึง120กิโลวัตต์แล้วก็ถ้าเป็น IM6 นะครับถ้าชาร์จคันเดียวสามารถรับได้ถึง240กิโลวัตต์นะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะได้ดูตอนที่ชาร์จ2คันหากว่าไม่มีรถคันอื่นมาชาร์จด้วยนะครับก็จะได้ดูว่าการรับกำลังไฟเนี่ยทั้ง2คันจะเป็นยังไงบ้างนะครับจะได้คันละ120กิโลวัตต์เท่ากันหรือว่าคันไหนได้มากกว่ากันหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาลองดูกันนะครับตอนนี้แบตเตอรี่ Tesla เหลืออยู่ 12% นะครับถ้าดูจากการคำนวณตรงนี้นะครับระยะที่จะวิ่งได้เนี่ยหากวิ่งจนแบตเหลือ 0% จะได้ประมาณอีก71กิโลเมตรนะครับเอามารวมกับระยะทางที่ขับมาแล้วตอนนี้500กิโลเมตรนะครับก็จะได้ประมาณ570กิโลเมตร
ก็ใกล้เคียงกับที่ประเมินไว้นะครับ ตอนแรกประเมินไว้580นะพอมันเป็นทางแบบขึ้นเนินขึ้นเขาแล้วก็โค้งเยอะๆแบบนี้นะครับมันก็จะกินไฟมากขึ้นตอนนี้ผมก็ไม่รู้นะว่า IM5 เนี่ยแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับปั๊มอยู่ฝั่งตรงข้ามนี้นะครับปั๊มบางจากเถินนภาตอนนี้ตู้ชาร์จโล่งๆเลยนะครับจริงๆจุดนี้เนี่ยก็มีเลเวลชาร์จเจอร์ด้วยนะครับรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยก็คือ6หัวชาร์จนะเป็นตู้เลเวล120กิโลวัตต์1ตู้แล้วก็จะเป็นหัวเว่ย240กิโลวัตต์1ตู้4หัวชาร์จนะครับแชร์กำลังไฟผมได้ถามพี่เวลนะพี่เวลเขาก็บอกว่าคันนี้ช่วงล่างมันเฟิร์มกว่าเขาชอบแบบ Tesla นี่มากกว่านะครับถ้า IM5 เนี่ยมันจะมีความนุ่มนวลเพิ่มเข้ามาแต่ในเรื่องของการเก็บเสียงเนี่ยผมว่า IM5 เก็บเสียงได้ดีกว่านะครับมีความเงียบมากกว่านะจุดกลับรถบริเวณนี้ทำเสร็จแล้วนะครับก็กลับรถได้สะดวกยิ่งขึ้นนะเพราะว่าพอกลับรถแล้วเนี่ยมันมีการกันรถฝั่งตรงข้ามไว้ด้วยนะครับทำให้กลับได้ง่ายขึ้นแต่ว่าระยะทางหลังจากกลับรถไปแล้วเนี่ยไปอีก3กิโลนะครับจะไปถึงที่ปั๊มซึ่งถ้าเป็นช่วงวันหยุดยาวหรือเทศกาลแล้วเรากดดูสถานีชาร์จที่เถินมันเต็มอยู่เนี่ยแล้วจุดนี้ว่างผมว่ายอมกลับรถมา3กิโลเนี่ยก็ใช้เวลาไม่นานนะครับใช้เวลาอยู่สักประมาณ2นาทีเนี่ยถ้าเราได้ไปชาร์จตู้โล่งๆก็สะดวกกว่านะครับแทนที่จะต้องไปรอคิวอยู่ในเถินเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีหับอยู่ที่เถินนะครับความเร็วที่ใช้ในทริปนี้ก็คือ120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักเลยนะครับถ้าถนนโล่งๆเนี่ยนี่ช่วงท้ายกลับรถมาแล้วเดี๋ยวพี่เวลก็จัดมาเลยนะ120ข้างหน้านี้จะถึงปั๊มแล้วนะครับแบตเหลือ 10% พอดีนะปกติแล้วผมจะออกจากพระราม3นะถ้าออกจากพระราม3แล้วมาถึงจุดนี้เนี่ยแบตอาจจะเหลือต่ำกว่านี้อีกหน่อยนึงนะครับลดไปอีกสัก 5% ก็ได้นะโอเคครับเป็นไปตามแผนอยู่นะครับตอนนี้ก็คือได้มาชาร์จกับตู้โล่งๆที่จุดนี้นะแบตเตอรี่เหลืออยู่ 10% นะครับกับระยะทาง507กิโลเมตรเท่ากับว่า 1% เนี่ยวิ่งได้ระยะทางประมาณ 5.6 กิโลเมตรผมว่าเดี๋ยวเราชาร์จขึ้นไปสัก 50% ดีกว่านะครับแล้วก็ขับไปถึงที่เชียงใหม่แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าชาร์จขึ้นไปถึง 50% ทั้ง2คันเนี่ยจะใช้เวลาสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่า IM5 เหลือแบตเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะดูนะฮะว่า Tesla เหลือเท่าไหร่อันนี้คือรถเปล่าๆเหลือผมคนเดียวกับตากล้อง1คนเอาน้ำหนักลงไปแล้ว240โลถุงปูนเหลือ 10% ครับเอ้ยเอาไปดูให้ไปเอาซื้อสีกันซื้อสีกันมาไม่เชื่อเข้าไปดูทางนี้เปิดเข้าไปดูทางนี้เลยโอเคให้เทสลาเปิดให้ดูนะครับโอเคเทสลาเหลือไฟกี่เซนเหลือ 10% ครับ 10% กินไฟอยู่132.2 วัตต์เอาร์ต่อกิโลเมตรโหเฮ้ยกลายเป็นว่าเทสลาเหลือไฟเยอะกว่าสุดท้ายเหลือเยอะกว่านะขนาดพี่เวลต่อให้ขับไปมากกว่า9กิโลเมตรนะฮะแล้วก็เนี่ยรอน้ำหนักลงแล้วน้ำหนักมาเพิ่มคันนี้ด้วยนะโอ้โห200เพราะตอนนั้นเราออกมา250โลถูกป่ะมาถึงนครสวรรค์นครสวรรค์245คันนี้245คันนั้น236 245กับ236นะครับแล้วก่อนออกนครสวรรค์เนี่ยแบตคันนี้เหลือ 59% คันนั้นเหลือ63ใช่อันนี้เหลือ10คันนั้นเหลือ9สุดท้ายคันนี้เหลือเยอะกว่านะเดี๋ยวทีนี้เราได้แข่งกันใครชาร์จไวกว่ากันนะแข่งกันชาร์จไวกว่ากันขอเอาก่อนจะชาร์จนะฮะเราให้เห็นนะคอนซัมชันนั้น132.2ใช่ไหมวัตต์เอาต่อกิโลกรัมทีนี้ต่อกิโลเมตรต่อกิโลเมตรขอโทษต่อกิโลเมตรต่อระยะทางกิโลเมตรนะฮะคันนั้นแบตเท่าไหร่นะแบตใช้ได้96.5ใช่ไหมครับ96.5หารคอนซัมชัน172คันนั้นวิ่งได้จริงๆถ้าเราขับมา561โลคันนี้เนี่ยเขาประเมินว่าถ้ายังกินไฟเท่านี้จะไปได้อีก61กิโลเมตรเอามารวมคันนี้แบตใช้ได้75ใช่ไหมครับ75หาร132วิ่งได้568ใกล้เคียงมากกว่าประมาณ7โลนิดเดียวเฮ้ยนี่แบก240โลนะปูนยังอยู่นะใช่มีปูนอยู่แต่มันก็สูสีกันมากแหละถูกไหมล่ะเห็นไหมสุดท้ายแข่งกันระยะยาวเนี่ยเทสลาชนะนะ
เอาดูนะ อ่า เทสลาชนะนะเพราะกินไฟต่อระยะทางน้อยกว่ารถเบากว่า แบตเล็กกว่า ใช่ วิ่งได้ไกลกว่าแบตใหญ่กว่าก็อาจจะไม่ได้วิ่งไกลเสมอไป ก่อนล้อผมก็ต่อให้แหม่ กันล้อมันอยู่ที่ความเท่ด้วยแหม โอเคเอ้าผมเท่กว่าไง เดี๋ยวผมขอดูคันนี้หน่อยนะ แบตเตอรี่เนี่ยเหลืออยู่ 9% นะ แล้วก็ระยะทางที่ขับมา 497.7 กิโลเมตรนะครับ ส่วน Current Mile เนี่ยมันนับตั้งแต่ตอนเช้าที่ผมขับออกมาจากบ้านนะครับ พอดีว่าพี่เวลอาจจะไปกดโดนปุ่มรีเซ็ตนะ เลยไม่เห็นค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานตั้งแต่ดอนเมืองมาถึงจุดนี้ ใช้เป็นค่าเฉลี่ยนี้ก็ได้นะครับ 17.1 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตร จะชาร์จขึ้นไปถึงแค่แบตเตอรี่ 50% นะครับ เดี๋ยวเอาใหม่สแกนนะ เริ่มการชาร์จ ครับ ปุ๊บ ผม9นะนี่10นะเทสลาเหลือ10นะ3:05 นาทีนะ เรามาดูว่าชาร์จขึ้นไป 50% มันพอที่จะวิ่งไปถึงเชียงใหม่ได้แล้วนะครับ ว่าจะใช้เวลาในการชาร์จเท่าไหร่ แตกเลยแตกเลยตู้แตกแล้ว ไปดูหน้าตู้กันดีกว่า ไปดูหน้าตู้กันนะฮะโอเคร้อนตูดนะฮะตอนนี้ ใครจะดึงไฟได้แรงกว่ากันนะกำลังเตรียมอยู่นะครับ โอ้สตาร์ทก็700โวลต์แล้วอ่ะ ข้อได้เปรียบนะครับ อันนี้เราเทียบกันกับสถานีชาร์จที่ไม่ใช่ Tesla Supercharger นะ คือถ้าจะเทียบแบบว่า Tesla ไปชาร์จกับ Supercharger ได้ 250 แต่ถ้า IM ไปชาร์จกับตู้แรงก็ได้เกือบ 400 กิโลวัตต์นะครับ ย่า ขิงมาอีกแล้ว ขิงมาแต่เมื่อกี้คุณแพ้นะการกินไฟอ่ะ โอเค ไกลกว่า อันนั้นแพ้โอเค 117 น่าจะแบ่งกันคนละครึ่งไหมคันนี้ได้ 120 นะครับ เราไปดูที่ Tesla นะ 9% เป็นตู้ 300 แอมป์เหมือนกันนะครับ คันนี้รับได้ 104.8 กิโลวัตต์ แล้วก็ 300 แอมป์เต็มของตู้นี้แล้วนะ ใช่ ก็ถือว่า Tesla ก็ได้ 105 กิโลวัตต์อ่ะ นี่สถาปัตยกรรม400โวลต์นะ353.5 โวลต์ใช้ไฟไปถึง 298.7 หรือเกือบ 300 แอมป์นะของตู้นี้นะครับ อันนี้คือข้อเขาเรียกว่าข้อดีของสถาปัตยกรรม800 โวลต์คือกระแสมันไม่ต้องเยอะ และสายไม่ร้อนมาก สายก็ไม่ร้อนมากนะครับ ความร้อนในระบบ เหมือนเขาเรียกว่าปั๊มมันแรง อ่ะ ปั๊มมันแรง ฉะนั้นท่อไม่ต้องใหญ่มาก ครับ ก็เต็มเร็วได้เหมือนกัน เหมือนน้ำเลยนะฮะ ซึ่งจะเห็นว่าอันนี้โหใช้เต็มโควต้าเลยเกือบ 300 แอมป์ตู้นู้น 700 กว่าโวลต์นะฮะ ลดกำลังกระแสลงไปครึ่งหนึงนะครับ เหลือแค่ประมาณ100 กว่าแอมป์เท่านั้นนะ 162.1 แอมป์ แต่มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือคันนี้เนี่ยมันเป็น 800 โวลต์สเปค 396 กิโลวัตต์ ทีนี้พอมันมาชาร์จกับแค่ 100 กิโลวัตต์เนี่ย มันนิดเดียวแบตมันจะไม่ร้อน มันรับแบบแทบจะ 120 ได้ยาวๆ สเปคมันก็เรียกว่ามันเผื่อไว้อยู่แล้ว ใช่ พอมันทำแค่เนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่ามันยัง under performance อ่ะ ครับ แต่อันนี้คือติดขอบบนเลยนะ ไอ้ก็ยังไม่ติดนะ เพราะว่าสเปค 250 ใช่ แต่ทีนี้ สเปค250 ถ้ารับยาวๆอ่ะก็อาจจะร้อนได้เหมือนกัน อาจจะ เพ ร้อ ราะ น แอมป์300 แอมป์ไงถูกไหม อัน ค นี้ รั อา บ จจะเหลือแค่เขาเรียกใช้ไปประมาณ 1/3 โวลต์ของวรยุทธ์1/3 อันนี้ อาจจะประมาณครึ่งหนึ่ง ใช่ ประมาณครึ่งหนึ่งของวรยุทธ์ที่มี ครับ นะครับ มันก็เลยจะรับภาระต่างกัน ใช่ นี่นะฮะจะได้เห็นนะครับนี่ข้อดียกนี้การชาร์จนะผมให้ IM ชนะนะ IM ชนะ IM ชนะนะเดี๋ยวเราจะมาดูเวลาการชาร์จนะแต่ผมบอกเลย IM ดูแล้วยังไงก็เต็มก่อนแน่นอน 50% มันต้องดูอ่ะพี่ ถ้าคันนี้ยังรับได้ 107 ถูกไหมครับ ถ้าเรานับเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะ มัน 100% ของ 75 แต่ไอ้นี่100 ของ 100 100 ของ 100 ใช่ เดี๋ยว อาจจะสูสีกันก็ได้ 50 ปุ๊บ ดูเลยกี่นาที โอเคครับ เราจะมาวัดตัดสินกันตรงนั้น แต่ระหว่างนี้ทั้งนี้ทั้งนั้น สิ่งที่สำคัญคือกูปวดเยี่ยว ไปห้องน้ำไว้ก่อน ไปเยี่ยว อั้นกันมานาน ตอนนี้แบตเตอรี่ Tesla 43% นะครับ รับกำลังไฟอยู่ที่ 96 กิโลวัตต์ ใช้เวลาชาร์จมา 16 นาทีนะครับ เหลือกำลังเท่าไหร่แล้ว 96 กิโลวัตต์ครับ เหลือนี่119 ส่วน IM5 ยังรับเต็มเท่าเดิมนะครับ อย่างที่บอกไปนะ เพราะว่าสเปคเขา396 กิโลวัตต์ มันชาร์จแค่นี้เนี่ยแบตมันไม่ได้ร้อนเพิ่มเลย 42แล้วป่ะ สูสีกันมากเลยนะครับ สูสีนะ 42%แต่ว่าให้คิดว่าอย่างนี้ครับ 1% ของ Tesla เนี่ยมันแค่ประมาณ 0.7 ถึง 0.8 กิโลวัตต์อเวอร์ส่วน 1% ของ IM มันคือ 1 กิโลวัตต์อเวอร์นะครับชาร์จได้แรงกว่าแต่ว่าปริมาณต่อ 1% ของเขามันเยอะกว่าด้วย ถือว่าสูสีกันมากเลยนะ แต่ถ้าชาร์จยาวๆ ยัน 80 ยัน 90 นะครับ อันนี้เนี่ยอุณหภูมิแบตมันจะเริ่มสูงขึ้นมันก็จะดรอปลงนะครับ แต่ว่าคันนั้นยังคง
120 กิโลวัตต์นะครับอันนี้45นะอันนั้น43สูสีกันมากแล้วก็ตอนนี้ฝนกำลังไล่มานะครับที่ขับมาจากเมื่อกี้ทางต่างฝนหนักๆนะ44กับ45ครับไล่ขึ้นมาแต่ Tesla ยังอยู่96กิโลวัตต์น่าจะสูสีกันมากเลย250 แอมป์นะครับ18 นาทีฝนไล่มาพอดีนะครับดีว่าชาร์จถึง 50% ทันนะแล้วก็ตอนแรกนึกว่าคันนี้ชาร์จเสร็จก่อนนะครับถ้าดูตามเวลานะครับแต่พอดูเวลาสรุปของตู้คือตัว Tesla เนี่ยเขาสตาร์ทชาร์จไปได้ไวกว่านะดูเวลาที่เสร็จถ้าเกิดกดหยุดพร้อมกันจริงๆเนี่ยมันก็20 นาที30 วินาทีนะครับใกล้เคียงกันเลยพอขับออกจากปั๊มมาแล้วนะครับก็จะมีจุดกลับรถอยู่ตรงนี้ลงไปด้านใต้สะพานนะครับถ้ากลางวันเนี่ยมันก็โอเคอยู่นะถ้ากลางคืนเนี่ยอาจจะมืดๆหน่อยนะครับถือว่าจังหวะพอดีเลยนะครับช่วงที่ขับมาถึงสถานีชาร์จแล้วฝนยังไม่มานะชาร์จไป20 นาทีเดี๋ยวฝนตามหลังมาทันพอดีนะครับเราได้ถ่ายให้เห็นช่วงชาร์จเทียบกันเลยนะจากเถินไปถึงเชียงใหม่นะครับผมก็ยังขับ Tesla ไปก่อนแล้วก็พี่เวลขับ MG IM5 นะครับเพราะว่าตอนนี้ปูนมาอยู่คันนี้นะแล้วก็ของย้ายมาคันนี้กันไว้หมดแล้วก็หลังจากถึงเชียงใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวผมก็พาขับ IM5 ยาวๆนะครับด้านซ้ายมือนี้เป็นปั๊ม PT นะครับแล้วก็มีสถานีชาร์จ Elex by EGAT มีรถชาร์จอยู่1คันพอดีนะครับก็วันนี้ถือว่าเป็นไปตามแผนที่วางไว้อยู่นะครับไปชาร์จที่ Spark EV แล้วก็ได้ชาร์จกับเครื่องชาร์จของ Huawei นะแชร์กันแล้วก็ยังถือว่ารับกำลังไฟได้สูงนะครับแต่ถ้ามาชาร์จที่ PT ตู้150กิโลวัตต์ถ้าชาร์จ2คันพร้อมกันเนี่ยจะมีคันหนึ่งได้60แล้วก็คันหนึ่งได้90มันก็ไม่เสมอกันนะครับอันนี้เนี่ยเราได้ลองชาร์จแบบ300แอมป์ทั้งคู่พร้อมกันเลยนะแต่ว่า IM6 เขาไม่ได้ดึงถึง300แอมป์นะครับเพราะว่าแรงดันสูงก็เลยใช้กระแสไฟต่ำกว่าตรงจุดนี้ก็เป็นข้อดีของ800โวลต์นะครับเช่นไปชาร์จกับตู้120กิโลวัตต์ของ EV Station เนี่ย200แอมป์รถพวก800โวลต์600โวลต์เนี่ยก็ดึง120กิโลวัตต์ได้แล้วแต่ถ้าเป็นรถ400โวลต์แบบนี้นะครับจะต้องไปเจอกับตู้300แอมป์นะถึงจะดึง120กิโลวัตต์ได้นะครับได้เห็นระยะทางที่วิ่งได้ของทั้ง2คันนี้ไปแล้วนะครับที่ความเร็วประมาณ120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักในส่วนของน้ำหนักบรรทุกก็มีการสลับกันทั้ง2คันนะ Tesla เนี่ยทำได้ดีในเรื่องการจัดการพลังงานนะครับใช้แบตขนาดไม่ได้ใหญ่มากแต่สามารถวิ่งได้ระยะไกลน้ำหนักตัวรถเขาเบาด้วยนะครับแล้วก็ซอฟต์แวร์การจัดการพลังงานทำได้ดีส่วน IM5 นะครับก็จะได้ในเรื่องของความแรงนะครับแล้วก็ทดแทนด้วยแบตเตอรี่ที่ไซส์ใหญ่ขึ้นไปกว่าทำให้ได้ระยะทางที่ไกลเหมือนกันเขาใส่ล้อมาแบบ20นิ้วด้วยนะครับก็จะกินไฟมากกว่ากันนะแล้วก็น้ำหนักของคันนั้นเนี่ยมากกว่าคันนี้อยู่ 3-400 กิโลกรัมเลยนะครับถ้าเทียบแบบตัวรถเปล่าๆนะไม่ได้เทียบแบบที่เอาน้ำหนักใส่เพิ่มมาแบบนี้นะครับส่วนในเรื่องของการชาร์จเนี่ยTesla เคลมไว้ที่250กิโลวัตต์ถ้าไปชาร์จกับซูเปอร์ชาร์เจอร์นะครับแต่ถ้าไปชาร์จกับสถานีชาร์จอื่นๆเนี่ยอย่างน้อยตู้จะต้องจ่ายกระแสไฟได้600แอมป์ถึงเราจะเห็นตัวเลขระดับ250กิโลวัตต์นะครับถ้าเป็นการชาร์จแบบแป๊บเดียวเนี่ยเมื่อกี้นะครับเราก็เห็นไปแล้วนะถ้ารับกำลังไฟแบบเท่ากันแถวๆ120กิโลวัตต์เนี่ยในช่วงจากประมาณ 10-50% เนี่ยทำเวลาได้สูสีกันมากแต่ถ้าเราเทียบแบบ Tesla ได้ชาร์จกับตู้ซูเปอร์ชาร์เจอร์250กิโลวัตต์แล้วก็ IM5 ชาร์จกับอย่างเช่น Huawei 720กิโลวัตต์แบบนี้นะครับคันนั้นได้เปรียบนะเพราะว่าเขาใช้เวลาในการชาร์จจาก 10-80% ภายใน18นาทีนะครับส่วน Tesla เนี่ยจะอยู่ประมาณ 25-30 นาทีนะครับจะรับแรงช่วงต้นๆแล้วก็ช่วงปลายก็จะดรอปกำลังไฟเพราะว่าอุณหภูมิแบตสูง IM5 ก็เหมือนกันนะครับในช่วงปลายเขาก็มีการดรอปกำลังไฟแต่ดรอปกำลังไฟที่ว่าเนี่ยในช่วงประมาณเกือบ 80% ก็ไม่ต่ำกว่า100กิโลวัตต์นะครับยัง
รับได้แรงมากแล้วก็ถ้าเทียบกันจริงๆแล้วเนี่ยจาก 10-80% ของคันนี้นะครับปริมาณไฟเนี่ยมันก็น้อยกว่ากันด้วยแต่เขาจัดการพลังงานได้ดีนะไม่ต้องใช้ไฟมากก็วิ่งได้ไกลส่วนคันนั้นทดแทนมาด้วยการชาร์จที่แรงนะครับหากเทียบว่าขับไปถึงปลายทางที่500กิโลเมตรแล้วมีตู้ชาร์จแรงทั้งคู่นะครับอันนั้นยังได้เปรียบอยู่นิดๆด้วยนะครับเพราะว่าเขาใช้เวลาในการชาร์จแค่18นาทีคันนี้เนี่ยใช้อยู่ประมาณ25-30นาทีนะครับแต่ถ้า Tesla ตั้งสถานี Tesla Supercharger ให้มันกระจายในไทยได้ไวนะครับก็อาจจะได้เปรียบอยู่นิดนึงก็ได้นะเพราะว่าชาร์จได้เฉพาะรถ Tesla นะครับทุกคันเนี่ยขั้นต่ำก็รับกำลังไฟระดับ170กิโลวัตต์นะครับถ้าเริ่มในรุ่น Standard แต่ถ้าเป็นสถานีชาร์จแบบอื่นๆบางทีเราไปชาร์จเนี่ยอาจจะเจอรถที่ชาร์จช้ามาชาร์จอยู่นะครับแล้วก็แชร์กันดึงกำลังไฟกันช่วงแชร์นี้ก็ต้องอาจจะลุ้นหน่อยนะว่าจะรับกำลังไฟได้เต็มๆหรือเปล่าแต่ผมว่าในอนาคตเนี่ยมันก็จะค่อยๆมีสถานีชาร์จเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับในปีนี้เองเนี่ยหลายๆจังหวัดนะครับก็เพิ่มสถานีที่เป็นหับแล้วก็ลงอย่างเช่นตู้หัวเว่ย720กิโลวัตต์นะครับถ้าเราไม่ได้ขับรถในช่วงเทศกาลหรือวันหยุดยาวเนี่ยโอกาสที่จะได้ชาร์จแรงเนี่ยก็มีเยอะนะอย่างเช่นตู้เมื่อกี้เองนะครับถ้า IM5 ชาร์จคันเดียวก็ระดับ200กิโลวัตต์ขึ้นนะครับแต่ถ้าเป็น Tesla ไปชาร์จก็จะยังคงอยู่ประมาณ109-110กิโลวัตต์ถูกจำกัดไว้ด้วยแอมป์นะครับแต่สำหรับ IM5 เนี่ยเป็นรถ800โวลต์ในไทยนะที่ดึงแรงดันได้เยอะจริงๆมันคือ900โวลต์ด้วยซ้ำนะครับจะเห็นว่าในช่วงการเริ่มชาร์จเนี่ยแรงดันไฟก็เริ่ม780กว่าโวลต์แล้วถ้าชาร์จเต็ม 100% แรงดันขึ้นไปเกือบ900โวลต์เลยนะครับขับมาถึงห้างฉัตรที่ลำปางแล้วนะครับระยะทาง100กิโลเมตรพอดีใช้แบตเตอรี่ไป 18% นะครับ 1% เนี่ยยังวิ่งได้ระยะทางประมาณ 5.8 กิโลเมตรนะความเร็วส่วนใหญ่ที่ใช้ก็คือ120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแต่พอขับเข้ามาใกล้ๆลำปางแล้วเนี่ยรถค่อนข้างเยอะนะครับก็จะอยู่ในช่วง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนที่แวะชาร์จที่ผมชาร์จขึ้นมาให้ถึง 50% เนี่ยผมคำนวณแบบว่า 1% วิ่งได้สัก5กิโลเมตรนะครับอย่างน้อยเนี่ยแบบ 40% เราก็จะขับได้200กิโลเมตรแล้วผมก็เผื่อให้เหลืออีกสัก 10% แต่ที่เราขับจากที่เถินนะครับไปเชียงใหม่เนี่ยระยะทางมันไม่เกิน180กิโลเมตรผมเลยคิดว่าชาร์จแค่ 50% ก็พอนะครับมันขับถึงเชียงใหม่แน่ๆค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานตอนนี้อยู่ที่ 136.3 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรนะครับก็เป็นช่วงที่ใช้พลังงานเยอะขึ้นมาแล้วนะครับเพราะว่ามีการขึ้นลงเขาและเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยเราจะต้องขับขึ้นดอยขุนตาลอีกทีด้วยนะครับก็จะไปใช้ไฟเยอะช่วงขับขึ้นแต่ทีนี้มันก็จะมีช่วงที่ขับลงยาวๆเหมือนกันนะก็จะได้ไฟรีเจนกลับเข้ามานะครับตอนนี้กำลังขับลงทางหลวงดอยขุนตาลนะครับเส้นนี้เนี่ยก็จะมีโค้งเยอะนะแล้วก็ถ้าสังเกตดู IM5 นะครับเราจะเห็นว่าเวลาเลี้ยวโค้งเนี่ยตัวรถมันจะเฉียงๆไปนิดนึงเพราะว่าเป็นระบบเลี้ยว4ล้อนะครับอันนี้มันทำให้การเข้าโค้งเนี่ยทำได้ดีขึ้นด้วยนะตั้งแต่ IM6 แล้วนะครับแล้วก็ตัว IM5 คันนี้เนี่ยเขาเซตช่วงล่างมาให้ออกไปทางนุ่มนวลหน่อยนะเวลาโค้งแรงๆอาจจะรู้สึกว่ามันมีอาการโยนสักหน่อยหากเทียบกับคันนี้นะครับคันนี้เนี่ยช่วงล่างเซตมาเฟิร์มกว่านะแต่การเข้าโค้งก็ยังทำได้มั่นใจอยู่นะครับช่วงที่ผมขับนะก็จะแตกต่างกันกับ IM6 Performance นะครับอันนั้นที่เป็นช่วงล่างถุงลมขับเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงเนี่ยยังรู้สึกว่าทำได้ดีอยู่เลยนะครับหากเทียบกับที่เป็นรุ่น Long Range แล้วช่วงล่างไม่ได้เป็นถุงลมนะแต่ผมว่าช่วงล่างประมาณ IM5 Long Range เนี่ยมันทำให้การขับทางไกลมันนุ่มสบายดีนะครับมันก็ไม่ได้ถึงกับนุ่มเยอะไปนะแต่หากใครชอบแบบเฟิร์มๆหน่อยนะครับอย่างพี่เวลเนี่ยที่เขาบอกว่าขับคันนี้แล้วเขาชอบมากกว่าเพราะชอบแบบเฟิร์มๆนะเวลาขับแบบมุดไปมาเนี่ยมันมั่นใจกว่าแต่ถ้าเป็นแบบนุ่มขึ้นมาหน่อยแบบ IM5 Long Range นะครับเวลาถ้าเรามุดไปมาเนี่ยมันอาจจะมีอาการแบบโครงบ้างนิดนึงนะครับมาถึงเชียงใหม่แล้วนะครับด้านบนเนี่ยเป็นป้ายยินดีต้อนรับสู่จังหวัดเชียงใหม่ระยะทางที่ขับมาจากเถินตอนนี้172กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลืออยู่ 22% เท่ากับว่า 1% เนี่ยวิ่งได้ระยะทางประมาณ6กิโลเมตรนะครับอีกประมาณ7กิโลเมตรก็จะไปถึงที่พักนะครับ
คิดว่าไปถึงเนี่ยแบตก็น่าจะเหลือประมาณ 20-21% นะครับใช้ไปไม่เกิน 30% มาถึงแล้วนะครับ Moose Hotel อันนี้เป็นที่พักประจำผมนะครับ5 โมงครึ่งพอดีใช้เวลาไป9 ชั่วโมงพอดีเลยนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 21% นะเดี๋ยวเราไปดูที่ IM5 นะครับว่าแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ที่นี่มี AC ชาร์จอยู่ทั้งหมด6 จุดนะครับ6 หัวชาร์จนะ22 กิโลวัตต์3 หัวชาร์จแล้วก็7 กิโลวัตต์3 หัวชาร์จนะครับเดี๋ยวค่อยชาร์จช่วงกลางคืนนะครับตอนจะนอนแบตเตอรี่เหลืออยู่ 21% นะครับแล้วก็มาดูข้อมูลตรงนี้ตั้งแต่ชาร์จมานะครับ180 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 123.8 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรช่วงท้ายเนี่ยมีการขับลงเขานะครับแล้วก็ช่วงใกล้ๆถึงตัวเมืองเชียงใหม่รถค่อนข้างเยอะนะครับทำความเร็วได้อยู่ประมาณ 80-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้ไฟไปทั้งหมด 29% นะครับ 1% ก็วิ่งได้ระยะทางประมาณ 6 กิโลเมตรนะแล้วก็เดี๋ยวพาไปดู IM5 นะครับระยะทางบนหน้าจอเท่ากันเลยนะครับ180 กิโลเมตรตั้งแต่ชาร์จครั้งล่าสุดแล้วก็มาดูที่หน้าจอกลางนะครับเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เหลืออยู่ 20% ใกล้เคียงกันเลยนะครับในช่วงสุดท้ายแบตเตอรี่ต่างกันแค่เปอร์เซ็นต์เดียวแล้วก็จุดก่อนหน้านี้ก็ต่างกัน 1% แต่ว่าตอนนี้เนี่ยน้ำหนักถุงปูน240 กิโลกรัมไปอยู่กับคัน Tesla นะครับคันของพี่เวลเนี่ยนั่งกันมา2 คนนะครับพี่เวลแล้วก็ตากล้องอีก1 คนนะครับถือว่าสูสีนะโอเคเลยนะครับแล้วก็มาดูที่ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับ710 กิโลเมตรอันนี้จับออกมาตั้งแต่ที่บ้านผมเมื่อเช้าแล้วก็ขับไปที่ดอนเมืองนะครับพอดีว่าตัวทริปที่รีเซ็ตมากดไปโดนปุ่มรีเซ็ตพอดีนะครับมันก็เลยไม่มีค่าตั้งแต่จากดอนเมืองมาถึงจุดนี้นะครับทำได้โอเคเลยนะสำหรับใครที่กำลังเทียบระหว่าง2 คันนี้อยู่นะครับเดี๋ยวไปดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานรวมเมื่อกี้ลืมให้ดูนะครับให้ดูเฉพาะตั้งแต่ชาร์จครั้งสุดท้ายนะค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานรวม130 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรนะครับระยะทาง 688.2 กิโลเมตรคันนี้ขับเยอะกว่าคันนั้นอยู่ประมาณ9 กิโลเมตรนะครับก็แสดงว่าระยะทางที่ขับรวมวันนี้เนี่ยประมาณ679 กิโลเมตรนะครับถึงที่พักแล้ว เป็นไงครับพาขับทางไกลพร้อมกับขนปูนไอขับทางไกลอ่ะไม่เหนื่อยตอนยกถุงปูนมึงนี่แหละสัตว์เดี๋ยวต้องยกคืนด้วยเนี่ยใช่เพราะเดี๋ยวจะขับคันนี้ขึ้นไปต่อใช่ไหมใช่เดี๋ยวพาไปต่อนะครับคลิปนี้เนี่ยก็ได้ทดสอบให้ดูเลยนะครับทั้ง2 รุ่นนี้ที่วิ่งได้ไกลก็เรื่องการจัดการพลังงานเนี่ย Tesla ก็ยังทำได้ดีนะอันนี้เหลือเท่าไหร่เหลือ 21% จากที่ชาร์จลงมา50อันนี้20ต่างกัน 1% อีกแล้วอ่ะนี่ขนาดผลปูนมานะวิ่งมาตามตูดกันเลยนะใช่เอาปูนมายัดใส่นี่แล้วก็ความเร็วที่เราขับกันวันนี้เรียกว่าถ้าทางโล่งคือ120เป็นส่วนใหญ่เลยนะครับนั่นแหละนี่คือเป็นความเร็วที่แบบใช้จริงแล้วถ้าเร็วกว่านี้เนี่ยก็ไปจ่ายค่าปรับครับจับฮะเฮียเมื่อกี้โดนตำรวจเรียกไป2 ด่านเลยเฮียดีนะไม่โดนเรื่องความเร็วโดนแต่เรื่องป้ายแดงอย่างเดียวนะฮะคือวันนี้เราพยายามไม่ให้เกิน120นะกลัวจะโดนเรื่องหลายกระทงเดี๋ยวดีที่เราโดนทั้งความเร็วโดนทั้งป้ายแดงไม่ไหวนะครับก็สำหรับใครที่คิดว่าเฮ้ยชอบนะการประหยัดพลังงานว่าเทสลาทำได้ดีใช่แต่ถ้าใครแบบชอบชาร์จเร็วอันนี้ชาร์จเร็วอันนี้ได้ชาร์จเร็วนะครับวันนี้เนี่ยเราลองไปชาร์จแบบเสมอภาคกันเลยนะหมายถึงว่า120 กิโลวัตต์เท่ากันถ้าชาร์จยาวๆเนี่ยคันนี้ชนะแน่นอนเพราะว่ารับ120ยาวๆนะนี่นะฮะคือความเทคโนโลยีแตกต่างกันก็แล้วแต่ชอบตัวไหนนะครับถ้าชอบประหยัดพลังงานไปนี่นะแล้วก็ถ้ามีนะ EAP ด้วยนะโอ้อันนี้แจ่มเลยอันนี้ไม่ต้องซื้อเลยรวมมาแล้วอ่ะอย่าพูดเด็ได้เปรียบนิดนึงนะครับตรงที่ว่ารถยาวขนาดนี้เนี่ยเขาเลี้ยว4 ล้อนะวงเลี้ยว 4.99 เมตรนะครับใช้ในเมืองสะดวกเลยนะต้องไปลองดูครับเพราะว่าช่วงล่างเนี่ยก็จะต่างกันอยู่นะคันนี้ได้แบบความเฟิร์มอย่างพี่เวลยังชอบคันนี้ว่าช่วงมุดนี่ครับสายมุดไปทุกเลนมุดทุกอย่างกระโปรงมุดไปแล้วเลนเราจะมุดได้ยังไงฮะโอเคครับขอบคุณพี่เวลมากเลยนะครับที่ได้เลยครับเดี๋ยววันนี้ยินดีมากนะฮะได้มายกถุงปูนกันเดี๋ยววันนี้เรานอนนี่สักคืนนะฮะเดี๋ยวไปต่อใช่ไหมไปต่อไหนครับเราจะไปต่อไหมเหรอไปทดสอบต่อหมายถึงว่า
คลิปของผมเนี่ยมันยาวอยู่แล้วนะครับ อ่ะ 2-3-4 ชั่วโมงที่มูสโฮเทลเนี่ยดีหน่อยนะครับมี ที่ชาร์จ หัวชาร์จ โอ 6 เค หัวชาร์จเลยนะ โอ้ เหมา 350 บาท โอเค มันคุ้มตรงที่ถ้าเราเอารถแบต100มาเหลือแบต 10% นะครับเสียบชาร์จจนแบต 100% 350 บาท เจ๋ง ถ้าไป DC ข้างนอก 7-800 ต้องมีนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราชาร์จทิ้งไว้คืนนี้นะฮะ แล้วก็ไปนอนกัน โอ้ย ใช่ ไป แบกถุงปูนกัน ครับ ย้ายถุงปูน เช้ามาชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% ทั้ง 2 คันแล้วนะครับ เมื่อคืนพอมาถึงเนี่ยออกไปกินข้าว กลับเข้ามาที่พักเสียบชาร์จไว้ เช้ามาแบตเต็มก็สามารถขับออกไปเที่ยวต่อได้เลยนะครับ อันนี้ก็สะดวกดีนะสำหรับการเดินทางมาต่างจังหวัดแล้วโรงแรมที่พักเนี่ยมีที่ชาร์จนะครับ ที่มูสโฮเทลมีทั้งหมด 6 หัวชาร์จ เป็น AC 7 กิโลวัตต์ 3 แล้วก็ 22 กิโลวัตต์อีก 3 หัวชาร์จนะครับ ข้อดีเลยก็คือค่าชาร์จเป็นแบบเหมาจ่าย 350 เสียบชาร์จได้ตลอดทั้งคืนนะครับ รถ IM5 เนี่ยแบตเตอรี่ขนาด 100 กิโลวัตต์อเวอร์แล้วมาถึงแบตเตอรี่เหลือน้อยๆนะครับ เสียบชาร์จเนี่ยคุ้มมากเลยนะครับนี่นะค่าชาร์จ 350 บาทนะครับ อย่างเช่นเมื่อวานที่ขับมาถึงแล้วแบตเหลือ 20% เนี่ย สมมุติว่าเราไปชาร์จสถานีข้างนอกนะครับ เอาสัก 80 หน่วยคูณกับค่าชาร์จประมาณ 7 บาท ค่าชาร์จต่ำๆต้องมี 500 นะครับ เราเสียบชาร์จที่นี่ขึ้นไปนอน ไม่ต้องไปชาร์จสถานีด้านนอก ไม่ต้องรอคิวนะครับ ชาร์จเต็มแค่ 350 บาทนี่คุ้มมากเลยนะ แล้วระยะทางที่วิ่งได้เนี่ย อย่างเมื่อวานที่เราขับแบบใช้ความเร็ว 120 เนี่ย ก็ถือว่าเป็นความเร็วปกติแล้วนะครับ ยังวิ่งได้ตั้ง 500 กว่ากิโลเมตร หารกับค่าชาร์จ 350 บาทเนี่ย ถ้าเราชาร์จก่อนขับกลับกรุงเทพแค่ไปได้อีก 500 กิโลเมตรก็คุ้มแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวทีนี้เนี่ยวันกลับพรุ่งนี้นะ ผมก็จะชาร์จเต็ม 100% ที่นี่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ลองขับแบบประหยัดดูนะครับ ว่ามันจะขับไปถึงกรุงเทพได้หรือเปล่า ไปถึงแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แค่ขับไปถึงกรุงเทพแล้วก็ชาร์จ 350 บาทได้เนี่ย เท่ากับว่าเดินทางกิโลเมตรละ 50 สตางค์เท่านั้นเองนะครับ เดินทาง 700 กิโลเมตรค่าชาร์จ 350 บาท ยิ่งผมบรรทุกน้ำหนักมาแบบนี้นะครับ เหมือนนั่งกันเต็มคันเนี่ย ถ้าเราเดินทางจริงนะ แต่มันต้องขับแบบประหยัดนะครับ นั่งได้ 4 คน ตกค่าเดินทางคนละไม่ถึง 100 บาทเลยนะครับ กับรถไซส์ใหญ่ขนาดนี้ ตัวช่องจอเนี่ยก็เพิ่งทาสีใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนั้นมี AC Charge พังไป1เครื่อง เขาก็เปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ ผมมาพักที่นี่เนี่ยแทบจะไม่เจอว่ารถมาชาร์จกันแบบเต็มเลยนะครับ ยังไงมาก็อาจจะเหลือสัก 1-2 ช่องชาร์จ ยกเว้นถ้าเป็นช่วงเทศกาลจริงๆนะครับ ตอนนั้นเนี่ยอาจจะเต็มก็ได้ ก็ต้องโทรสอบถามกับทางที่พักก่อนจะมาถึงนะครับ พามาดูที่พอร์ตชาร์จนะครับ เมื่อคืนเนี่ยเสียบชาร์จไว้ทั้งคืน แล้วก็ตำแหน่งของพอร์ตชาร์จของคันนี้เนี่ยมันแทบจะเงยหน้าขึ้นทางด้านบนด้วยนะครับ หลายคนอาจจะกังวลนะครับว่าถ้าไปเสียบชาร์จหรือจอดชาร์จช่วงฝนตกเนี่ยมันจะมีปัญหาหรือเปล่า เดี๋ยวผมพาดูที่จุดนี้นะครับ ถ้าเราส่องเข้าไปดูในรูด้านในนะครับ แต่ละช่องเนี่ยมันจะมีรูเล็กๆด้านใต้สุดนะครับ เอาไว้ให้น้ำเนี่ยระบายลงไปด้านล่างได้ คือมันจะไม่ขังอยู่ในรูพวกนี้นะครับ ให้ลองส่องเข้าไปดูด้านในนะครับ ลึกๆ ถ้าหากใครมีโอกาสได้มาดูรถรุ่นนี้นะครับ ในหลายๆรุ่นก็มีเหมือนกันแบบนี้นะครับ ที่เป็นรถไฟฟ้าเนี่ยเขาทำไว้เพื่อป้องกันน้ำเข้าไปขังด้านในนะครับ จะเห็นว่าขอบตรงนี้เนี่ยก็มีน้ำไหลเข้ามานะ เพราะว่ามันเปิดอยู่แบบนี้ทั้งคืนเลยนะครับ ฝนตกก็รับน้ำไปเต็มๆนี่ครับตรงนี้ก็มีรูเอาไว้ระบายน้ำนะครับเขาก็ทำช่องไว้นะ น้ำไหลลงมานี่ก็ไหลลงนี่นะครับ อันนี้เราปิดไว้น้ำก็ไม่เข้า แต่ถ้าน้ำไหลเข้าไปได้จริงๆนะครับเนี่ยมันมีพวกคราบน้ำอยู่นะครับ มันก็จะไหลลงมาด้านล่างสังเกตที่ด้านล่างนะครับ น้ำไหลลงมาข้างล่างนะมีรอยอยู่มันก็ไหลลงไปข้างล่างเลยนะครับ อันนี้ก็สบายใจได้นะถ้าหากเสียบชาร์จไว้ตอนที่ฝนตกนะครับแล้วก็ผมจะพาเข้ามาดูที่ด้านในรถนะครับ อีกจุดสำคัญเลยนะครับสำหรับรถไฟฟ้าเนี่ยก็คือจุดสำหรับปลดล็อกหัวชาร์จฉุกเฉินนะครับมันจะอยู่ข้างในนี้เดี๋ยวผมดึงออกมาให้ดูคันนี้ดึงไม่ถึงกับยากมากนะครับดึงออกมาเนี่ยคันนี้เราจะเห็นฟิลด้วยนะแล้วก็มีแบต12 โวลต์คันนี้อยู่ที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวผมหาตัวสลิงนะครับมันจะต้องมีสลิงนะ
นี่นะครับสลิงจะอยู่ทางนี้นะครับเขาเอาย้อนมาไว้ที่ตำแหน่งตรงนี้ถ้าเรามองดีๆก็คือเส้นนี้นะครับตรงนี้ถ้าหากว่าไปชาร์จแล้วมันมีปัญหานะครับไม่สามารถถอดหัวชาร์จได้จริงๆคือตัวรถเนี่ยไม่ยอมปลดล็อกตัวสลักนะครับเวลาชาร์จเนี่ยมันจะมีสลักล็อกออกมาจากทางด้านนั้นนะครับเสียบล็อกกับตัวหัวชาร์จไว้ไม่ให้หัวชาร์จหลุดระหว่างที่ชาร์จนะครับแล้วก็ตัวสลิงเมื่อกี้เนี่ยถ้าเราดึงเนี่ยมันจะเป็นการดึงกลไกนะครับให้มันปลดล็อกหัวชาร์จออกมาแต่แนะนำว่าเวลาที่เราจะดึงตัวสลิงเนี่ยให้เรากดหัวชาร์จลงไปก่อนนะครับบางทีตัวหัวชาร์จมันรั้งอยู่มันดึงกันอยู่เนี่ยเราจะดึงสลิงมันอาจจะดึงได้ยากเราต้องกดให้มันลงไปอยู่กับที่มันก่อนนะครับเมื่อวานนี้พาขับทางไกลเปรียบเทียบกับโมเดล 3 Long Range Rear Wheel Drive เรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้เห็นความสูสีกันในเรื่องของระยะทางนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพาขับไปทางปายไปทางแม่ฮ่องสอนนะครับคลิปนี้ไม่ได้พาไปดอยอ่างขางเพราะว่า MG IM6 รุ่น Long Range มันใช้มอเตอร์ตัวเดียวกันแบตตัวเดียวกันนะครับพละกำลังเท่ากันเลยอันนั้นเป็น SUV ใหญ่กว่ากันด้วยบรรทุกน้ำหนักเหมือนกันเลยนะครับทดสอบขึ้นดอยอ่างขางเรียบร้อยทำได้สบายหายห่วงนะครับทั้งเรื่องการขึ้นและก็ในเรื่องการขับลงเขานะครับลงดอยอ่างขางยาวๆเนี่ยเปิดใช้งานระบบรีเจนแบบหนักสุดนะครับขับลงเขาอุณหภูมิจานเบรกเนี่ยยังไม่ถึง40องศาเลยนะครับสามารถไปดูในส่วนของการขึ้นและลงเขาในคลิป MG IM6 Long Range ได้เลยนะครับคราวนี้ MG IM5 ที่ไปเส้นทางปลายเนี่ยเพราะว่าโค้งมันเยอะนะครับเป็นรถซีดานแบบนี้ด้วยนะอยากจะลองดูนะครับว่าขับโค้งเยอะๆเส้นทางปลายแม่ฮ่องสอนเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับคือคันนี้เนี่ยเขาอาจจะเซตมาออกไปทางนุ่มๆนิดนึงแต่มันก็ยังมีความเฟิร์มอยู่นะครับแล้วก็ผมมีน้ำหนักบรรทุกมาด้วยอีก240กิโลกรัมก็เหมือนมีน้ำหนักช่วยกดเข้าไปอีกเมื่อวานพี่เวลที่เขาบอกนะครับคือเขาชอบแบบ Tesla มากกว่าช่วงล่างมันจะเฟิร์มกว่านะครับในการเข้าโค้งเนี่ยมันมุดได้สนุกกว่านะครับคันนี้ก็มุดได้เหมือนกันนะแต่มันขึ้นอยู่กับความชินแล้วก็ความชอบนะครับมันไม่ได้แบบว่าเรามุดเร็วๆมันจะแบบโครงอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เฟิร์มขนาดตัวโมเดล 3 Long Range Rear Wheel Drive นะครับเมื่อกี้ทางด้านซ้ายนะครับน้องๆนักเรียนเนี่ยที่นั่งอยู่บนรถ2แถวชูนิ้วโป้งให้เลยนะครับต้องบอกว่า MG IM5 เนี่ยรูปทรงสวยลงตัวดีจริงๆนะครับยิ่งคันสีแดงคันนี้นะหากจอดอยู่กลางแดดเนี่ยยิ่งสวยเลยนะครับเมื่อวานเนี่ยหลายครั้งที่จอดอยู่ผมก็เดินถ่ายรูปโอ้โหคือทรงมันสวยดีจริงครับมันลงตัวกว่า MG IM6 นะรูปทรงทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะครับในวิดีโออาจจะได้ยินเสียงพวกแอดเข้าไปหน่อยนะครับเพราะว่าถุงปูนมันเบียดกันอยู่ภายในรถนะครับเดี๋ยวก็อาจจะเป็นทางด้านหน้าบ้างด้านหลังบ้างนะครับในบางถุงเนี่ยผมก็เอาผ้าไปสอดไว้แล้วนะไม่ให้มันแบบว่าเสียงดังให้มันรำคาญมากนะครับตอนนี้ขับเข้ามาทางหลวงหมายเลข1095แล้วนะครับที่จะขับไปปลายมองไปด้านหน้าเนี่ยเมฆครึ้มมาเลยคือผมดูพยากรณ์คร่าวๆไว้แล้วนะครับวันนี้ไม่ว่าจะไปดอยอ่างขางหรือว่าไปแม่ฮ่องสอนเนี่ยเจอฝนทั้งนั้นเลยนะครับก็ตัดสินใจอยู่ตั้งนานเมื่อคืนนะว่าเอาไงดีคือแม่ฮ่องสอนก็อยากไปนะครับยังไม่เคยขับไปแม่ฮ่องสอนเลยไปไกลสุดแค่ปลายนะครับส่วนอ่างขางเนี่ยมันก็โอเคนะใช้เวลาไปกลับไม่ได้นานมากเท่ากับไปทางแม่ฮ่องสอนนะครับเพราะว่าอ่างขางก็ไปประจำอยู่แล้วนะแต่แบบคาใจนะครับก็ต้องลองขับไปดูนะครับไม่แน่ใจว่าจะเจอฝนเยอะขนาดไหนนะครับวันนี้เมื่อวานที่ขับมาจากกรุงเทพเนี่ยผมยังไม่ได้ให้ดูตัวค่าคาร์บอนไดออกไซด์นะครับถ้าเราขับรถนานๆเนี่ยสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆมันก็คือค่าคาร์บอนไดออกไซด์นะครับตอนนี้อยู่ที่ 2,659 ppm มันคือสิ่งที่เราหายใจออกมานะครับตัวนี้เนี่ยถ้าสะสมอยู่ในรถเยอะๆมันจะทำให้เราง่วงเวลาที่ขับรถนะครับหลายคนเนี่ยอาจจะบอกว่าขับรถช้าๆความเร็ว80แล้วมันทำให้ง่วงนอนจริงๆแล้วมันไม่ใช่เพียงแค่การขับช้าอย่างเดียวนะครับมันคือตัวนี้นะครับตัวสำคัญที่ทำให้เราเนี่ยง่วงนอนสังเกตนะครับเวลาเราได้จอดแวะปั๊มเราลงไปจากรถมันรู้สึกสดชื่นขึ้นแต่เวลาที่เราขับรถแบบเร็วขึ้นแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ง่วงนอนเพราะว่า
คือเราตื่นตัวอยู่นะครับตอนที่เราขับความเร็วเช่น120มันจะคอยเพ่งสมาธิในการขับนะครับแต่ถ้ามันได้ง่วงจริงๆแล้วเนี่ยจะขับเร็วขึ้นไปอีกมันก็คงง่วงอยู่ดีนะครับแนะนำนะครับถ้าขับทางไกลแล้วก็อากาศดีนะครับอย่างเช่นวันนี้เนี่ยเส้นทางที่ขับน่าจะมีฝนด้วยในโหมดของแอร์นะครับให้กดเป็นรับอากาศจากภายนอกเข้ามานะครับเนี่ยสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับที่มันจะเป็นลูกศรอากาศหมุนวนในรถคันนี้จะมีออโต้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีที่เป็นลูกศรนะครับเป็นอากาศจากภายนอกชี้เข้ามาในตัวรถถ้าขับต่างจังหวัดบรรยากาศดีๆแบบนี้ไม่ได้มีฝุ่นเยอะไม่ได้มีไอเสียนะครับลองกดรับอากาศจากภายนอกเข้ามาดูเนี่ยมันจะขับรถได้นานๆแล้วก็ไม่ง่วงนอนได้เร็วนะครับเดี๋ยวดูค่าตัวนี้นะครับตอนนี้ยังอยู่ประมาณ 2,700 นะแล้วผมกดรับอากาศจากภายนอกเข้ามาเนี่ยคันนี้คือเขารับอากาศภายนอกเข้ามาแบบเต็มเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้มีพวกกรองกลิ่นนะถ้าอย่างTesla Model Y เนี่ยเขาจะมีกรองแบบHEPAเลยนะทั้งกรองกลิ่นแล้วก็กรองฝุ่นจากภายนอกเข้ามาแบบเต็มที่นะครับคันนี้เนี่ยแค่กรองอากาศภายในรถนะแต่เดี๋ยวให้ดูการรับอากาศภายนอกเข้ามาเนี่ยคือรับเต็มแป๊บเดียวเนี่ยค่าตัวนี้มันจะลดลงทันทีนะครับผ่านไปแป๊บเดียวนะครับยังไม่ถึง5นาทีเลยลดลงไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับเหลือ 1,242 ซึ่งค่าของภายนอกเนี่ยมันจะอยู่สักประมาณ 4-500 ppm นะครับหรือแบบอย่างเช่นบนดอยเลยเนี่ยที่ผมเคยไปวัดบนดอยอ่างขางนะครับก็อยู่ประมาณ 300-400 ppm นะครับและสำหรับใครที่เอารถไปนอนแคมปิ้งนะครับเวลาที่เรานอนกลางคืนแล้วเปิดแอร์เนี่ยก็ต้องกดรับอากาศจากภายนอกเข้ามานะครับไม่งั้นเราจอดรถนอนทั้งคืนเนี่ยเราหายใจอยู่ในรถนะครับยิ่งนอนกัน2คนเนี่ยตัวคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันก็สะสมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเราตื่นเช้ามาเนี่ยมันอาจจะไม่รู้สึกสดชื่นนะครับหรือว่าถ้าค่ามันสูงจริงๆเนี่ยมันก็จะเป็นอันตรายนะครับซึ่งตัวนี้มันคนละตัวกันกับตัวคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับอันนั้นคือไอเสียของรถนะครับที่ว่าไปจอดนอนในรถแล้วเป็นรถน้ำมันอ่ะแล้วมันมีตัวไอเสียเนี่ยมันวกกลับเข้ามาในรถได้ที่นอนแล้วก็เสียชีวิตนะครับอันนั้นจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะเรียกว่าคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับหรือว่าถ้าเราขับรถตามคันด้านหน้าแบบนี้นะครับแล้วรถคันด้านหน้าเนี่ยเขามีกลิ่นไอเสียแรงก็อาจจะต้องปิดระบบนี้ไว้ก่อนนะครับให้เป็นอากาศหมุนเวียนภายในรถไม่งั้นมันจะเอาพวกกลิ่นไอเสียเข้ามาเต็มๆนะครับแค่ขับเข้ามาช่วงต้นทางแบบนี้ก็วิวสวยแล้วนะครับช่วงหน้าฝนแบบนี้เนี่ยต้นไม้เขียวชอุ่มดีนะครับแต่สิ่งที่ต้องลุ้นก็คือฝนนะครับถ้าฝนตกหนักเนี่ยมันก็จะอันตรายยิ่งเป็นทางโค้งไปมาแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยเป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะครับถ้าเป็นรถขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยก็จะมั่นใจยิ่งขึ้นกว่านี้นะอันนี้เราต้องคอยระวังนะครับช่วงเข้าโค้งเนี่ยก็ต้องใช้ความเร็วไม่สูงเกินนะครับตอนนี้ขับมาแล้ว50กิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่เนี่ยเหลืออยู่ 92% ใช้ไปแล้ว 8% เท่ากับว่า 1% เนี่ยขับได้ระยะทางประมาณ6กิโลเมตรกว่าๆนะครับเส้นทางที่ขับวันนี้ก็จะเป็นโค้งไปมาแล้วก็ขึ้นลงเนินแบบนี้ไปตลอดทางเลยนะครับเส้นทางนี้นอกจากโค้งเยอะแล้วนะครับเนินก็เยอะไม่เบานะครับตอนนี้เนี่ยค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเพิ่มขึ้นมาเป็น 20.8 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับแต่เรื่องพละกำลังเนี่ยสบายๆครับนี่คือใช้โหมดคอมฟอร์ตตลอดเลยนะครับกดคันเร่งลงไปเบาๆนะครับอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆแถวอ่างคางเหมือนกันนะขึ้นเนินนะครับเรากดคันเร่งได้เลยแล้วก็ด้านหลังมีรถมาไหมไม่มีรถมานะครับเนี่ยสมมุติว่าผมชะลอจอดบริเวณนี้นะให้คันหน้าเขาทิ้งระยะห่างไปก่อนนะครับถ้าไม่ได้ชันมากนะครับนี่รถยังค่อยๆเคลื่อนตัวไปนะความเร็วค่อยๆลดลงมานะครับถ้าหยุดอยู่กับที่ยกเท้าจากคันเร่งรถก็หยุดอยู่กับที่นะครับไม่ต้องห่วงว่าจะมีอาการไหลถอยหลังนะเผื่อมาช่วงเทศกาลรถเยอะๆคันหน้าเขาขึ้นไม่ไหวนะครับเราก็แค่เหยียบเบรกไว้ถึงแม้จะปล่อยเบรกแป๊บหนึ่งเนี่ยรถก็ยังไม่ไหลถอยหลังนะครับก่อนหน้านี้ขับขึ้นเขามายาวๆนะครับจนค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเพิ่มขึ้นไปประมาณ21กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรตอนนี้ก็เป็นทางลงแบบยาวๆแล้วนะครับผมก็เปิดใช้งานรีเจนไว้ระดับสูงนะครับก็ปล่อยให้รถไหลลงไปบางช่วงเรายังต้องเติมคันเร่งเลยนะครับถ้ามันไม่ได้ชันมากนะรถมันก็จะชะลอลงไปจนความเร็วต่ำนะครับ
แล้วก็ผมดูข้อมูลจากในแอป Car Scanner นะครับตอนนี้เนี่ยอุณหภูมิภายนอก24องศาอุณหภูมิแบตเตอรี่เนี่ยต่ำสุด30นะครับแล้วก็สูงสุด32องศาอุณหภูมิมอเตอร์อยู่ที่63องศานะครับเมื่อวานในช่วงท้ายนะครับพอดีไม่ได้ขับคันนี้นะเลยไม่เห็นอุณหภูมิตัวมอเตอร์ในช่วงที่แบบแดดร้อนๆนะครับขับทางแถวลำปางนะหลังจากฝนตกนะครับว่าอุณหภูมิมันขึ้นไปสักเท่าไหร่นะสำหรับตัวอุณหภูมิมอเตอร์นะครับถ้ามันจะเริ่มร้อนเกินก็คืออุณหภูมิขึ้นไปประมาณ140-150องศานะครับนั่นคือเรียกว่าเริ่มทำงานหนักจนจะถึงจุดพีคแล้วนะถ้ามันร้อนมากจริงๆเนี่ยเขาก็จะตัดกำลังมอเตอร์ลงนะครับถ้าเห็นที่ผมรีวิวในบางรุ่นนะครับที่ขึ้นดอยอ่างขางแล้วก็มอเตอร์ร้อนเนี่ยกำลังก็จะตัดลงนะครับไม่งั้นอุณหภูมิมอเตอร์มันจะร้อนขึ้นไปกว่านั้นอีกก็อันตรายนะครับมอเตอร์จะไหม้ได้ขับมาได้96กิโลเมตรแล้วนะครับเจอทั้งฝนทั้งหมอกนะครับอุณหภูมิภายนอกตอนนี้22องศาแล้วก็ตอนนี้น่าจะขึ้นมาอยู่ไม่แน่ใจว่าสุดหรือยังนะครับหรือยังมีขึ้นต่อไปอีกนะดูจากในแอป Geo Tracker นะครับขึ้นมาเรื่อยๆเลยการใช้พลังงานตอนนี้อยู่ที่ 23.5 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับระหว่างทางที่ขับมานะครับก็มีทั้งบริเวณถนนที่พังนะครับปิดซ่อมอยู่บ้างบางช่วงที่มันเป็นแบบเหมือนเราขึ้นมาสูงๆแล้วนะเราข้างทางแทบจะพังลงไป1เลนเลยนะครับมองลงไปทางขวาคือเป็นเหวลงไปเลยนะช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับน้ำไปสะสมอยู่ภายในดินด้านใต้นะมันก็สไลด์ลงไปนะเข้าเขตจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วนะครับผ่านป้ายยินดีต้อนรับสู่จังหวัดแม่ฮ่องสอนละ98กิโลเมตรนะครับจากที่ขับมาจากโรงแรมนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเรียกว่าขึ้นมาอยู่แถวยอดเขาแล้วด้วยนะครับดูจากตัวในแอป Geo Tracker นะครับที่เขาเก็บระดับความสูงตั้งแต่ขับมาเนี่ยค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานขึ้นมาอยู่ที่ 23.8 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับยังขึ้นเขาต่อเนื่องนะเจอฝนตกแบบนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับบางช่วงก็หมอกลงหนาเลยนะความเร็วที่ใช้วันนี้ก็จะอยู่ในช่วง 40-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักนะครับเส้นทางโค้งแบบนี้ฝนตกอีกต่างหากบางช่วงก็มีแบบว่าเหมือนต้นไม้หักลงมาอาจจะตั้งแต่เมื่อวานหรือหลายวันแล้วนะครับมันก็จะเป็นพวกเศษไม้อยู่บนพื้นด้วยที่ต้องระวังที่สุดก็คือพวกหลุมนะครับที่บอกไปปลายอีก30กิโลเมตรนะครับด้านขวามือนี่คืออุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังนะครับนี่ตรงนี้เรียกว่าหมอกเต็มเลยนะครับความสูงจากระดับน้ำทะเลที่โชว์ในแอปตอนนี้อยู่ที่ 1,052 เมตรนะครับช่วงปล่อยไหลลงเขาแบบนี้นะครับรีเจนประมาณ-31 กิโลวัตต์นะครับทางโค้งเยอะนะผมก็ถ้าจอกลางเนี่ยในเส้นทางแบบนี้นี่คือเรียกว่าดูยากนะครับต้องคอยเหลตาดูจริงๆมันมีปุ่มช็อตคัทนี่นะเดี๋ยวผมขอดูกันนะตั้ง Regen ไว้ Standard คือหนักสุดของคันนี้แล้วนะครับมี Off ก็คือปิด Regen เวลาขับมันก็จะไหลไปเลยเหมาะกับการขับทางไกลอย่างเช่นเมื่อวานนะครับกรุงเทพมาเชียงใหม่เนี่ยปล่อยให้รถไหลไปเลยยาวๆมันก็ประหยัดไฟนะครับแต่ถ้าเราเปิดแบบ Regen ไว้เนี่ยมันก็ชะลอความเร็วลงมาเราก็ต้องเร่งความเร็วกลับขึ้นไปใหม่นะครับแต่ถ้าเป็นทางเขาแบบนี้เนี่ยช่วงขึ้นอาจจะปิด Regen หรือ Regen ต่ำได้นะครับแต่ถ้าช่วงลงก็เซตให้เป็น Regen หนักสุดเลยนะครับของรถไฟฟ้าคันนั้นๆนะก็จะช่วยชะลอความเร็วแล้วก็ได้ไฟกลับเข้ามาอย่างแบตเตอรี่นะครับอุณหภูมิภายนอกตอนนี้แค่21องศาเองนะครับแล้วก็อุณหภูมิแบตต่ำสุดเนี่ยลดลงมาเหลืออยู่ 28.5 องศาอุณหภูมิมอเตอร์ยังอยู่ที่61องศานะครับจะอยู่ราวๆนี้นะแล้วก็มีขึ้นไปสูงสุดประมาณ71องศานะครับช่วงที่ขึ้นเขาแบบหนักๆนะเมื่อกี้จุดที่ขับขึ้นไปแบบสูงสุดนะครับมันอยู่ที่ประมาณ 1,321 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับผมดูตัวเลขผิดไปดูตัวเลขความ
ต่างนะครับเลยบอกว่า 1,053 เมตรเมื่อกี้พอขับมาได้สัก100 กิโลเมตรนะครับก็จะมีด่านตรงด่านเนี่ยมันก็จะมีห้องน้ำพอดีเลยนะครับแล้วก็มีที่ให้จอดแวะพักได้ก็แวะเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ขับต่อแล้วก็จะเป็นทางลงมาแบบนี้นะครับตอนนี้น่าจะเหลืออีกสัก20 กว่ากิโลเมตรนะที่จะถึงปลายนะครับระยะทาง100 กิโลเมตรเนี่ยขับมาแล้ว2 ชั่วโมงนะครับเส้นทางทางภาคเหนือระยะทางไม่ไกลนะครับแต่โค้งมันเยอะเลยใช้เวลานานนะครับความเร็วที่ใช้มันก็ขับได้สักประมาณ40-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับหารกับระยะทางมันก็ประมาณ2 ชั่วโมงพอดีช่วงที่ใกล้ถึงปลายเนี่ยจะเป็นทางลงแบบยาวๆเลยนะครับนี่ลงมาได้สักประมาณน่าจะกิโลนึงแล้วเนี่ยแล้วมาเจอป้ายเมื่อกี้นะครับว่าจะเป็นทางลงเขายาวอีก3 กิโลเมตรในกราฟความชันตอนนี้นะครับก็ลดลงเรื่อยๆเลยนะตอนแรกมันขึ้นตอนนี้ก็คือลงยาวๆนะครับเดี๋ยวผมดูค่าการรีเจนนะคือบนหน้าจอเนี่ยเราก็สามารถดูได้นะครับในหน้า Energy Consume มันก็จะเป็นขีดสีเขียวๆขึ้นมานะครับถ้าดูแค่ขีดสีเขียวๆเนี่ยเราประเมินเองก็สัก 25% ของการรีเจนถ้าดูตัวเลขนะครับก็ลบ22 กิโลวัตต์นะครับเวลาปล่อยให้รีเจนแล้วก็ถ้าผมเร่งความเร็วแบบนี้แล้วก็ลองเหยียบเบรกนะครับที่ความเร็วประมาณ80โอ้โหรีเจนลบ122 กิโลวัตต์นะครับคันนี้รีเจนแรงดีจริงๆนะครับก็คือตั้งแต่ที่ทดสอบใน IM6 Long Range ที่ผมเอาลงเขาให้ดูแล้วผมบอกว่ารีเจนดีมากเลยนะขับลงอ่างขางไปยาวๆเนี่ยอุณหภูมิชานเบรกแทบจะไม่เพิ่มขึ้นเลยนะครับหายห่วงได้ในการขับลงเขายาวๆนะครับแต่ต้องระวังนะครับถ้าเป็นความเร็วต่ำหน่อยนะหมายถึงว่าต่ำกว่าสัก20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเราเหยียบเบรกเยอะๆคือความเร็วต่ำเนี่ยตัวมอเตอร์ไม่สามารถแบบชะลอความเร็วให้เราได้เยอะนะครับเขาก็จะใช้ตัวเบรกเข้ามาช่วยถ้าเราไปเหยียบเบรกยาวๆที่ความเร็วต่ำกว่า20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันก็จะเป็นเหมือนการเลียเบรกนะครับก็อาจจะร้อนได้อันนั้นก็อาจจะเจอในช่วงแบบเทศกาลนะครับถ้าแบบนี้เนี่ยไม่ใช่เทศกาลมันก็จะไปได้เรื่อยๆนะครับนอกจากอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเจอรถบรรทุกข้างหน้านะครับแต่เขาก็ไม่ได้ขับช้ามากขนาดว่าจะอยู่20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็เหยียบเบรกสลับกันไปนะช่วงที่ไหลลงเขาแบบนี้นะครับแค่ยกเท้าจากคันเร่งนะครับพอช่วงชันๆหน่อยรีเจนประมาณลบ27 กิโลวัตต์นะครับช่วงล่างคันนี้เนี่ยเขาเซตออกมาทางนุ่มๆนิดนึงถึงแม้ว่าจะเป็นซีดานที่แบบค่อนข้างเตี้ยนะครับแต่ก็ยังมีอาการแบบว่าโยนอยู่บ้างนิดนึงก็คือได้ความนุ่มเข้ามานะครับมันจะได้แบบความสบายในการขับทางไกลนะครับเช่นขับมายาวๆกรุงเทพเชียงใหม่เมื่อวานแบบนี้เนี่ยบางช่วงที่เป็นถนนคอนกรีตถนนขรุขระนะครับมันก็ซับแรงกระแทกจากพื้นได้ดีเราขับทางไกลเนี่ยมันช่วยได้เยอะนะครับถ้ารถที่นุ่มๆแบบไม่ถึงกับนุ่มมากถ้านุ่มมากก็อาจจะรู้สึกว่ามันโครงเพลงเมารถนะอันนี้ก็เรียกว่านุ่มกลางๆแล้วกันครับมันแล้วแต่คนชอบนะต้องลองดูนะอย่างพี่เวลเขายังบอกคันนี้มันนุ่มไปหน่อยนะแต่เขาขับ Tesla มาก่อนนะครับคันของเขาเองเนี่ยก็ค่อนข้างไปทางแบบเฟิร์มใช้ได้นะครับแล้วก็สำหรับโมเดล3 Long Range Rear Wheel Drive เนี่ยที่ผมแบบขับแบบสลับคันกันเลยนะแล้วก็ย้ายปูนเหมือนกันด้วยนะมันรู้สึกได้เลยนะครับว่ามันเฟิร์มกว่าแล้วก็รู้สึกถึงพื้นได้มากกว่านะครับส่วนเรื่องการเก็บเสียงเนี่ยคันนี้เนี่ยเก็บเสียงภายในห้องโดยสารได้ดีกว่านะครับบางช่วงถ้ามันพอจะแซงได้นะครับรถบรรทุกเขาก็จะให้เราแซงนะเขาก็เปิดไฟสัญญาณนะครับบอกว่าให้แซงได้เขาก็จะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะแต่ถ้ามันไม่สามารถแซงได้หรือมีรถกำลังขับมาพอดีเนี่ยเขาก็จะเปิดไฟเลี้ยวขวาบอกเรานะครับ
ลงยาวๆนะมีแต่ป้ายบอกว่าลง 8% นะครับจริงๆลงยาวๆแบบนี้เนี่ยก็แทบจะไม่ต่างจากอ่างขางเลยนะแต่อ่างขางมันก็ลงไกลพอสมควรนะครับดูทางลงแบบยาวๆเลยนะถ้าขากลับแล้วก็ย้อนกลับขึ้นมาเนี่ยมันก็ชันใช้ได้นะแต่ความต่างจากอ่างขางก็คือมันไม่แบบถึงกับชันแบบหนักๆแล้วก็หักศอกสักเท่าไหร่นะครับเป็นแบบนี้เนี่ยซ้ายมือก็เป็นดินสไลด์ลงมานะครับนี่เนต้านะครับขับจากปายกลับเข้าเชียงใหม่ดูจากค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานก่อนหน้านี้นะครับที่ขับแล้วมันขึ้นเขาอยู่แทบจะตลอดทางนะจนตอนนี้เนี่ยเราขับลงมาแบบยาวๆนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานลดลงมาเรื่อยๆแล้วนะเหลืออยู่ 18.5 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับพอมันเฉลี่ยลงมาเหลือต่ำกว่า20คือถ้าต่ำกว่า20ลงมาแล้วแปลว่าหากขับจนแบตหมดนะครับเราจะขับได้ระยะทางแบบ400-500 กิโลเมตรขึ้นไปอยู่แล้วนะเพราะว่าเอาการใช้พลังงานนะครับไปหารกับความจุของแบตเตอรี่แต่จริงๆคันนี้มันใช้ได้ 96.5 กิโลวัตต์อเวอร์นะครับก็หารตรงๆนะมันก็แถว400ปลายๆ500นะครับอันนี้คือเอา20หารนะแต่ตอนนี้มันคือต่ำกว่า20ลงมาแล้วนะครับถ้าหารมันก็จะได้500กว่าขับออกจากปลายมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับเหลืออีกประมาณ94กิโลเมตรจะถึงที่แม่ฮ่องสอนนะครับตรงนี้บอกว่า98กิโลเมตรแม่ฮ่องสอนแล้วก็35กิโลเมตรปางมะผ้านะครับตั้งแต่นี้ไปเลยนะผมยังไม่เคยขับเส้นทางนี้นะครับก็จากเชียงใหม่นะครับถึงแม่ฮ่องสอน1,000 กว่าโค้งนะครับวันนี้จะได้ลองขับดูแล้วนะเคยมาไกลสุดแค่ปลายตอนนั้นเอา Porsche Taycan มานะครับคือช่วงล่างเขาดีนะเลยอยากลองเส้นทางแบบนี้คันนั้นจะมีความเฟิร์มกว่ากันเยอะเลยนะครับเกาะถนนดีมากช่วงเข้าโค้งนะแต่คันนี้เนี่ยมันจะมีความนุ่มนวลนะครับก็คือได้ความสบายมาแหละแต่สำหรับผู้โดยสารอาจจะนะผมคิดว่าอาจจะเมาก็ได้นะเพราะมันมีความแบบนุ่มๆอยู่บ้างนะครับดูช่วงเข้าโค้งนะครับถนนแห้งๆเวลาโค้งเนี่ยเราจะรู้สึกว่าด้านหลังเนี่ยมันจะเฉียงตามไปด้วยนิดนึงนะรถคันนี้เป็นเลี้ยว4ล้อนะครับมองไปด้านหน้าไกลๆเนี่ยก็เมฆครึ้มเหมือนเดิมยังมีช่วงให้แบบแดดออกอยู่บ้างแค่เห็นในแมปนะครับข้างหน้าที่จะต้องเจอโค้งเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะแล้วก็เริ่มเจอฝนปลอยๆแล้วนะครับข้างหน้านี่แบบเมฆเต็มเลยสวยเลยนะครับแล้วก็ผมเพิ่งจะรู้นะครับว่าเวลาที่เราเปิดไฟฉุกเฉินเนี่ยขณะที่ขับอยู่นะครับเขาจะเปิดกล้องด้านข้างขึ้นมาให้เราดูด้วยนะครับทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเลยนะครับดีอยู่นะใช้กล้องที่มีอยู่เนี่ยให้เป็นประโยชน์นะครับในหลายๆฟังก์ชันถ้าเป็นช่วงถนนแบบนี้นะครับผมต้องคอยชะลอนะแล้วก็มองหลุมแต่ละหลุมดีๆนะครับต้องระวังตอนนี้จอดอยู่ที่จุดชมวิวกิ่วลมระหว่างทางขับไปแม่ฮ่องสอนนะครับเราขับมาระยะทาง153กิโลเมตรแล้วก็ช่วงนี้เริ่มขับขึ้นเขาอีกแล้วนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเพิ่มขึ้นมาเป็น 21.7 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรและแบตเหลืออยู่ 29% นะครับมาดูในแอปตัวนี้ Geo Tracker นะครับดูกราฟความชันครับเมื่อกี้ตอนที่ขับไปถึงปลายเนี่ยมันก็ลงขับอยู่ในเมืองปลายนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยกลับขึ้นมาแล้วนะครับก็เลยเริ่มกินไฟนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินดูบริเวณแถวนี้นะผมก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยมานะก็จะพาไปเดินดูด้วยกันนะครับโชคดีว่าตอนนี้ฝนหยุดตกอยู่นะครับก็สามารถเดินดูวิวได้แล้วก็สภาพรถตอนนี้นะครับเส้นทางที่ขับมานะบางช่วงเป็นถนนที่มีแบบโคลนที่ไหลลงมาเนี่ยมันก็ดีดขึ้นมาเต็มรถเป็นแบบนี้นะครับจากสีแดงสวยๆด้านในนะครับทางนั้นเขียนว่าจุดชมวิวกิ่วลมแต่ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนแบบนี้เนี่ยฝนตกหมอกลงเยอะก็แทบจะมองอะไรไม่เห็นเลยพาเดินไปดูวิวหมอกนะครับ
ปางมะผ้าปายจุดแบ่งเขตนะครับระหว่างปางมะผ้ากับปายแล้วก็ตรงนี้ร้านสวัสดิการเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าลุ่มน้ำปายนะครับ ผมอ่านเว้นวรรคต้องบอกว่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าลุ่มน้ำปายนะครับบรรยากาศดีนะครับ ตอนนี้ก็กี่โมงเนี่ยผมดูเที่ยงพอดีนะผมยังไม่ได้กินข้าวเลยเส้นทางที่ขับเข้าปายเมื่อกี้มันเลี่ยงออกมานะครับไม่ได้ไปผ่านปั๊มนะยังไม่เจอเซเว่นเลยไม่ได้ซื้ออะไรกินนะครับโอ้โหเนี่ยไม่เห็นอะไรเลยผมว่าถ้ามันไม่ได้มีหมอกเยอะขนาดนี้เนี่ยก็จะมองลงไปเห็นวิวนะครับบนนี้ก็คือแบบเมฆหมอกเต็มไปหมดแถวนั้นก็มีร้านสวัสดิการนะครับไม่แน่ใจมีขนมอะไรกินเล่นหรือเปล่าดูจาก Google Map แล้วเนี่ยอีกเกือบ2 ชั่วโมงนะครับกว่าจะไปถึงแม่ฮ่องสอนแล้วผมแวะดูวิวตรงนี้ด้วยจะไปถึงทันบ่าย 2หรือเปล่านะใช้เวลาก็น่าจะ5 ชั่วโมงนะครับยังไม่รวมขับกลับเชียงใหม่อีก10 ชั่วโมงนี่คือขั้นต่ำนะถ้าไปกลับอ่างขางเนี่ยเต็มที่ผมก็อาจจะใช้สักแค่7 ถึง 8 ชั่วโมงแล้วก็ดูทางนู้นนะครับทางที่เราจะขับไปนะนี่ทางสวยเลยนะครับทางนี้ก็วิวสวยเดี๋ยวผมพาข้ามไปดูวิวนะทางนี้หมอกยังไม่ลงโอ้อันนี้วิวสวยครับวิวสวยทางนี้อย่างน้อยยังได้เห็นวิวนะตอนแรกสุดนะครับผมกลัวว่าวันนี้เนี่ยจะเจอหมอกจนไม่ได้เห็นวิวนี่นะครับหลักกิโลจุดชมวิวดอยกิ่วลมนะครับคุ้มค่าหน่อยนะครับที่ขับมาตอนนี้ก็ 2-3 ชั่วโมงนะครับมาดูวิวบริเวณตรงนี้แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นจุดถ่ายรูปนะดอยกิ่วลมปายปางมะผ้าแม่ฮ่องสอนนะครับอันนี้เป็นทางขึ้นดอยทางนู้นท่านเดินยาวๆนะครับดอยจิกจ้องนี่นะครับบรรยากาศโดยรวมบริเวณนี้ก็บรรยากาศดีเลยนะครับถ้ามาแล้วก็ไม่ได้เจอฝนตกหนักแล้วก็ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวเนี่ยน่าจะทั้งบรรยากาศดีทั้งอากาศหนาวดีด้วยนะครับผมก็ชอบอากาศหนาวนะไปกันต่อนะครับเมื่อกี้ก็ไปได้น้ำชามะนาวกับซื้อขนมกินมานิดนึงนะวิวสวยเลยนะครับตอนนี้อุณหภูมิภายนอกประมาณ22 องศานะครับแวะแป๊บเดียวนะครับเมื่อกี้ก็น่าจะ 10-15 นาทีได้แล้วช่วงนี้ก็ถนนดีนะครับเหลืออีกประมาณ70 กิโลเมตรจะถึงที่แม่ฮ่องสอนนะครับผมพาดูถนนบริเวณนี้ไปด้วยกันเลยนะโดยรวมก็ถนนดีนะครับก็จะมีบางช่วงที่อาจจะมีขรุขระอยู่บ้างแล้วก็ฝนตกแล้วนะครับถ้าตกสักประมาณนี้ก็ยังโอเคอยู่นะไม่ได้ตกหนักนะครับมองไปข้างหน้าเนี่ยยังเมฆครึ้มอยู่เลยนะครับเมื่อกี้ผมจอดแวะกินข้าวนะครับก็คือเหลืออีกประมาณ65 กิโลเมตรจะถึงแม่ฮ่องสอนเนี่ยก็จะมีร้านข้าวนะครับเห็นร้านข้าวมันไก่สงขลานะครับเลยแวะก่อนเลยแล้วก็พอขับเลยอีกนิดนึงเมื่อกี้ที่เห็นในกล้องนะครับซ้ายและขวาก็ยังมีร้านอาหารนะครับอยู่แถวป้ายที่ไปถ้ำลอดนะครับก็ตอนนี้เนี่ยกำลังจะบ่ายโมงพอดีเจอร้านข้าวก็เลยแวะกินข้าวก่อนนะครับเลยอีกนิดเดียวเนี่ยแถวนี้มีร้านข้าวอีกเยอะเลยนะมีบิ๊กซีมีเซเว่นครบเลยที่นี่ก็คือปางมะผ้านะครับผมก็เพิ่งเห็นป้ายที่เขาเขียนไว้นะตอนนี้มาแวะอยู่ที่จุดชมวิวตรงตลาดมูเซอร์ดำนะครับตรงนี้อ่านได้ไม่ชัดตรงนี้เนี่ยคือโค้งที่ 1,548 นะครับนี่ 1,500 กว่าโค้งแล้วนะนี่นะครับวิวรอบๆบริเวณนี้ก็มีจุดจอดรถนะครับสำหรับดูวิวตรงนี้นี่ตอนนี้เห็นวิวไกลๆเลยนะครับวิวกำลังสวยเลยแหละเมฆเยอะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีแดดลงมาบ้างนะครับให้ถ่ายรูปได้สวยๆนี่ครับสภาพหลังจากผ่านมาแล้ว 1,000 กว่าโค้งนะครับเดี๋ยวยังไปต่ออีกยาวๆนะแล้วก็ผมจะให้ดูที่ตัวรถนะครับพอเราขับเส้นทางแบบนี้เนี่ยมันก็จะมีพวกฝุ่นนะครับที่มาติดด้านข้างรถบ้างแล้วก็พวก
รถที่มีช่องด้านหน้าแบบนี้นะครับเนี่ยพวกเศษหินเศษดินเข้ามาเต็มเลยนะครับผมเคยขับอย่างเช่น Lotus Emeya Electra นะครับอย่างนี้เหมือนกันเลยยิ่งมีช่องใหญ่ๆนะครับก็เสร็จก็แบบไปเข้าร้านล้างรถก็ไม่มีอะไรหรอกครับถ้าต้องล้างเองนะครับอย่างน้อยเนี่ยต้องใช้พวกปืนฉีดน้ำแรงดันสูงนะมันจะสะดวกกว่านะกว่าที่เราจะเอามือแบบเข้าไปเช็ดล้างทำความสะอาดนะครับแล้วก็บริเวณเนี่ยขอบด้านใต้เนี่ยต้องคอยระวังหน่อยนะครับขึ้นลงรถอาจจะเปื้อนและขับเส้นทางแบบนี้นะครับก็อาจจะมาเช็คบริเวณกล้องก็ได้เนี่ยหาผ้ามาเช็ดทำความสะอาดสักหน่อยนะครับเมื่อกี้ผมก็ไปเช็ดที่กล้องด้านหลังแล้วนะกล้องด้านหน้าไม่ได้เปื้อนมากนะพอพวกคราบน้ำมันแห้งนะครับเราก็จะมองผ่านกล้องได้ยากขึ้นโดยเฉพาะกล้องหลังนะครับพวกคราบมาเต็มผมก็แค่เช็ดให้มันใสขึ้นทีนี้เวลาเราถอยเราอะไรมันก็มองได้ชัดขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูบริเวณนี้นะเนี่ยเวลาขึ้นลงอาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับที่กางเกงเราจะมาถูผมก็น่าจะมีถูไปบ้างแล้วล่ะแล้วก็ตัวมือจับเนี่ยจริงๆมันก็ตั้งแต่ IM6 แล้วแหละครับคือเวลาเราขับไปอ่ะมันจะพับเข้าไปเองแล้วเวลาพับเข้าไปเราจะได้ยินเสียงกรึบเข้าไปคือพอยังไม่ชินนะครับก็นึกว่าเฮ้ยเสียงอะไรวะตอนขับออกไปแล้วก็มีเสียงกรึบเสียงพับเก็บเข้าไปนะครับพอออกจากจุดชมวิวนะครับก็เป็นทางขับลงมาแบบนี้นะครับบรรยากาศกำลังดีนะตอนนี้จุดนี้ห่างจากตัวเมืองแม่ฮ่องสอนประมาณ48กิโลเมตรนะครับทางสวยเลยนะครับถนนดีอยู่ครับตรงนี้แต่มันก็มีหลายช่วงนะครับที่ขึ้นทางชันแบบชันๆแล้วก็ยาวเลยนะมันอาจจะไม่ได้แบบชันหนักเหมือนอ่างขางแบบทีเดียวแต่มันขึ้นลงไปแบบนี้ตลอดทางนะครับขับมาตามทางสักพักนะครับตรงนี้มีจุดพักรถและวิวบริเวณนี้เนี่ยสวยดีนะครับเหมือนอยู่กลางหุบเขาเลยนะป้ายตรงนั้นเขาเขียนว่าบ้านรุ่งอรุณจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับตรงนี้ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านแม่สุยะใหม่หมู่ที่6บริเวณนี้เป็นจุดพักรถนะครับแล้วก็มีห้องน้ำพอดีเลยผมแวะเข้าห้องน้ำนะครับแวะฉี่นะวิวสวยๆนะครับตรงนี้วันนี้ถือว่ายังโชคดีอยู่นะครับยังมีเนี่ยช่วงที่ไม่ฝนตกนะครับให้ได้ลงมาดูวิวถ่ายภาพสวยๆนะครับตัวรถตอนนี้ก็แบบเลอะดินเต็มที่ทางจากปายไปแม่ฮ่องสอนเนี่ยถนนดีกว่าช่วงเชียงใหม่มาปายอีกนะครับที่ผมบอกในคลิปนะครับถนนดีแล้วขับมาเรื่อยๆเนี่ยก็เป็นแบบนั้นนะทางเรียบดีเลยนะครับแต่ก็ขึ้นลงเขามาเรื่อยๆนะครับถ้าขับรถไฟฟ้าเนี่ยหายห่วงเรื่องพละกำลังนะครับส่วนเรื่องการชาร์จเนี่ยอันนี้ก็ยังสถานีชาร์จน้อยอยู่นะครับที่แม่ฮ่องสอนก็จะมี PEA Vota นะครับเป็น50กิโลวัตต์แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือ Elex by EGAT นะครับวิวถนนหลังจากที่ขับออกจากจุดพักรถบริเวณเมื่อกี้นะครับบางช่วงนี้ให้ความรู้สึกเหมือนขับอยู่ทางภาคใต้นะครับทางกระบี่ที่ขับแล้วมันก็จะมีภูเขาอยู่ด้านข้างถนนนะครับนี่ครับดูถนนลาดยางเรียบเลยนะครับน่าจะทำใหม่ยังไม่นานนะดูจากสีเส้นที่ตีไว้นะครับขวามือนี่คือโรงเรียนบ้านห้วยผานะครับโอ้โหวิวตรงนี้เลยโรงเรียนมาหน่อยหนึ่งนะครับมองไปข้างหน้ามีภูเขานะครับเมฆอยู่ด้านบนและตอนนี้ฝนลงมาแล้วนะเนี่ยมันเป็นทางลงไปแบบนี้นะครับวิวสวยมากเลยเส้นทางนี้แล้วก็ถนนกว้างดีด้วยนะครับถนนกว้างแล้วก็เรียบดีขวามือนี้นะครับทางไปบ้านรักไทยนะทางไปนี่ห่างจากทางเข้าเมืองแม่ฮ่องสอนอยู่ประมาณ14กิโลเมตรนะครับนี่พอผ่านมาปุ๊บขึ้นเนินทันทีเลยแล้วก็ทำได้สบายๆครับก็จะเป็นเส้นทางแบบนี้นะครับที่ขับอยู่วันนี้แล้วก็มีขึ้นลงเนิน
ตรงจุดนี้ก็ขึ้นไกลอยู่เหมือนกันนะครับขึ้นมายาวๆเลยนะเนี่ยไม่แน่ใจว่าด้านบนมีจุดแวะชมวิวหรือเปล่าเดี๋ยวผมพาขับไปดูตรงจุดชาร์จของ PEA Vota นะครับก็จะมี PEA Vota 50 กิโลวัตต์แล้วก็ Elex by EGAT 125 กิโลวัตต์นะครับตอนนี้เนี่ยแบตยังเหลืออีกตั้ง 64% นะครับและกลายเป็นว่าขับมาถึงที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานลดลงมาเหลืออยู่ 16.4 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยรวมในการขับในเส้นนี้เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะ 1% ก็ขับได้ 6 กิโลเมตรกว่าๆเลยนะครับที่ขับมาตอนนี้ทั้งหมด 234 กิโลเมตรนะครับแล้วก็แบตเหลืออยู่ 64% เรียกว่าขับไปกลับตัวเมืองแม่ฮ่องสอนกับเชียงใหม่ได้เลยนะครับในเส้นทางเดิมนะเลยจุดชาร์จมานะครับเมื่อกี้บอกว่าเดี๋ยวจะพาแวะดูจุดชาร์จมัวแต่พูดเดี๋ยวเลี้ยวเข้าไปดูจุดชาร์จสักหน่อยนะซ้ายมือนี่หรือเปล่าอยู่ทางด้านซ้ายมือหน้าสำนักงานการไฟฟ้าพอดีเลยนะครับนี่บริเวณนี้นะครับตู้ละ50 กิโลวัตต์2เครื่องเดี๋ยวขอประเมินเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่กับระยะทางที่เหลือก่อนนะครับว่าเราจะต้องชาร์จไหมจริงๆถ้าชาร์จเนี่ยไปชาร์จ Elex ก็จะไวกว่านะครับ125 กิโลวัตต์ถ้าชาร์จ PEA เนี่ยก็จะใช้เวลานานกว่านะกำลังไฟต่างกันเกินครึ่งเลยนะครับ50 กิโลวัตต์กับ125 กิโลวัตต์เราขับมาแล้ว235 กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 16.4 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรแล้วก็ใช้แบตเตอรี่ไปทั้งหมด 36% นะครับตอนนี้ 1% เนี่ยวิ่งได้ระยะทางประมาณ 6.5 กิโลเมตรนะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะในเส้นทางขึ้นลงเขาแบบนี้นะครับแล้วก็มาดูเวลาที่เราใช้ไปตอนนี้5 ชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับรวมที่แวะถ่ายรูปแวะกินข้าวใช้เวลาขับทั้งหมด4 ชั่วโมง 56 นาทีกับระยะทาง235 กิโลเมตรนะครับเนี่ยความเร็วเฉลี่ยก็จะอยู่ประมาณ40 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับในเส้นทางโค้งเยอะแบบนี้นี่นะครับตั้งแต่เชียงใหม่นะขับมาทางปลายนะครับขึ้นเขาขึ้นเนินมาเรื่อยๆนะครับแถวปลายเนี่ยระยะประมาณ100 กว่ากิโลเมตรนะครับลงมาตรงนี้ที่ตัวเมืองปลายออกจากปลายนะครับขับขึ้นเขาไปต่อเนี่ยขึ้นลงแต่โดยรวมมันเป็นการลงเขามาเรื่อยๆนะครับทำให้ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยลดลงนะครับแล้วก็สำหรับแบตที่เหลืออีก 64% ที่ผมบอกเนี่ยถ้าเราเอา5คูณกับ60เลยเผื่อไว้อีก 4% นะครับเท่ากับว่าจะไปได้อีก300 กิโลเมตรและถ้าเป็น 1% วิ่งได้6 กิโลเมตรก็จะไปได้อีกประมาณ360 กิโลเมตรผมกำลังคิดอยู่นะครับว่าจะขับกลับอีกเส้นทางนึงแล้วก็อาจจะลองไม่ชาร์จดูที่นี่ด้วยก็ได้นะครับถ้าขับวนกลับไปถึงเชียงใหม่ได้เนี่ยก็ดีเลยนะจะได้ทดสอบประสิทธิภาพคันนี้ดูด้วยนะครับว่าสามารถทำได้หรือเปล่าเราจะขับไปทางขุนยวมนะครับแล้วมันก็จะลัดขึ้นไปทางดอยอินทนนท์แล้วก็จอมทองนะครับแล้วก็ขับกลับตัวเมืองเชียงใหม่ก็น่าจะอีก5 ชั่วโมงกว่านะครับตอนนี้บ่าย 2 ครึ่งอาจจะไปถึงสักประมาณทุ่ม 2 ทุ่มนะครับตอนนี้ผมลองกดนำทางกลับไปที่โรงแรมนะครับถ้ากลับเส้นทางเดิม4 ชั่วโมง 58 นาที234 กิโลเมตรนะครับเท่าเดิมกลับไปถึงทุ่มครึ่งทีนี้เส้นทางที่ผมบอกนะครับนานกว่าอีกครึ่งชั่วโมงนะกลับไปถึง2 ทุ่มครึ่งเมื่อกี้มันเขียนไว้เหมือนเนี่ยมันเขียนตรงนี้เหมือนต่างกันแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเนี่ย5 ชั่วโมงกับ5 ชั่วโมง 29 นาทีแต่ว่าทำไมถึงต่างกันชั่วโมงหนึ่งเลยอ๋อแสดงว่าเมื่อกี้คำนวณผิดนะครับเมื่อกี้มันบอกว่าถึงทุ่มครึ่งนะจริงๆแล้วถ้ากลับทางเดิมจะไปถึง2 ทุ่มนะครับแต่ถ้ากลับอีกทางนึงเนี่ยจะไปถึง2 ทุ่มครึ่งอีก300 โลนะครับถ้าไม่ชาร์จเนี่ยเราจะไปถึงไหม ถ้าสมมุติว่ามาถึงแถวๆนี้นะครับแถวจอมทองเนี่ยมันจะมีสถานีชาร์จนะผมลืมไปนะครับว่าวันนี้เป็นวันศุกร์เมื่อกี้ก็สงสัยทำไมขับเข้าไปในการไฟฟ้าแล้วก็มีเจ้าหน้าที่แบบเยอะเลยปกติคือถ้าขับต่างจังหวัดส่วนใหญ่จะเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับขับเข้าไปในการไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะไม่มีเจ้าหน้าที่นะเพิ่งนึกได้ว่านี่ขับมาวันศุกร์นะครับ
ขับเลยการไฟฟ้ามานิดนึงนะครับตอนนี้ก็เข้าเมืองมาแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องไปในเส้นทางที่น่าจะแคบกว่าเดิมนะครับที่จะตัดขึ้นไปทางดอยอินทนนท์ขับไปบนทางหลวงหมายเลข108นี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเลี้ยวเข้า1263เสร็จแล้วก็ไปทาง1088มันก็จะไปทางดอยอินทนนท์นะครับวันนี้นี่ขับนานกว่าเมื่อวานอีกนะครับเมื่อวานแค่9ชั่วโมงนะวันนี้เนี่ยถ้าไปถึงทุ่มหนึ่งก็คือ10ชั่วโมงนะครับถ้าไปถึง2ทุ่มก็คือ11ชั่วโมงใกล้เคียงกับเวลาใน Google Map ที่เขาประเมินไว้เลยนะครับจริงๆแล้วผมลองกด Google Map ดูก่อนว่ามันน่าจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คืออย่างเช่นเมื่อกี้ที่ขับมาแม่ฮ่องสอนนะครับเขาก็บอกว่าประมาณ5ชั่วโมงกว่า5ชั่วโมงครึ่งซึ่งมันเป็นการรวมที่ผมแวะกินข้าวแล้วก็แวะถ่ายรูปชมวิวต่างๆไปแล้วด้วยนะครับก็ยังใช้เวลาเท่ากับ Google ประเมินเป๊ะเลยเมื่อกี้ผมบอกผิดนะครับทำไมผมดูในแอปแล้วไม่เห็น EV Station นะมีเครื่องชาร์จของ EV Station ด้วยนะครับทำไมดูในแอปพลาดนะเลยบอกว่ามีแค่2สถานีชาร์จนะครับก็สรุปว่ามีทั้งหมด3นะหรือมีจุดอื่นอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมก็กดดูผ่านแอปปลั๊ก EV นะหรือว่าตอนที่ผมดูผมไม่ได้ซูมดูดีๆเลยเห็นแค่2สถานีชาร์จนะครับเดี๋ยวแวะซื้อของกินที่เซเว่นไว้สักหน่อยนะครับนี่นะครับสถานีชาร์จที่แม่ฮ่องสอนแล้วผมดูยังไงก่อนหน้านี้มันไม่ขึ้นมา น่าจะมีมานานแล้วด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเพิ่งมีนะที่นี่ดูจากตัวเครื่องที่ตั้งตอนแรกผมก็เอะใจอยู่ทำไมแม่ฮ่องสอนจะไม่มี EV Station นะพลาดเลยนะครับบอกว่าที่นี่ไม่มีเดี๋ยวลองกดดูแอปปลั๊ก EV นี่ผมว่าต้องซูมเนี่ยเห็น PEA นะครับ1จุดแล้วก็เนี่ยตัว Elex by EGAT นะครับแล้วทำไม EV Station ไม่แสดงขึ้นมาเดี๋ยวลองดูจุดอื่นหน่อยนะครับแปลกนะครับในแอปปลั๊ก EV ไม่โชว์ EV Station ที่แม่ฮ่องสอนนะคือส่วนใหญ่เนี่ยผมชอบกดดูในปลั๊ก EV ก่อนนะครับแล้วค่อยไปกดดูในแอป EV Station หรือว่าแอปของสถานีชาร์จนั้นๆนะแปลกเหมือนกันนะเดี๋ยวเมื่อกี้ลองกดดูอีกทีนะครับสถานะเครื่องชาร์จก็ว่างนะครับก็พร้อมชาร์จนะทำไมไม่ขึ้นก็ไม่แน่ใจนะครับตอนนี้3 โมงครึ่งแล้วนะครับแวะอยู่ที่ปั๊มสักพักหนึ่งแล้วก็ผมคิดว่าเมื่อกี้เนี่ยมันลุยพวกดินอะไรมาเยอะนะครับเลยแวะไปล้างรถมาด้วยนิดนึงให้ดูดีขึ้นมานะครับเดี๋ยวก็ไปลุยเปื้อนฝนอีกตรงจุดนี้นะครับเป็นสถานีชาร์จของ Elex by EGAT นะครับ125กิโลวัตต์2หัวชาร์จอยู่ในโชว์รูม BYD เลยนะครับแล้วก็ตรงนั้นมี Level Charger อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะเปิดให้ใช้งานเมื่อไหร่นะแล้วก็ไม่รู้ว่าติดตั้งมานานขนาดไหนแล้วนะครับหรือว่าเอาไว้ชาร์จเฉพาะตัวรถของ BYD ก่อนส่งมอบให้ลูกค้าหรือเปล่าที่นี่เนี่ยก็มาครั้งแรกนะแล้วก็ได้เห็นตู้นั้นก็เลยอัปเดตไว้นะครับเดี๋ยวจะเหมือนเมื่อกี้ที่ดูในแอปแล้วนึกว่าไม่มีตัว EV Station นะครับก็จะเป็นตู้รุ่น125กิโลวัตต์ของ Elex by EGAT นะครับที่ติดตั้งมาหลายปีแล้วแหละถ้าเป็นตู้รุ่นนี้นะครับตู้รุ่นใหม่ๆก็จะเป็น150กิโลวัตต์นะครับตอนนี้ก็น่าจะได้เวลาสำหรับออกเดินทางของเราแล้วนะครับคืนนี้น่าจะไปถึงโรงแรมสักไม่ต่ำกว่า2 ทุ่มนะครับน่าจะถึงที่จอมทองเนี่ยสัก2 ทุ่มแหละอยู่ในตัวเมืองแม่ฮ่องสอนนี่เกือบชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าเส้นทางที่ไปเนี่ยมันเป็นยังไงด้วยนะจริงๆก็ควรจะขับผ่านบริเวณนั้นก่อนจะมืดจะดีมากนะครับมันเป็นเส้นทางเขานะถ้าขับกลางคืนแล้วก็ไม่คุ้นชินเส้นทางอีกก็จะอันตรายนะครับถนนหมายเลข108นี้นะครับที่เราขับเข้าตัวเมืองแม่ฮ่องสอนมาผ่านซุ้มมานะครับถ้าตรงมาแบบยาวๆมาเรื่อยๆเลยนะครับมันก็จะมาผ่านตัวเมืองผ่านปั๊มปตท.เมื่อกี้นะครับตรงมาต่อก็จะผ่านโชว์รูม BYD นะครับแล้วก็จะมีสถานีชาร์จ Elex by EGAT อยู่ข้างในก็คือตลอดเส้นทางนี้นะครับ
ไม่ต้องขับเลี้ยวออกไปทางอื่นเลยนะเราจะเจอการไฟฟ้าก่อนมีจุดชาร์จ PEA Vota ตรงมาอีกเจอปั๊มปตทมี EV Station แล้วก็มาอีกสุดท้ายที่ Elex by EGAT นะครับแล้วก็มาเรื่อยๆนะครับก็จะมาเจอซุ้มทางออกจากเมืองนะครับไปอำเภอขุนยวมอีก64กิโลเมตรนะครับน่าจะไปเลี้ยวแถวๆนั้นพอดีนะเนี่ยไป63กิโลเมตรนะครับที่ขุนยวมแล้วก็ใน Google ประเมินว่าเราจะไปถึงจอมทองตรงจุดชาร์จนะครับที่ผมบอกว่าบางจากดอยหล่อเนี่ย2 ทุ่มครึ่งโอ้โหนี่2 ทุ่มครึ่งนี่ก็มืดแล้วนะเราจะขับลงจากดอยอินทนนท์ก่อนมืดทันหรือเปล่า228กิโลเมตรนะครับใช้เวลา4 ชั่วโมง 45 นาทีนะแบตเตอรี่เหลืออยู่ 61% แล้วนะครับระหว่างที่อยู่ในเมืองแล้วก็ขับวนนิดหน่อยนะครับไปล้างรถมาพาดูถนนหลังจากที่ขับออกจากตัวเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับหลายคนอาจจะขับมาเที่ยวแค่ตัวเมืองแม่ฮ่องสอนหรือแถวบ้านรักไทยอาจจะไม่ได้ขับต่อไปทางนี้นะครับช่วงที่ขับออกมาใกล้ๆตัวเมืองเนี่ยยังไงถนนมันก็ดีอยู่แล้วนะครับไปแม่เสลียงอีก160กิโลเมตรนี่ถ้าไม่ติดว่าเดี๋ยวขากลับเนี่ยจะขับแบบทำระยะทางนะครับยังคิดอยู่เลยว่าขับลงไปยาวๆเลยนะไปที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับแล้วก็ลัดกลับทางจังหวัดตากขับกลับกรุงเทพแต่เราจะต้องกลับไปเริ่มต้นที่เชียงใหม่ก่อนนะครับอีกประมาณ7กิโลเมตรนะครับก็จะถึงที่ขุนยวมแล้วแบตเตอรี่เหลือ 50% แล้วก็ระยะทางที่ขับมาตอนนี้299กิโลเมตรนะครับถ้าในช่วงหลังเนี่ยมันไม่ได้ชันมากกว่าที่เราขับผ่านมาใน300กิโลเมตรแรกนะครับก็จะขับได้ถึง600กิโลเมตรเลยนะถ้าขับในเส้นทางแบบนี้นะครับก็ต้องไปดูกันอีกทีนะครับหลังจากขับไปถึงจอมทองแล้วนะว่าแบตจะเหลือเท่าไหร่นะครับเส้นทางยังเป็นแบบขึ้นลงเขาอย่างนี้อยู่ตลอดนะครับในเส้นทางหมายเลข108นี้นะครับและตั้งแต่ขับออกจากแม่ฮ่องสอนนะครับเส้นทางนี้เนี่ยไม่ค่อยมีสัญญาณมือถือเลยนะมีบางทีก็ขีดเดียวนะครับเส้นที่ขับจากปายมาแม่ฮ่องสอนน่ะทางนั้นยังสัญญาณโทรศัพท์ดีกว่าทางนี้อีกนะครับช่วงที่ใกล้จะถึงขุนยวมนะครับประมาณ 3-4 กิโลเมตรเนี่ยค่อยมีทางตรงให้ได้ขับความเร็วสูงหน่อยนะครับอีกประมาณ 2.5 กิโลเมตรนะครับเราถึงตรงแยกที่จะเลี้ยวไปทางหลวงหมายเลข1263นะครับป้ายตรงนี้นะครับเลี้ยวซ้ายไปถนนหมายเลข1263ถ้าตรงไปก็คือไปแม่เสลียงนะครับทุ่งบัวตอง30กิโลเมตรแล้วก็แม่แจ่มแล้วก็แม่แจ่ม91กิโลเมตรจากจุดนี้นะครับระยะทางที่จะขับไปถึงปั๊มบางจากที่ดอยหล่อนะครับ166กิโลเมตรดูจากท้องฟ้าด้านหน้าตอนนี้เนี่ยคิดว่าเจอฝนแน่นอนครับเมื่อกี้ขับมาเส้นทาง108นี่คือแบบบรรยากาศกำลังดีนะครับไม่มีฝนเนี่ยเริ่มปลอยแล้วนะครับอาจจะเจอฝนตกหนักข้างหน้านี้เป็นรถรับส่งนักเรียนนะครับนี่วันนี้2 รอบแล้วนะครับพอขับตามรถรับส่งนักเรียนเนี่ยเด็กเขามองมาเห็นแล้วก็ชูนิ้วโป้งให้นะสีรถมันเด่นนะครับสีรถแล้วก็ทรงรถเนี่ยดูสปอร์ตดีขับเจอฝนมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับก็ยังดีนะไม่ได้ตกหนักมากนี่ก็เป็นเส้นทางที่จะไปทุ่งบัวตองด้วยนะครับซึ่งตัวทุ่งบัวตองเนี่ยฤดูท่องเที่ยวก็จะอยู่ช่วงปลายปีนะครับแล้วก็วันนี้มาแบบฝนตกอย่างนี้เลยนะมองไปทางซ้ายนะครับก็เกือบจะไม่เห็นวิวแล้วมีแต่พวกฝนแล้วก็หมอกนะครับตอนนี้ก็ยังถือว่าถนนดีอยู่นะอาจจะลาดยางยังไม่นานเหมือนกันยังดูเข้มๆอยู่นะครับตัวพื้นยังมาต่อยเส้นจราจรตรงกลางก็สีใหม่ๆอยู่แต่ใหม่ในที่นี้ก็อาจจะสักปีหนึ่งนะครับถ้าดูเส้นขาวด้านซ้ายมือถ้าเป็นเส้นทางแบบนี้แล้วรถโล่งๆนะครับผมจะขับ
กลางเลนไว้เป็นหลักก่อนนะเราไม่รู้นะครับว่าบริเวณข้างทางเนี่ยมีก้อนหินหรือเปล่ายิ่งฝนตกแบบนี้เนี่ยมองได้ไม่ถนัดด้วยนะมันจะอันตรายต่อยางนะครับเนี่ยอย่างเช่นถนนบริเวณนี้นะครับที่ต้นไม้เนี่ยกินไหลทางเข้ามาเนี่ยรถค่อนข้างน้อยนะครับนานๆจะเจอรถสวนมาสักทีส่วนหนึ่งคือมันไม่ใช่ช่วงท่องเที่ยวด้วยนะผ่านมาจุดตรงนี้นะครับที่เป็นวิวสะพานสวยๆแต่ว่าดูวิววันนี้ครับทั้งฝนตกทั้งหมอกเต็มมองไม่เห็นเลยนะครับจอดถ่ายรูปก็ไม่ได้นะสะพานกิ่วกุ้งนะครับเขามีวงเล็บไว้อยู่นะโอ้โหได้มาขับผ่านเฉยๆนะครับขับมาผ่านหมู่บ้านพอดีนะครับแล้วก็อีก71กิโลเมตรถึงแม่แจ่มนะครับแหมตอนที่ผ่านสะพานเมื่อกี้นะก็ฝนลงมาแบบมองไม่เห็นอะไรเลยนะแต่พอผ่านมาสักแป๊บหนึ่งนะครับก็ประมาณนี้อันนี้ก็โอเคอยู่นะวิวเริ่มสวยนะครับด้านหน้าตอนนี้เนี่ยเหมือนขับอยู่บนสันเขานะแล้วมันก็มีที่เป็นจุดจอดชมวิวนะครับแต่ว่าเป็นพื้นดินแล้วก็ฝนตกถนนมันก็เละๆหน่อยพอเราขับรถซีดานมาแบบนี้นะครับคือตัวรถเนี่ยค่อนข้างเตี้ยนะทำให้ไม่กล้าเลี้ยวเข้าไปนะก็ต้องผ่านไปก่อนนะครับจริงๆมาเส้นทางแบบนี้เนี่ยอย่างน้อยก็ต้องแบบ SUV นะครับหลายจุดที่มันเป็นจุดชมวิวเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นแบบพื้นคอนกรีตเมื่อกี้เนี่ยมีแดดออกมาให้สักแป๊บหนึ่งอยู่นะครับตอนนี้5 โมง 18 นาทีแล้วนะผมน่าจะเหลือเวลาอยู่สักไม่เกินชั่วโมงครึ่งเนี่ยคิดว่าน่าจะมืดแล้วสัก6 โมงครึ่ง6 โมง 45นะครับหลังจากขับผ่านมาแบบเป็นพันโค้งแล้วนะครับ300 กว่ากิโลเมตรแล้วเนี่ยผมว่าเริ่มจะชินกับอาการของตัวรถแล้วก็การเข้าโค้งแล้วนะครับคือความนุ่มเนี่ยมันก็ดีนะมันทำให้แบบขับเส้นทางต่างจังหวัดที่มันไม่ค่อยเรียบแบบนี้เนี่ยมันซับแรงกระแทกจากพื้นได้ดีนะครับช่วงเข้าโค้งเนี่ยพอเราชินกับอาการของตัวรถเนี่ยมันก็ถือว่าเข้าโค้งได้สมูทดีนะครับเนี่ยอย่างเช่นแบบนี้นะครับขับมาเนี่ยโค้งมีอาการโยนแบบนิดหน่อยเรื่องเลี้ยว4 ล้อเนี่ยก็มาช่วยด้วยนะเวลาเข้าโค้งที่ผมบอกไปนี่ครับคือมันอาจจะไม่ได้เฟิร์มมากนะแต่มันทำให้ขับทางไกลแบบนี้แล้วก็เราสบายดีนะครับคือไม่ได้ล้ามากนะจากแรงสั่นสะเทือนที่พื้นนะครับด้านซ้ายผมตอนนี้ถ้ามองลงไปเนี่ยก็วิวสวยนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นดินสักหน่อยนะมาครับพามาดูวิวบริเวณด้านหน้านี่มองลงไปนี่คือเป็นเหวลงไปเลยนะครับตอนนี้เรากำลังขึ้นเขาอีกแล้ววันนี้โค้งไปมาขึ้นลงเขาทั้งวันเลยนะครับบ้านห้วยผักกูดอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะครับเรามาถึงเชียงใหม่แล้วมาดูวิวตรงนี้ดีกว่าครับเมื่อกี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนี่ข้างหน้าเรานะครับตอนนี้ขับอยู่บริเวณบ้านห้วยผักกูดนะครับขึ้นลงเขามันตลอดทางเลยนะวันนี้จุดนี้น่าจะพอเห็นวิวนะครับถนนดีนะครับทางลาดยางสรุปว่าวันนี้ที่ขับผ่านมาจนมาถึงจุดนี้นะครับช่วงที่ถนนไม่ค่อยดีที่สุดก็คือช่วงเชียงใหม่มาถึงปายนะครับยิ่งที่ปายเนี่ยกำลังทำทางถนนไม่ดีเลยนะแล้วก็มีช่วงที่เป็น
กำลังลาดยางมะตอยอีกต่างหากวันนี้ต้องค่อยๆขับด้วยนะครับไม่งั้นก็กระเด็นใส่รถดูซ้ายมือตรงนี้ครับเป็นแบบหินกับดินสไลด์ลงมานะครับจริงๆมันน่าจะปิดทางไว้เลยแหละแล้วคงมีคนเคลียร์ไว้ให้เหลือ1เลนนะครับก็ค่อนข้างอันตรายนะเผื่อว่าช่วงที่กำลังขับอยู่แล้วมันลงมาพอดีนี่โดนรถเต็มๆเลยนะครับด้านหน้านี้จะถึงทางแยกที่เข้าถนนหมายเลข1088ไปเชียงใหม่ไปแม่แจ่มนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายเนี่ยก็1088เหมือนกันไปบ้านแม่ซานะครับตรงนี้ก็วิวสวยดีนะโอ้โหด้านหน้านะครับน่าจะถนนสุดตัวเหลือเลนเดียวนะครับเป็นแบบสลับกันวิ่งตรงนี้เขากำลังซ่อมอยู่นะน่าจะนานแล้วเหมือนกันนะครับดูจากสภาพถนนตรงนี้หรือว่ามันเป็นแบบอย่างนี้อยู่แล้วต้องมาวิ่งบนสะพานเหล็กแบบนี้ด้วยนะครับตอนที่ออกจากอำเภอแม่ฮ่องสอนน่ะก็มีผ่านสะพานเหล็กเล็กๆแบบนี้เหมือนกันนี่ครับบริเวณตรงนี้เนี่ยวิวสวยดีนะเหมือนกำลังน่าจะขึ้นไปแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะเหมือนวิ่งสันเขาด้วยหรือเปล่าใกล้จะ6 โมงเย็นแล้วนะครับอีก4 นาทีเหลืออีก99 กิโลเมตรนะนี่คือตั้งแต่ขับมาจากเวลาที่ประเมินไว้ผมลืมแล้วตอนแรกที่ผมบอก20:30หรือเปล่าหรือประมาณ20:25ตอนนี้เวลาลดลงมาเหลือ20:05นาทีนะครับลดลงมาแล้วประมาณ20 นาทีนะส่วนหนึ่งคือมันไม่มีจุดให้ผมได้แวะพักแวะถ่ายรูปวิวอะไรเลยนะครับขับอย่างเดียวเนี่ยถ้าได้แวะถ่ายรูปนี่คือน่าจะเลทกว่านี้ไปอีกนี่ตรงนี้วิวสวยนะครับเส้นทางที่เขาวันนี้ความชันโดยรวมเนี่ยหนักกว่าอ่างขางแน่นอนครับขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ยแต่อ่างขางเอาไว้ทดสอบให้ดูนะครับทั้งระบบการทำงานของรีเจนว่าเป็นยังไงบ้างนะครับใช้รีเจนเยอะรีเจนน้อยเราได้ทดสอบใน IM6 ไปแล้วนะมันก็คล้ายกันนะครับคันนี้ก็พาขับไกลให้สมกับชื่อรุ่นเขาหน่อยนะมันไกลกว่า IM6 Long Range นะครับแบตเหลือ 33% นะครับแล้วก็ตั้งแต่ผมบอกตอนนู้นเลยอ่ะที่บอกว่าเหลือ 37% มันก็อยู่แถวๆนี้แหละเพราะมันมีการรีเจนนะครับมองทางซ้ายลงไปเห็นถนนเดี๋ยวเราจะต้องโค้งซ้ายไปนะครับแล้วก็โค้งขวาเห็นตั้งแต่เราขับลงเมื่อกี้เลยนะเนี่ยพอเราขับลงแบบนี้นะครับมันก็รีเจนกลับมาแบตมันก็เลยวนเวียนอยู่แถว30 กว่า%แบบนี้มานานแล้วนะครับระหว่างที่เราขับลงเขาแบบนี้นะครับการรีเจนเนี่ยมันก็ทำให้อุณหภูมิมอเตอร์สูงขึ้นเหมือนกันนะเนี่ยอุณหภูมิขึ้นมาอยู่ที่67 องศานะครับกำลังไฟที่รีเจนอยู่ตอนนี้ก็ประมาณ25 กิโลวัตต์เหมือนที่ผมได้ถ่ายให้ดูไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะถ้าเป็นทางไม่ได้ชันมากแล้วก็ปล่อยไหลลงไปเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยมันก็อยู่ประมาณ-25 กิโลวัตต์นะครับถ้าเร่งความเร็วเนี่ยความเร็วสัก70แล้วก็เบรกโอ้โหคันนี้คือรีเจนแรงจริงครับเมื่อกี้แค่เร่งความเร็วขึ้นมา70แล้วเราก็กดเบรกลงไปมันก็รีเจนได้ระดับ100 กิโลวัตต์แล้วถือว่ารีเจนดีครับก็เหมือนกันกับใน IM6 ที่ได้ทดสอบให้ดูนะครับบางรุ่นเนี่ยเราพยายามเหยียบเบรกแล้วนะมันก็ไม่ขึ้นตัวเลขรีเจนเยอะขนาดนี้นะเนี่ยตรงนี้ปล่อยไหลที่ความเร็ว50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงรีเจนแบบเมื่อกี้ขึ้นไป30 กิโลวัตต์นะครับเดี๋ยวผมลองเร่งให้ดูนะความเร็วตรงนี้นะครับ
ความเร็ว50กดเบรกเนี่ยรีเจนแบบติดลบ88กิโลวัตต์คือรีเจนดีจริงครับขับมาแล้ว9ชั่วโมงนะวันนี้ถ้าขับกลับกรุงเทพนี่คือถึงแล้วนะครับเมื่อวานก็ขับจากกรุงเทพมาเชียงใหม่9ชั่วโมงแต่ยังต้องขับอีกประมาณสัก2ชั่วโมงกว่านะครับถึงจะกลับไปถึงโรงแรมที่เชียงใหม่ใช้เวลานานมากวันนี้แล้วก็ตอนนี้เนี่ยแบตเหลือ 33% นะครับคือขับมาตั้งนานแล้วหลังจากบอกว่าเหลือ 33% มันก็ลงมันก็เพิ่มขึ้นมาเป็น34แล้วก็กลับมาขึ้นแบบนี้นะครับเลยสลับไปมานะครับ34 33แล้วก็เพิ่งจะลดลงมาเหลือ 32% นะครับขับมาแล้ว386กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 17.3 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับจากแบตที่เหลือ 32% เนี่ยถ้าสมมุติว่า 1% วิ่งได้6กิโลเมตรนะครับก็จะไปได้อีกสูงสุดถึงประมาณสัก180กิโลเมตรนะตั้งแต่ขับมาเส้นทางนี้ผ่านมาแค่สัก2จุดเองนะครับที่เป็นจุดชมวิวหลักๆนะไม่ค่อยมีจุดให้ผมแบบขับไปจอดถ่ายรูปรถสักหน่อยเลยจุดที่เป็นไฮไลท์ก็คือตรงสะพานซึ่งฝนตกนะครับ ได้จอดดูวิวจริงๆก็คือช่วงขับจากปลายมาแม่ฮ่องสอนนะที่พาแวะชมวิวนะครับเนี่ยพอเราเริ่มชินกับตัวรถแล้วนะครับการขับเข้าโค้งต่างๆมันก็ถือว่าโอเคดีแล้วอะแต่พอเมื่อวานมันมีการสลับกลับไปขับ Tesla นะรถที่มันรู้สึกเฟิร์มกว่าเวลาเข้าโค้งมันก็จะแบบรู้สึกมั่นใจกว่านะครับแต่มันก็จะแลกมาด้วยกับช่วงล่างที่มันจะแข็งขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วก็ตัวเบาะของคันนี้เนี่ยผมว่าช่วงที่เราขับเข้าโค้งมันก็ถือว่ารับตัวเราไว้ได้ดีอยู่นะครับถ้าคนที่ตัวใหญ่กว่าผมสักหน่อยนะแล้วมันเต็มเบาะพอดีเนี่ยก็จะรองรับได้พอดีเลยของผมมันยังเหลือที่ให้ขยับได้อยู่นิดนึงสไลด์ไปมาเนี่ยเวลาผมเลี้ยวเข้าโค้งไปมานะครับเริ่มจะมืดแล้วนะครับตอนนี้เพิ่งผ่านมา10นาทีจากเมื่อกี้นะครับ6:19 นาทีน่าจะได้ขับเส้นทางโค้งแบบนี้ช่วงกลางคืนเลยนะครับมันก็จะยากขึ้นอีกนะต้องคอยสังเกตพื้นถนนดีๆแต่โดยรวมนะครับถนนหมายเลข1088เนี่ยก็ค่อนข้างดีเลยแหละไม่ค่อยมีทางขรุขระนะครับแต่ก็ต้องระวังไว้นิดนึงเนี่ยทางก็เป็นทางลาดยางแบบนี้นะครับแล้วก็ถนนก็ถือว่ากว้างดีอยู่นะดีกว่าช่วงก่อนหน้านี้นะครับที่ผมบอกว่ามันมีหินอยู่ข้างทางขับมาถึงตัวเมืองแม่แจ่มแล้วนะครับ6:30พอดีระยะทาง 403.8 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน17กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรแบตเหลือ 30% นะครับ 30% เนี่ยเอา5คูณเข้าไปก็ขับจนแบตเหลือ0ต่ำๆเนี่ยต้องได้อีก150กิโลเมตรถ้าเอามารวมกันก็น่าจะขับได้ไม่ต่ำกว่า550นะเพราะว่าขับให้เหลือ5กิโลเมตรต่อแบตเตอรี่ 1% นี่ต้องขับเร็วมากเลยนะครับค่าเฉลี่ยเมื่อวานที่ขับจากกรุงเทพมาเนี่ยเปอร์เซ็นต์หนึ่งก็ยังได้แบบ5กิโลเมตรกว่าๆเลยนะน่าจะ 5.6 เลยนะครับทีนี้ถ้าเราเอา6คูณกับ30เข้าไปเนี่ยก็แปลว่าขับไปต่อได้อีก180กิโลเมตรแต่ยังเหลือให้ขึ้นลงเขาอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันหลังจากขับลงไปถึงที่จอมทองแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยมันจะไม่ค่อยขึ้นลงเขาแล้วมาถึงแยกในเมืองแม่แจ่มนะครับไปเชียงใหม่122กิโลเมตรดอยอินทนนท์22กิโลเมตรนะครับเมื่อกี้ผมแวะไปฉี่ที่ปั๊มบางจากขับมาอีกหน่อยนะครับมีปตท.อยู่ตรงนี้ผมว่าตอนนี้6:30ขอแวะเข้าไปซื้อของกินเซเว่นไว้ก่อนครับกว่าเราจะกลับไปถึงโรงแรมนะช่วงที่แวะซื้อของเซเว่นเมื่อกี้นะครับแล้วก็ดูไปทางด้านหลังรถเนี่ยฝนกำลังไล่หลังมาเลยนะนี่ก็ต้องใช้เวลาอีก1.5 ชั่วโมงนะครับกับระยะทาง68กิโลเมตรเพื่อขับไปถึงแถวจอมทองนะแล้วก็น่าจะบวกไปอีกสักไม่ต่ำกว่า1/2 ชั่วโมงนะครับจากจอมทองกลับไปที่ตัวเมืองเชียงใหม่ออกจากแม่แจ่มนะครับก็ขึ้นเขากันต่อเลย
เป็นทางไปดอยอินทนนท์ด้วยนะครับระยะทางประมาณ22 กิโลเมตรเส้นทางที่ขับอยู่ตอนนี้เป็นทางหลวงหมายเลข1192นะครับถือว่าทางค่อนข้างแคบนะยิ่งขับรถใหญ่แบบนี้มานะครับแบบกว้างเกือบเต็มเลนแบบนี้เนี่ยช่วงที่เป็นรถสวนกันเนี่ยก็จะต้องคอยระวังหน่อยนะครับเมื่อกี้เนี่ยขับผ่านหลักกิโลมาเขาก็เขียนอยู่นะครับว่าดอยอินทนนท์18 กิโลเมตรแล้วป้ายที่เขียนว่า30นั้นมันคืออะไรหรือหมายถึงว่าขับขึ้นไปถึงตรงยอดดอยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับตอนแรกผมก็ว่าเห็นป้ายเขียนว่า22นะขับมาสักพักเขียนว่า30ขับมาอีกนิดเดียวป้ายหลักกิโลเขียนว่า18เลยสับสนว่าตกลงระยะทางหมายถึงไปจนถึงจุดไหนของดอยอินทนนท์นะครับมีทั้ง30 กิโลมีทั้ง20 กิโลทางจุดนี้นะครับนู่นเราเห็นทางอยู่ข้างล่างนะตรงนี้ลงไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นลงผมรู้แล้วป้ายที่บอกว่า30 กิโลเมตรไปดอยอินทนนท์น่ะหมายถึงไปจนถึงยอดดอยนะครับแล้วมันก็จะมีอีกป้ายหนึ่งหรือพวกหลักกิโลเนี่ยหลักกิโลจะเขียนว่าประมาณ10 กว่ากิโลเมตรนะก็น่าจะไปถึงแถวที่ทำการนะครับเนี่ยเขียนว่าดอยอินทนนท์16 กิโลเมตรแต่ถ้ายอดดอยเนี่ยเกือบ30 กิโลวันนี้เราก็แค่ขับผ่านดอยอินทนนท์นะครับไม่ได้ขึ้นไปยอดดอยค่ำแล้วด้วยขึ้นไม่ได้นะครับเมื่อกี้ผมกดดูในแอปพยากรณ์อากาศนะครับขึ้นว่าพระอาทิตย์เนี่ยจะตกตอน 19:00 พอดีนะก็ถือว่าช้าอยู่นะครับตกตั้ง 19:00 ตอนนี้ก็ 6:45 นาทีนะครับก็ยังมีแสงอยู่พอสมควรจริงๆถ้าเมฆไม่เยอะเนี่ยจะสว่างกว่านี้อีกนะโอ้โหเริ่มขึ้นเขาอีกแล้วนะครับขึ้นลงจุดนี้น่าจะเป็นบริเวณที่มองลงมาเห็นเมื่อกี้นะบ้านแม่ปานนะครับตรงนี้ถึงบ้านแม่ปานแล้วก็มีจุดชมวิวโอ้โหผมขอแวะตรงนี้สักจุดออนเป็นทางเลี้ยวไปด้วยนะโอ้โหเดี๋ยวนะครับ เนี่ยเราต้องคอยระวังนะครับแค่จุดจะจอดนี่ก็ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นร้านกาแฟด้วยนะครับถ้ามาช่วงกลางวันแล้วก็ทางนู้นมีจุดชมวิวนะครับแล้วก็มีพระพุทธรูปอยู่บริเวณนี้นะครับตรงนั้นเป็นซุ้มเขียนว่าที่นี่แม่แจ่มนี่นะครับในที่สุดก็ได้แวะดูวิวสักจุดหนึ่งนะครับก่อนที่จะมืดนะทางนั้นยังมีแสงอยู่นะครับถือว่าพระอาทิตย์ตกช้านะวันนี้เดี๋ยวก็จะมืดแล้วนะครับมาดูวิวตรงนี้ก่อนนี่นะครับได้ดูวิวสวยๆก่อนจะมืดแล้วข้างหน้าที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือดอยอินทนนท์นะครับดูวิวกันประมาณนี้นะครับแล้วก็ขับกันไปต่อทางซ้ายเนี่ยเมื่อกี้มันก็มีแยกนะครับที่ขับลงไปทางนู้นต่อแล้วก็เดี๋ยวเราจะขับตรงไปทางดอยอินทนนท์นู้นนะครับก่อนไปนะครับให้ดูสภาพคนขับก่อนนะนี่อีกแป๊บหนึ่งนะถ้า 19:00 ก็คือขับมาแล้ว10 ชั่วโมงนะครับโอ้เลือกเส้นทางนี้อย่างน้อยก็ได้พามาดูกันนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกนะขับเป็นลูปเลยนะครับเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนแล้วก็วนกลับเชียงใหม่มาดูที่ระยะทางที่เราขับมาตอนนี้413 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 17.4 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100 กิโลเมตรนะครับแล้วก็แบตเตอรี่เหลืออยู่ 23% ถ้าเราเอา6คูณกับแค่20นะครับก็จะไปได้อีก120 กิโลเมตรแล้วก็ระยะทางที่ขับไปจุดชาร์จอยู่ที่60 กิโลเมตรนะครับถ้าไปถึงแล้วเนี่ยแบตยังเหลือเยอะพอผมก็จะขับยาวเข้าไปที่โรงแรมเลยนะครับในที่สุดก็ได้แวะลงไปถ่ายรูปสักจุดหนึ่งนะครับนึกว่าจะไม่ได้ถ่ายก่อนมืดซะแล้วนะยังได้ดูวิวกันอยู่นะครับตอนนี้6:53 นาทีเนี่ยยังมีแสงอยู่พอสมควรเลยถนนเส้นนี้เนี่ยน่าจะเป็นเส้นทางที่แยกมาจากทางขึ้นดอยอินทนนท์นะที่เขาบอกว่ามันชันๆนะครับเส้นนี้ผมเคยขับขึ้นดอยอินทนนท์จาก
เส้นทางหลักนะครับที่มาจากจอมทองมันก็จะมีแยกซ้ายเนี่ยที่ออกมาแม่แจ่มน่าจะเป็นเส้นนี้นะเดี๋ยวเราดูนะครับตอนขับไปถึงจุดที่มันร่วมกันระหว่างถนนที่จะขึ้นยอดดอยนะครับก็น่าจะรู้แล้วว่าใช่หรือเปล่าแต่ดูจากความชันขึ้นลงแบบนี้ผมว่าน่าจะใช่นะแล้วดูจากใน Google Map นะครับทางโค้งยังรออยู่อีกเพียบครับ 59 กิโลเมตรกับเวลาอีกประมาณ1ชั่วโมงนู่นครับข้างหน้าเขาลงเนินกันมาแล้ววันนี้ไม่รู้ขับมาแล้วกี่โค้งนะครับน่าจะ 2,000 ได้อยู่นะช่วงที่ขับมาทางขุนยวมนะครับก็มีป้ายบอกว่าประมาณ 1,700 โค้งแล้วนะครับนี่ผมขับมาจะถึงอินทนนท์อยู่แล้วเนี่ยมันต้องถึง 2,000 แหละผมว่าไหนๆก็ขับเส้นนี้แล้วนะครับผมพาดูเส้นทางไปด้วยกันเลยนะดูช่วงค่ำๆนี่แหละทางค่อนข้างแคบเลยนะครับแล้วก็เนี่ยยังมีบารีเออร์กั้นไว้ด้านข้างแต่ก็ดีนะครับคือจุดที่บารีเออร์ตั้งอยู่เนี่ยมันก็เกินเขตถนนออกไปแล้วแหละเมื่อกี้ตอนแรกผมพูดก็คือจะบอกว่ามันชิดถนนแต่มันก็มีระยะห่างอยู่นะครับคือถ้าไม่มีบารีเออร์เลยเนี่ยคือตกลงไปเลยนะครับมันเป็นเหมือนเหวเลยเพราะเรากำลังขึ้นเขาอยู่ตอนนี้แต่ทางเนี่ยแคบมากเลยก็มีป้ายให้ใช้สัญญาณแตรนะครับเสียงแตรดังดีนะคันนี้แล้วก็หลักกิโลบอกว่าอีก12กิโลเมตรถึงดอยอินทนนท์นะครับยังเหลือตั้ง12กิโลเมตรแต่เส้นทางเป็นแบบนี้นะถือว่าค่อนข้างแคบนะเส้นทางแบบนี้ใช้ได้เลยนะครับเส้นทางนี้ ขึ้นลงเนินนะไม่ได้ไปอ่างขางแต่เนินและเขาที่ขึ้นวันนี้ไม่ธรรมดานะครับข้างหน้านี่เลยแบบเดียวกับอ่างขางนะครับ โอ้น่าจะต้องกดแตรหน่อยนะถ้ามีรถสวนลงมานี่ยากเลยนะครับตรงนี้ทำยังไงเพราะมันต้องรอให้รถขึ้นลงได้ทีละเป็นจุดที่แบ่งไว้2ฝั่งพอดีนะครับผมก็งงถ้ารถลงมาอยู่เราจะเห็นได้ไงนึกว่าเอ๊ะหรือมันก็2เลนนะครับคนละฝั่งกันคือพอเรามองไปมันดูแคบๆยังกับเขาปิดไว้ไม่ให้วิ่งคือถ้ามันเป็นเลนเดียวนี่ยังงงอยู่ว่าจะสวนกันยังไงตอนที่เราจะขับขึ้นมาก็แทบจะมองไม่เห็นด้านบนเลยนะว่ามีรถลงไปหรือเปล่านะครับช่วงขึ้นเนี่ยมันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าช่วงลงนะครับยิ่งรถพละกำลังเหลือๆแล้วก็พอเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยมันมีเรื่องระบบรีเจนด้วยก็ไม่น่าห่วงแต่อย่างมอเตอร์ไซค์ที่ขับลงอ่ะแล้วช่วงชันมากๆอ่ะมันคือแทบจะหัวทิ่มลงเลยผมรู้สึกว่าถ้าเป็นขี่มอเตอร์ไซค์นี่มันน่าหวาดเสียวกว่านะช่วงลงทางชันแบบนี้นะครับไหนจะการใช้เบรกอีกแล้วก็ต้องใช้เกียร์ต่ำช่วยละช่วงลงทางชันนะครับคือรถยนต์เนี่ยมันเป็น4ล้อยังไงมันก็ไม่มีลมนะถ้าเราค่อยๆลงไปแต่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยล้มช่วงเนินนี่คือถลายต่อไปอีกตอนนี้แบตเหลือ 19% นะครับคือถ้ามองเห็นแค่เปอร์เซ็นต์แบตจะรู้สึกโอ้มันเหลือน้อยแล้ว 19% แต่ 19% ของพวกรถรุ่นที่เป็น long range นะครับมันก็วิ่งได้ไกลแหละเราก็เอาสัก5คูณดูก็ได้นะครับมันก็ได้เกือบ100โลอยู่นะทางแคบจริงๆครับแล้วตอนนี้ค่ำแล้วด้วยคือผมขับให้มันค่อนไปทางกลางเลนนะครับแล้วมันก็จะเหยียบตาแมวก็เลยมีเสียงดังเข้ามาเรื่อยๆแบบนี้นะครับเนี่ยพอเราสวนกับรถกระบะแบบนี้นะครับต่างคันใหญ่เนี่ยต้องคอยระวังนะต้องขับคันเล็กๆมานะอย่างเช่น EX2 เนี่ยกำลังดีเลยมันถนนเล็กดีนะครับ EX2 ผมว่าน่าจะขับแบบนี้ไหวนะขึ้นเขาขึ้นดอยแบบนี้แต่ถ้าเป็นลูมินแล้วมาเจอเส้นทางแบบนี้ผมว่าไม่น่าจะไหวนะครับน่าจะมอเตอร์ร้อนพอจะเข้าใจแล้วครับว่าทำไม
ไอระยะทางที่บอกว่าไม่กี่กิโลเมตรนะครับแต่ว่าใช้เวลานานมากตรงจุดนี้น่าจะเป็นทางที่แคบที่สุดที่วันนี้ขับแล้วนะผมว่ามันแบบพอดีกับรถ1คันต่อเลนพอดีเลยนะครับบางช่วงเนี่ยยังมีคอนกรีตคล้ายๆฟุตบาทนะครับแล้วก็บางจุดก็มีหินด้วยโหเนี่ยขับกลางคืนเนี่ยมันอันตรายตรงนี้แหละครับอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยพอขับกลางคืนมันอันตรายแบบนี้นะครับกลางวันก็ยังมองยากเลยหินที่มองอยู่ข้างทางนี่กลางคืนอีกนะครับนอกจากเราจะต้องดูว่าพื้นเนี่ยมันมีหลุมหรือเปล่าต้องระวังขอบทางมีก้อนหินด้วยนะครับยังขึ้นอีกนะครับยังขึ้นได้อีกโอ้โหเอาเข้าไปยังไม่หมดนะครับยังขึ้นต่ออีก8 กิโลเมตรดอยอินทนนท์นะครับขึ้นไปยังขึ้นต่อเนื่องนะครับผมนึกว่าใกล้จะหมดแล้วนะโอ้โหเนี่ยเมื่อกี้ไม่ได้สังเกตดีๆนะเป็นแท่งพลาสติกนะครับขึ้นต่อเนื่องครับขึ้นต่อเนื่องนี่ก็คงอารมณ์ขึ้นอ่างขางแล้วมั้งเนี่ยขึ้นมานานแล้วนะครับยาวๆเลยนะครับตอนนี้คือถนนหมายเลขอะไรกันแน่เดี๋ยวนะครับอ๋อเขาบอกว่าอีก 7.6 กิโลเมตรนะครับเลี้ยวเข้า1009ที่ขับลงจากน่าจะเป็นขับลงจากดอยอินทนนท์แหละครับแต่ว่าที่เราขับอยู่ตอนนี้เนี่ยก็คือ1192นะครับโอ้โหผมต้องมองพื้นถนนให้ดีขึ้นนะจะขับแบบเหยียบเส้นเลนก็ไม่ได้นะเพราะว่าติดตาแมวมันก็ตึกอยู่อาจจะต้องคล่อมไปเลยนะแต่ว่าทางมันโค้งเยอะนะครับเราก็มองไม่เห็นรถที่สวนมาผมก็เลยพยายามไม่คล่อมนะเนี่ยรถสวนมาแล้วเมื่อกี้ไฟมันเป็นทางเนินนะครับก็สาดเข้าตาเต็มยิ่งมองไม่ค่อยเห็นพื้นอยู่ด้วยโอเคครับตอนนี้ยังไม่มืดมากนะ1:05 นาทีนะครับยังดีนะเราน่าจะขับพ้นแถวๆนี้ก่อน 20:30 นะตอนนี้ก็ยังขึ้นเขาอยู่นะครับยังไม่ลงเลยนะเนี่ยมันเหมือนลงนิดนึงนะครับแล้วมันก็ขึ้นผมว่าน่าจะสุดได้แล้วมั้งเดี๋ยวนะครับรอดูจุดที่มันมองไปรอบๆได้หน่อยบ้านป่าบงเปียงนะครับผมว่าเราน่าจะขึ้นมาสุดได้แล้วแหละคิดว่าหมอกเริ่มลงแล้วนะครับตอนนี้ระบบไฟสูงอัตโนมัติทำงานนะครับหน่วยพิทักษ์แม่แจ่มตรงจุดนี้ตัวระบบไฟสูงอัตโนมัติเนี่ยผมคิดว่าน่าจะทำงานได้โอเคแล้วนะตอนเอา IM6 Long Range มารีวิวตอนนั้นก็ระบบไฟสูงทำงานได้โอเคนะครับตัวไฟสูงเนี่ยจะทำงานที่ความเร็วประมาณ38 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะพอผมขับความเร็วต่ำเนี่ยเขาก็ปิดไฟสูงลงนะครับแล้วก็เมื่อกี้มีเตือนว่าแบตเตอรี่ต่ำนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 15% เพราะว่าเราขับขึ้นเนินมาเรื่อยๆนะเดี๋ยวรอตอนขับลงนะครับค่อยได้แบตคืนโอเคตรงนี้เนี่ยเราเห็นทางตรงยาวๆผมก็จะอยู่กลางเลนไว้ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะพอความเร็วสักประมาณ37นะครับ37ไฟสูงก็เปิดมาแล้วจริงๆผมไม่ค่อยอยากจะขับให้มันทับตาแมวนี้เลยมันตึกอยู่แต่ถ้าขับชิดซ้ายเกินเนี่ยอันนั้นก็อันตรายไปอีกโอ้โหเห็นลำแสงเต็มเลยนะครับทำไมไฟทางขวามันส่องไปทางก็กลางรถพอดีแหละส่องเข้าไปตรงกลางโอ้เห็นระบบไฟสูงแบบเต็มนะครับอันนี้คือไฟสูงนะเห็นเป็นลำแสงเลยนะโอ้โหแทบมองไม่เห็นทางนะครับตอนนี้ขับอยู่ระหว่างทางที่จะไปดอยอินทนนท์นะครับจากแม่แจ่มคือก็ยังขึ้นเนินมาอีกเรื่อยๆนะเรียกว่าขึ้นเขาแล้วกันนะไม่ให้ขึ้นเนินขึ้นมายาวๆแล้วโอเคตรงนี้
มองเห็นได้ชัดขึ้นนะครับเมื่อกี้หมอกลงหนักนะผมลองเอาแอป Car Scanner มาดูนะครับอุณหภูมิมอเตอร์ก็ไม่ได้สูงเกินนะแล้วก็สูงสุดคิดว่าคือ72องศานะครับวันนี้ไม่แน่ใจว่าสูงช่วงเมื่อกี้หรือเปล่าไม่ได้เอามาเปิดดูนะครับแต่ว่ามันจะมีจำค่า max ไว้คราวนี้ผมว่ากดดูความสูงหน่อยตอนนี้คือสูงสุดหรือยังตอนนี้ยังไม่ใช่จุดที่สูงสุดนะครับที่เราขับมาวันนี้เหมือนว่าสูงสุดคือประมาณ 1,460 เมตรจากระดับน้ำทะเลตอนนี้ก็คือเป็นกราฟแบบตั้งชันขึ้นเลยนะช่วงที่ขับอยู่นี้นะครับโอ้โหแล้วด้านหลังเนี่ยไม่มีรถตามมาเลยนี่ครับเปิดกล้องด้านหลังมากล้องยังมองได้ชัดดีอยู่นะดูสว่างกว่าที่ตาเห็นนะครับเนี่ยมองไปกล้องด้านข้างเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นรถสวนมาพอดีคือมันเป็นช่วงเนินนะครับเขาเลยปิดไฟสูงช้าหน่อยแต่ก็ปิดลงมาอยู่นะแล้วก็ผมลองอย่างนี้ดีกว่าถ้าผมเปิดไฟฉุกเฉินนะครับเขาเอากล้องมาให้ดูนะครับด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะมองกล้องไปด้วยได้เลยจริงๆถ้าเราอยากดูแบบนี้ก็คือเปิดตัว Reading Night Mode นะครับเมื่อกี้ผมเปิดแบบง่ายๆก็คือเปิดไฟฉุกเฉินเส้นทางนี้นี่ไม่ธรรมดานะครับเลยถ่ายให้ดูไปด้วยกันเลยนะใครจะมาก็เตรียมใจไว้หน่อยนะครับแต่ถ้าเอารถไฟฟ้ามาไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่หรอกก็อาจจะมีห่วงนิดนึงก็คือแบตเตอรี่นะครับถ้าแบตเหลือเยอะก็ไม่น่าห่วงแล้วก็ถ้ารถไซส์ใหญ่ๆนะครับขับเส้นทางนี้เนี่ยต้องคอยระวังแล้วก็อีกอย่างที่เจอเมื่อกี้นะครับถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์สวนมาเนี่ยพวกระบบไฟสูงอัตโนมัติมันจะไม่ค่อยดับลงต้องคอยระวังตรงนี้นะครับส่วนถ้าเป็นรถใหญ่เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหานะเมื่อกี้ถ้าอยู่ในระดับที่โอเคเนี่ยไฟสูงออโต้ก็ปิดลงทันทีนะครับผมว่าตอนนี้ GPS มันไม่อัปเดตแน่ๆเลยมันเหมือนค้างอยู่ที่เดิมนะครับแต่ว่าหลักกิโลเนี่ยบอกว่าอีกสักประมาณ3 กิโลเมตรนะน่าจะถึงจุดที่เชื่อมต่อกับถนนหมายเลข1009นะครับแล้วทำไม GPS ผมค้างเนี่ยโอ้มีรถสวนมานะครับปึ๊บเนี่ยพออยู่ในระดับที่โอเคนะครับไฟสูงก็ปิดลงมาทันทีเมื่อกี้ผมน่าจะไปโดนปุ่มกล้องที่มือถือนะครับไม่รู้ทำไมมันทำให้ตัวแผนที่ค้างไปด้วยนะกลับมาใช้ได้แล้วนะครับอีก 2.3 กิโลเมตรโอ้โหหมอกลงหนักมากด้านข้างก็มีต้นไม้ยื่นเข้ามาถนนอีกนี่ครับพอกลางคืนแล้วมันขับยากนะผมเลยบอกว่าอยากขับพ้นช่วงเขาเนี่ยก่อนจะมืดนะแต่ก็ไม่ทันนะครับมัวแต่ทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดทางที่ขับมาเส้นนี้ไม่มีรถตามหลังผมมาสักคันเดียวเลยนะเจอแต่รถสวนอย่างเดียวเลยอ่ะก็คงไม่มีใครเขาขับมาดอยอินทนนท์เวลานี้มั้งครับมีแต่ขับกลับกันนะนี่ยังดีนะครับเหมือนฝนเพิ่งหยุดไปด้วยคิดดูครับว่าถ้าตอนนี้เนี่ยฝนตกหนักด้วยเนี่ยโหมองทางยากไปอีกนะครับเอาไปอีก1โค้งนะครับแล้วก็ยังขึ้นเขาอยู่นะตอนนี้อยู่ที่ระดับ 1,500 เมตรจากระดับน้ำทะเลแล้วนะครับขึ้นมาเรื่อยๆนะโอ้ยเส้นทางขับยากจริงครับทางก็แคบหมอกก็ลงหนักเหมือนพามารีวิวเส้นนี้มากกว่านะครับเส้นอื่นๆผมยังไม่ได้ถ่ายให้ดูยาวขนาดนี้เลยอะเท่ากับว่าถ้าเป็นการขับมาจากทางนู้นนะครับ
มันคือลงแบบยาวๆเลยนะเพราะนี่ขึ้นมาตลอดทางนะครับแต่มันไม่ได้ชันขึ้นหนักแบบทีเดียวอ่ะมันทางมันยาวไปเรื่อยๆมองไม่ค่อยเห็นทางนะโอ้โหแทบจะมองไม่เห็นอะไรอยู่แล้วนะครับมันทางมันโค้งไปทางนี้เนี่ยผมต้องมองผ่านกระจกไปก่อนอีก900เมตรครับเอาละใกล้จะถึงปลายทางแล้วนะครับโอ้ยนี่ขนาดว่าใกล้ถึงปลายทางแล้วนะแล้วก็ไม่มีไฟถนนเลยนะครับคือมีเสาไฟผ่านไปบริเวณนี้นะจริงๆเอาไฟแสงสว่างมาติดบางจุดก็น่าจะดีนะครับเนี่ยผมต้องขับกลางถนนไปก่อนนะครับถ้ายังไม่มีรถสวนมานะเอาข้างหน้าเขามีอะไรหรือเปล่าหรือว่าต้นไม้อะไรยังไงทางพังหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับมีเจ้าหน้าที่นะก่อนหน้านี้น่าจะต้นไม้ล้มลงมานะครับดูจากเนี่ยตรงนี้เขามาตัดต้นไม้กันแล้วตรงนี้มันเป็นเหมือนจุดที่สูงสุดหรือเปล่าเนี่ยแล้วมันก็ลงแล้วนะครับตรงนี้หัวลงจุดนี้1,624 เมตรนะครับจุดสูงสุดณตอนนี้นะแล้วก็เป็นตัวเลขจากในแอปด้วยนะครับอาจจะไม่ได้อ้างอิงแบบตรงเป๊ะกับการวัดที่พื้นที่จริงนะครับแต่ในแอปจุดนี้คือสูงสุดของวันนี้เลยแล้วก็เหลืออีก300 เมตรนะครับเริ่มขับลงแล้วนะถ้ายังไม่มีรถสวนมาผมขับกลางเลนไปก่อนนะครับมันแทบจะมองไม่เห็นเลยก็ดีนะครับเจ้าหน้าที่มาเคลียร์ทางให้นี่ขนาดว่ามืดแล้วนะนี่ถ้าขับมาแล้วมันมีต้นไม้ขวางนี่ก็ลำบากนะครับมีรถสวนขึ้นมาแล้วมาถึงแล้วนะครับแยกตรงนี้ซ้ายไปยอดดอยอินทนนท์นะครับขวาไปจอมทองจริงด้วยนะครับก็เป็นจุดที่ผมคิดไว้เลยนะเนี่ยด่านตรงนี้นะครับตอนที่ขึ้นดอยอินทนนท์มาแล้วมันมีแยกเลี้ยวซ้ายในที่สุดก็ได้ขับมาเส้นทางเมื่อกี้แล้วนะโอ้ยากจริงครับแล้วได้ขับขาขึ้นด้วยนะครับไม่ได้ถ้าขับขาลงก็อีกความรู้สึกหนึ่งนะแต่ว่าถ้าเป็นรถไฟฟ้ามันไม่น่าห่วงมากนะครับยกเว้นบางคันนะเนี่ยเส้นทางแบบนี้นะครับบางคันที่ผมบอกคือเราไม่สามารถใช้ความเร็วสูงช่วงลงได้เราต้องคอยใช้เบรกช่วยอาจจะต้องระวังหน่อยนะครับทางมันแคบทางแคบขนาดนั้นเราก็ใช้ความเร็วสูงมากไม่ได้ด้วยยิ่งถ้ามีรถอยู่ข้างหน้าเราด้วยนะครับมันก็จะต้องค่อยๆไหลลงไปหรือไม่ก็แตะเบรกเนี่ยก็ต้องคอยระมัดระวังนะครับเราก็ดูจุดนี้สิครับมองไม่เห็นทางเลยหมอกหนักนะครับทางด้านขวาที่ผมหันไปเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นการลงยาวๆแล้วนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 11% นะครับณจุดนี้แต่คือเราขึ้นเขามาตลอดทางนะครับเดี๋ยวพอตอนนี้แหละมันเป็นการลงแบบยาวๆแล้วที่ผมบอกนะให้ใช้ระบบรีเจนนะครับก็ปล่อยให้รถไหลไปแล้วก็แตะเบรกบ้างบางจุดถ้ามันเร็วเกินไปนะครับเราก็จะเริ่มได้ไฟกลับมานะครับตอนนี้429กิโลเมตรนะแบตเหลือ 11% นะครับเดี๋ยวดูว่าตอนเราขับลงไปถึงข้างล่างแล้วเนี่ยระยะทางกี่กิโลเมตรแล้วก็ได้แบตกลับคืนมากี่เปอร์เซ็นต์จากตอนนี้ตอนนี้ 12% เริ่มนับจาก 12% แล้วกันครับที่ระยะทาง429กิโลเมตรจากนี้ไปเนี่ยก็เป็นการขับลงทางชันแบบยาวๆนะครับค่อยๆลงไปเรื่อยๆหลังจากที่เราขับขึ้นมาเมื่อกี้นะครับอีก34กิโลเมตรนะครับถึงจะลงไปถนนหมายเลข108ก็หมายเลขเดิมนะครับที่เราขับมาจากแม่ฮ่องสอน
คือถ้าเราขับตาม108ตลอดเนี่ยมันก็จะวนมาตรงนี้แหละแต่ระยะทางจะไกลกว่ากันนะครับไกลกว่าแต่ไม่ต้องมาขึ้นเขาแบบเมื่อกี้เลยขับมา4กิโลเมตรได้แบตคืนมา 1% และ 1% ที่เราได้คืนมาเนี่ยถ้าเราขับไม่ได้เร็วมากนะครับเราจะขับต่อได้อีก6กิโลเมตรเนี่ยคือประโยชน์ของรถไฟฟ้านะครับขนาดว่าขับมาแล้วตั้ง4กิโลเมตรนะได้แบตคืนมาเอามารวมกันนะครับเท่ากับว่าขับได้ถึง10กิโลเมตรเลยนะระยะทางรวมนะครับขับมา4กิโลเมตรลงเนินได้แบต 1% ก็เท่ากับว่าขับได้ต่ออีก6กิโลเมตรในทางราบนะครับถ้ายังคงลงเนินไปแบบนี้เนี่ยมันก็ยังรีเจนกลับมาอยู่เรื่อยๆขับมาถึงหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะครับที่เป็นจุดที่มีพวกสำนักงานแล้วก็มีจุดสำหรับกางเต็นท์นะครับถ้าเป็นช่วงฤดูท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็กางเต็นท์กันบริเวณนี้นะผมจอดตรงนี้สักนิดนึงถ่ายภาพว่ามาถึงจุดนี้แล้วนะครับลงไปถ่ายภาพจุดเมื่อกี้นะครับแทบจะมองไม่เห็นรถเลยเห็นแต่ไฟหน้ากับป้ายอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะครับแล้วก็ข้างหน้านะครับบริเวณตรงนี้แหละแยกหน้าเนี่ยมีป้ายว่าแยกไปสถานีเกษตรนะครับเมื่อตอนนู้นเลยผมก็มาขึ้นดอยอินทนนท์นะแล้วก็กะว่าตอนกำลังจะกลับเข้าเมืองนี่แหละครับช่วงเย็นๆว่าจะแวะไปดูแถวสถานีเกษตรว่ามีอะไรให้ดูบ้างเอา Audi e-tron มานะครับแล้วก็ขับตามรถคันหน้ามาเรื่อยๆเนี่ยพอเราขับใกล้เขาเกินนะครับมันมีหลุมสังเกตไม่ทันไงก็ตกหลุมเรียบร้อยเลยนะครับยางแตกยางรั่วคือมันปะไม่ได้เลยแหละผมก็เลยต้องระวังแบบสุดๆนะครับยิ่งวันนี้เนี่ยที่รู้ว่าจะขับมาเส้นทางแบบนี้นะครับเลยระวังมันตลอดทางอ่ะตอนนี้ก็ยังต้องระวังอยู่นะครับใกล้จุดเดิมนะตอนนั้นต้องสไลด์กลับเลยนะครับสไลด์กลับจากดอยอินทนนท์กลับเข้าไปที่ตัวเมืองเชียงใหม่แล้วก็สั่งยางจากกรุงเทพมานะครับเพราะว่ายางของ Audi เนี่ยก็เป็นล้อไซส์ใหญ่เหมือนกันนะถ้าจำไม่ผิดไม่21ก็22นิ้วนะครับคันนี้ยัง20นิ้วนะมาดูที่จอภายในรถนะครับถ้าขับเส้นทางมืดแบบนี้เนี่ยตัวแสงเราสามารถปรับลงได้ต่ำสุดเลยนะครับสำหรับจอด้านหน้าคนขับเนี่ยตอนนี้พื้นหลังมันออกไปทางโทนสีดำสีเทาก็ไม่ได้แยงตามากนะแต่ถ้าเป็นส่วนด้านบนเนี่ยคือความดำของเขาเนี่ยมันยังไม่ได้แบบมืดสนิทนะมันก็ออกไปโทนเทาๆอาจจะรู้สึกแยงตาแค่นิดหน่อยนะครับสำหรับบางคนนะแต่ว่าฝั่งนี้เนี่ยพอเราเปิดเป็นแอป Google Map นะครับพื้นหลังเนี่ยมันออกไปทางโทนสีฟ้าเราจะรู้สึกว่าบริเวณตรงนี้เนี่ยมันแยงตาเรามากกว่าเดี๋ยวผมจะลองกดให้ไปหน้าโฮมดูนะครับถ้าเป็นหน้าโฮมแบบนี้เนี่ยอาการแยงตาเนี่ยน้อยกว่านะครับแล้วก็สำหรับจอตรงกลางเนี่ยเราสามารถกดปิดได้นะครับคือถ้าไม่ปิดเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าจอตรงกลางเนี่ยมันแยงตาถ้าเป็นถนนมืดๆแบบนี้นะครับตอนนี้พอกดปิดจอตรงกลางลงไปแล้วบริเวณตรงนี้ก็จะมืดแล้วนะครับไม่ได้มาแยงตาเราละขับลงมาถึงด่านตรวจจุดที่1นะครับสำหรับการขับขึ้นดอยอินทนนท์นะระยะทางทั้งหมด457กิโลเมตรแล้วนะครับที่ขับมาวันนี้แล้วก็ถ้านับจากจุดที่ผมบอก429กิโลเมตรเนี่ยเราขับลงมาตรงจุดนี้ก็ประมาณ28กิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 16% ขับมา28กิโลเมตรได้แบตคืนมาอีก 4% 4% ที่ว่าเนี่ยถ้าเราไม่ได้ขับแบบเกิน110ขึ้นไปนะครับ 1% มันก็ได้6กิโลเมตรกว่า64เท่ากับ24กิโลเมตรเอา24กิโลเมตรมารวมกับ28กิโลเมตรที่เราขับมานะครับเท่ากับว่าเราจะขับได้ระยะทางรวมสักประมาณ50กิโลเมตรจนแบตกลับไปเหลือ 12%
เท่าเดิมนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราขับลงมาแล้ว28กิโลเมตรถูกไหมครับโดยที่เราได้แบตคืนกลับมาด้วยแล้วไอ้ 4% ที่ได้คืนกลับมาเนี่ย 1% มันจะขับได้ประมาณสัก6กิโลเมตรไงครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของรถไฟฟ้านะช่วงขับขึ้นเขาก็จะเห็นว่ากินไฟหน่อยพอขับกลับลงมาเนี่ยมันก็ได้รีเจนไฟกลับคืนมานะครับด้านหน้าเนี่ยก็เป็นถนนหมายเลข108นะครับที่จะขับกลับไปตัวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่เหลืออยู่ 15% นะครับแล้วก็ระยะทางที่ต้องขับกลับโรงแรม71กิโลเมตรผมว่าเราน่าจะขับกลับไปถึงโรงแรมได้อยู่นะครับใช้ความเร็วสักประมาณ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยน่าจะพอได้อยู่นะ80-100สลับกันไปนะครับเดี๋ยวถ้ามันเหมือนแบตจะไม่พอแล้วค่อยขับช้าลงนะครับตอนนี้ก็ใช้ความเร็วสักประมาณ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปก่อนนะจากจุดนี้ขับกลับไปที่พักระยะทาง68กิโลเมตรนะครับตอนแรกเนี่ยทำไมผมจำเป็นขับสักครึ่งชั่วโมงนะสรุปขับอีก1ชั่วโมงนะครับไปถึง3ทุ่มพอดีแบตลดเหลือ 14% แล้วนะครับจะได้ลุ้นในช่วงท้ายหรือเปล่าเนี่ยช่วงท้ายอาจจะต้องแบบขับ80หรือเปล่าแต่พอเข้าใกล้ตัวเมืองแล้วอ่ะเราก็ขับความเร็ว100ไม่ได้แล้วอ่ะมันก็ช้าลงด้วยสภาพเส้นทางนะครับเหมือนกับเส้นทางที่เราขับมาวันนี้เนี่ยมันก็ต้องตามสภาพเส้นทางนะครับจะขับเร็วกว่าที่ผมขับก็ไม่ได้นะโค้งเยอะขนาดนั้นจะขับเกิน 40-50 ก็ทำได้ยากนะครับก็มีถนนหมายเลข108ที่เราขับออกจากแม่ฮ่องสอนแหละที่พอจะทำความเร็วได้บ้างนะครับด้านซ้ายมือที่กำลังจะขับผ่านนี้ก็คือปั๊มบางจากดอยหล่อนะครับเนี่ยมีตู้ PEA 2 ตู้นะครับ50กิโลวัตต์ที่ตอนแรกวางแผนว่าจะมาชาร์จที่จุดนี้นะครับถ้าแบตเหลือน้อยเกินไปนะขับผ่านหน้าปั๊มบางจากเนี่ยแบตเหลือ 14% นะครับ 14% เราคิดแค่ 10% ก่อนนะแบต 1% วิ่งได้6กิโลเมตรต่ำๆเนี่ยมันจะไปได้อีก60กิโลเมตรและแบตน่าจะเหลือ 4% แต่ที่โรงแรมเนี่ยอีก63กิโลเมตรนะครับก็พอได้ลุ้นนะอาจจะไปถึงแล้วแบตเหลือสัก 4-5% นะครับแล้วก็พอเป็นทางตรงแบบนี้นะครับผมก็เซตระบบการรีเจนเป็นปิดไว้พอผมยกเท้าจากคันเร่งเนี่ยมันก็จะไหลไปเลยนะครับตรงนี้ก็เหมือนลงเนินอยู่หน่อยๆนะครับเนี่ยรถก็ไหลไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราเปิดรีเจนไว้หนักเหมือนกับตอนที่ลงเขาอ่ะความเร็วมันจะลดลงสุดท้ายเราก็เร่งความเร็วกลับขึ้นมาใหม่นะครับแวะด่านชั่งน้ำหนักนะครับน้ำหนักรวม 2,560 กิโลกรัมนะครับตั้งแต่เมื่อวานที่ขับมาจากกรุงเทพนะครับก็ไม่ได้แวะด่านชั่งน้ำหนักเลยนะจุดที่จะแวะมันก็ปิดนะครับเลยได้มาชั่งน้ำหนักเอาเมื่อกี้นะครับ 2.5 ตันนะบรรทุกปูนมาเพิ่ม240กิโลกรัมนะครับแล้วก็ตอนนี้แบตเหลือ 9% นะครับมีการเตือนขึ้นมาบนหน้าจอนะว่าแบตเหลือน้อยแล้วให้หาที่ชาร์จได้แล้วนะครับแล้วก็ถนนตรงนี้เป็นคลื่นนะครับขับเพลินๆแล้วก็ขึ้นมา110อยู่ดีนะแบตเหลือ 8% แล้วนะ 8% กับระยะทาง36กิโลเมตรนะครับกลับถึงโรงแรมอาจจะเหลือสัก1หรือ 2% ก็ได้นะครับจากตอนแรกคิดว่าเหลือสัก 4-5% อันนี้เป็นการทดสอบให้ได้ดูกันนะครับว่าสามารถทำระยะทางแบบไม่ต้องชาร์จได้หรือเปล่านะการขับให้แบตเหลือน้อยๆแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพแบตนะครับถ้าทำบ่อยๆนะจริงๆเราชาร์จตั้งแต่ที่จอมทองแล้วก็ได้นะครับมีสถานีชาร์จหรือว่าวันนี้เนี่ยเราเสียบชาร์จตั้งแต่แม่ฮ่องสอนนะครับชาร์จให้แบต 100% เลยก็ได้นะครับหรือจะชาร์จแค่ 90% มันก็พอที่จะขับกลับถึงเชียงใหม่ได้แบบสบายไม่ต้องลุ้นแบบนี้แล้วนะครับหรือว่าเราชาร์จ 100% จากแม่ฮ่องสอนนะครับเผื่อว่าเราขับกลับมาทางแม่แจ่มแวะเที่ยวหรือไปเที่ยวทุ่งบัวตองนะครับหรือจะขับขึ้นไปเที่ยวบนยอดดอยอินทนนท์เนี่ยถ้าชาร์จ 100% มาจากแม่ฮ่องสอนเนี่ยผมว่าไม่น่าห่วงแบบนี้นะครับเพราะว่าวันนี้ที่เราขับออกมาจากแม่ฮ่องสอนน่ะแบตเราเหลือแค่ 62% นะครับถ้าวันนี้เราชาร์จเต็ม 100% มาจากแม่ฮ่องสอนนะครับ
ก็คือบวกกลับขึ้นไปอีก 38% นะ 38% มาบวกกับตอนนี้ที่แบตเหลือ 8% เท่ากับว่าตอนนี้แบตเราน่าจะเหลือสักประมาณ 46% นะครับถ้าชาร์จเต็มร้อยมาจากแม่ฮ่องสอนขับแบบเส้นทางวันนี้นะครับแต่ที่ผมบอกก็คือขับจริงเนี่ยเราก็ต้องมีแวะเที่ยวหรือจะเลี้ยวไปทางนั้นทางนี้บ้างขึ้นไปดอยอินทนนท์แบบนี้นะครับมันก็พอนะถ้าชาร์จมา 100% ขับมาถึงถนนเชียงใหม่ซุปเปอร์ไฮเวย์แล้วนะครับเหลืออีกประมาณ 5.8 กิโลเมตรนะครับถึงที่โรงแรมแล้วก็แบตเหลืออยู่ 3% คิดว่าถึงสบายๆนะครับสรุปว่าความเร็วที่ผมใช้เนี่ยตั้งแต่ขับกลับมาถ้าเป็นช่วงทางโล่งๆแบบนี้นะครับก็อยู่ในความเร็วประมาณ 90 ถึง 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับขับแบบปกติเลยนะครับวันนี้ไม่ได้เน้นแบบประหยัดพลังงานนะครับก็พาขึ้นเขาขึ้นดอยจัดเต็มแล้วก็ผมเปิดฟังเพลงมาตลอดเวลาเลยนะครับเวลาที่ไม่ได้อัดคลิปก็คือเปิดเพลงเปิดไม่ได้ก็คือในช่วงที่แบบไม่มีสัญญาณมือถือนะครับเปิด YouTube ไม่ได้ข้างหน้าเนี่ยใกล้จะถึงที่พักแล้วนะครับแล้วก็รถเยอะพอดีนะตอนนี้แบตเหลือ 2% แล้วนะครับผมจะลองอัตราเร่งให้ดูนะแต่คันเร่งลงไปเนี่ยมันก็ดึงออกไปอยู่นะครับนี่ในโหมดคอมฟอร์ตนะวันนี้เราขับในโหมดนี้ตลอดทั้งวันนะครับไม่ได้เปลี่ยนไปโหมดสปอร์ตไม่ได้เปลี่ยนไปโหมดอีโคอะไรเลยนะแล้วก็ช่วงขึ้นเขาเนี่ยจริงๆถ้าเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยมันก็จะแรงดีกว่านี้นะครับวันนี้ผมก็ไม่ได้ดูในเรื่องโหมดเลยนะทุกทีถ้าพาไปขึ้นอ่างขางนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตนะพาขึ้นแบบจัดเต็มนะครับวันนี้ก็ขับโหมดคอมฟอร์ตตลอดทั้งวันเลยมันก็รู้สึกว่าพละกำลังเหลือๆแล้วนะครับไม่ได้ต้องพยายามอะไรเลยมีแค่ต้องดูทางให้ดีนะครับในที่สุดก็กลับมาถึงแล้วนะครับนี่จะ3 ทุ่มแล้วนะครับ2 ทุ่ม 53 นาทีรถยังเยอะอยู่เลยนะโอ้โห ลองเร่งความเร็วดูนะครับเมื่อกี้ดึงอยู่นะแบตเหลือ 2% ยังพุ่งอยู่เลยนะครับเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยโอ้โห จะถึงหน้าโรงแรมแล้วนะครับอันนี้ไม่กลัวแล้วนะปล่อยไหลเข้าโรงแรมไปเลย กลับไปชาร์จที่โรงแรมนะครับมาถึงแล้วนะครับระยะทาง 539.5 กิโลเมตรแหมอีกนิดเดียวเองนะจะเป็น 540 เลขกำลังสวยนะครับจะขับไปวนก็ยังไงอยู่นะเนี่ยวนรอบหน้าโรงแรมสักรอบหนึ่งเนี่ยน่าจะได้ระยะแต่ก็เกิน 540 อีกครับแบตเราเหลือ 2% นี่วิ่งได้อีกประมาณต่ำๆก็10 ถึง 12 กิโลเมตรนะครับในที่สุดก็ขับกลับมาถึงที่พักได้โดยที่แบตยังเหลือนะครับแบตเหลืออยู่ 2% ระยะทางที่โชว์บนหน้าจอจะวิ่งได้อีก17 กิโลเมตรนะครับแล้วก็จริงๆเราขับมา 537.5 กิโลเมตรนะครับเมื่อกี้เนี่ยผมเปิดผิดหน้ามาเปิดหน้า current mileage นะครับอันนี้เนี่ยเมื่อเช้าผมก็แปลกใจนะทำไมมันไม่รีเซ็ตเป็น0มันขึ้นว่า 2.1 กิโลเมตรทั้งที่จอดมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็หน้านี้เนี่ยเราไม่สามารถรีเซ็ตได้นะครับตอนแรกผมเข้าใจว่าพอเราจอดทิ้งไว้นานๆมันก็จะรีเซ็ตเองนะคือเมื่อเช้าไม่ได้ขับไปไหนเลยนะครับแต่ระยะทางขึ้น 2.1 กิโลเมตรแล้วก็ตั้งแต่ชาร์จครั้งล่าสุดนะครับ537 กิโลเมตรแล้วก็มาดูที่ตรงนี้ที่ผมรีเซ็ตเมื่อเช้านะครับก่อนจะขับออกไป 537.5 กิโลเมตรใช้เวลาขับทั้งหมด 11 ชั่วโมง 18 นาทีค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 16.7 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับเวลาที่ใช้ไปทั้งหมดวันนี้ 11 ชั่วโมง 55 นาทีนะครับเกือบ 12 ชั่วโมงเลยนะก็ใกล้เคียงกับใน Google Map ที่ผมลองกดลงโลเคชันไว้นะครับว่าขับไปแม่ฮ่องสอนแล้วก็วนกลับทางดอยอินทนนท์เนี่ยก็จะใช้เวลาใกล้เคียงกันนี้เลยนี่นะครับที่เราขับขึ้นไปสูงสุดวันนี้ 1,625 เมตรจากระดับน้ำทะเลแล้วก็มาดูที่กราฟความชันนะครับขับออกจากตัวเมืองเชียงใหม่นะครับขึ้นเขาไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ลงมาที่ตัวเมืองปายออกจากปายนะครับขึ้นเขาต่อคราวนี้ลงแล้วก็ขึ้นลงขึ้นสลับกันแล้วก็ลงมาถึงที่จุดนี้
ตรงนี้ก็คือที่แม่ฮ่องสอนนะครับที่ต่ำๆอยู่ด้านล่างตรงนี้ออกจากแม่ฮ่องสอนนะครับขับเส้นทาง108เนี่ยขึ้นต่อนะครับขึ้นแล้วก็ลงนะครับแล้วก็มาขึ้นหนักสุดเลยก็คือตอนที่ออกจากแม่แจ่มนะครับที่ขับมาดอยอินทนนท์นี่ครับและที่สูงสุดวันนี้นะครับก็คือจากแม่แจ่มไปดอยอินทนนท์นะครับที่ขับเส้นทางแคบๆทางนั้นแหละแล้วก็ตรงนี้เนี่ยยังไม่ใช่ยอดดอยอินทนนท์ด้วยนะครับมันต้องขับขึ้นไปอีกนะหลังจากนั้นนะครับก็ขับลงยาวๆมานะครับแล้วก็กลับมาที่ตัวเมืองแล้วก็ความเร็วในช่วงท้ายนะครับตรงนี้เนี่ยความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักมาเลยนะครับและเมื่อเช้าที่ผมได้บอกไปนะครับเราชาร์จแบบเหมาจ่าย350 บาทกับแบต100 กิโลวัตต์อเวอร์เนี่ยเท่ากับว่าวันนี้เนี่ยเราเสียค่าชาร์จ350 บาทแล้วก็เดี๋ยวผมเสียบชาร์จอีกนะครับพรุ่งนี้จะทำทริปแบบขับประหยัดนะครับจากเชียงใหม่ถึงกรุงเทพจากแบต 2% นี่แทบจะแบตเกลี้ยงอยู่แล้วนะครับถ้าสามารถขับจากเชียงใหม่ไปถึงกรุงเทพได้เนี่ยค่าไฟกิโลเมตรละแทบจะ50 สตางค์อยู่แล้วนะครับถ้าขับได้700 กิโลเมตรก็คือ50 สตางค์นั่นแหละและถ้าขับได้มากกว่านั้นนะครับก็คือต่ำกว่า50 สตางค์ลงมาอีกนะครับพาดูรอบคันตอนกลางคืนนะครับเมื่อวานเนี่ยยังไม่ได้พาดูนะนี่ครับทางด้านหน้าไฟหน้าสว่างดีนะครับวันนี้ช่วงที่ขับกลับมาทางจอมทองมันมีช่วงหนึ่งที่ถนนมืดๆเนี่ยผมจะถ่ายให้ดูก็ไม่ทันนะเจอไฟถนนก่อนนะครับนี่ช่วงกลางคืนนะครับเห็นไฟ daytime running light ชัดเจนนะครับแล้วก็ตัวไฟหน้าดูบริเวณนี้นะครับที่ส่องไปด้านหน้าเนี่ยระดับก็โอเคเลยนะแล้วก็ความสว่างถือว่าใช้ได้เลยแหละระบบไฟสูงอัตโนมัติก็ทำงานได้ดีนะครับที่วันนี้ลองใช้งานมาที่ต้องระวังก็คือถ้ามีมอเตอร์ไซค์สวนมาเนี่ยเขาจะปิดช้ามากนะครับเราอาจจะต้องปิดลงเองนะหลายๆรุ่นก็เป็นเหมือนกันแบบนี้เลยนะถ้ามีมอเตอร์ไซค์สวนมาเนี่ยเขาจะไม่ค่อยปิดไฟสูงอัตโนมัติลงมานะครับแล้วก็มาดูที่ตรงนี้เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูบริเวณในห้องโดยสารนิดนึงนะแอมเบียนไลท์จะมีเฉพาะด้านข้างประตูนะครับแผงข้างประตูแล้วก็บริเวณเท้าเนี่ยจะมีไฟส่องเท้าให้มานะครับทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนะครับเนื่องจากว่าภายในห้องโดยสารเนี่ยมันเป็นสีโทนเทาเข้มนะมันอาจจะไม่ได้ดูสว่างมากนะครับแต่โดยรวมเนี่ยถือว่าโอเคนะกับแสงสว่างที่ส่องลงมาจากบริเวณกลางห้องโดยสารนะครับจริงๆถ้าดูแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มืดมากนะค่อนข้างไปทางสว่างด้วยแหละบางคันเนี่ยมืดกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับถ้าห้องโดยสารสีโทนเข้มๆแบบนี้แล้วก็บริเวณปุ่มปลดล็อกแล้วก็ล็อกประตูรถนะครับที่ตรงนี้กลางคืนก็จะมีไฟให้เห็นแบบนี้นะครับใช้งานสะดวกดีนะเวลาจะเปิดรถก็เอานิ้วโป้งกดลงไปตรงนี้สะดวกดีนะครับล็อกก็ตรงนี้นี่ก็พวกปุ่มปรับกระจกต่างๆนะครับตรงนี้ก็มีแสงไฟบริเวณตรงนี้ให้ด้วยแล้วก็อันนี้ใช้สำหรับล็อกกระจกนะครับแล้วก็มาดูที่บริเวณด้านหลังนะตรงนี้มีน้ำขังที่พื้นพอดีด้านหลังเนี่ยไม่มีไฟแอมเบียนไลท์บริเวณประตูนะครับแล้วก็ปุ่มปลดล็อกตรงนี้ก็จะมีเนี่ยมีไฟให้เหมือนกันนะครับแสงไฟบริเวณปุ่มแล้วก็อันนี้เป็นความสว่างภายในห้องโดยสารข้างหลังนะครับก็ถือว่าสว่างดีแหละโดยรวมแล้วก็ที่บริเวณพอร์ต USB-C นะครับตรงนี้ก็มีไฟนะครับขับกลางคืนมืดๆเนี่ยก็สังเกตเห็นบริเวณพอร์ตได้ง่ายนะครับแล้วก็มาดูที่ไฟด้านท้ายเส้นไฟแบบยาวๆเลยนะครับแล้วก็ไฟส่องป้ายทะเบียนตรงนี้แล้วก็เปิดดูบริเวณสภาพข้างหลังนะครับไม่รู้ตอนนี้เป็นไงนะครับเนี่ยถุงปูนสไลด์ไปมานะครับตอนแรกผมจะเอาขึ้นไปกองไว้ตรงนั้นแต่ผมคิดแล้วแหละว่าเส้นทางที่เราขับมันโค้งไปมาถ้าเอาขึ้นไปเรียงกันไว้เหมือนตอนที่ขับมาจากกรุงเทพอะยังไงมันก็สไลด์ตกมาแน่ๆแล้วก็มีไฟส่องบริเวณที่เก็บของด้านหลังนะครับตรงนี้1 ดวงถือว่าสว่างโอเคดีอยู่นะครับแต่พอมันมีอยู่ตรงนั้นอย่างเดียวเนี่ยถ้าเราใส่ของเยอะๆก็อาจจะไปบังไฟมันก็จะไม่ส่องมาด้านนี้นะครับแล้วก็มาดูที่บริเวณตรงนี้ปุ่มสำหรับกดให้มันปิดฝาท้ายนะครับก็อยู่ตรงนี้มีแสงไฟบอกด้วยจริงๆเนี่ยถ้าเขามีไฟไว้แถวนี้เนี่ยมันจะโอเคกว่านะมันก็จะส่องลงมาตรงนี้ได้พอดีเลยนะครับเสียดายว่าไม่ได้ใส่มาที่ตำแหน่งตรงนี้ให้นะบางคันถ้ามีไฟแถวนี้เนี่ยมันส่องกระจายได้พอดีนะครับ
ถึงแม้จะใส่ของสูงๆเนี่ยมันก็ไม่บังไฟนะเดี๋ยวเรามาเสียบชาร์จดูกันนะครับดูว่าจากแบต 2% เนี่ยชาร์จ AC จนเต็มจะใช้เวลากี่ชั่วโมงนะครับคร่าวๆนะเพราะว่ายังไม่ได้ล็อกรถมันก็จะโชว์เวลาคร่าวๆเฉยๆตรงนี้ก็มีแสงไฟบอกด้วยนะครับเดี๋ยวดูตอนที่ชาร์จนะตอนนี้ยังไม่ได้ชาร์จมันก็จะขึ้นเป็นสีขาวนะครับเอาสายชาร์จก่อนนะแล้วก็เสียบชาร์จไว้นะครับพอเสียบชาร์จเข้าไปเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูเวลาชาร์จเริ่มชาร์จแล้วนะครับกลายเป็นสีเขียวกระพริบแปลว่าชาร์จอยู่นะครับถ้ากำลังไฟบนหน้าจอหากเรายังไม่ล็อกรถนะครับมันจะอยู่ประมาณสัก8 ถึง 9 กิโลวัตต์เนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับ 8.7 กิโลวัตต์นะครับถ้าเราล็อกรถแล้วเนี่ยมันก็จะกำลังไฟเพิ่มขึ้นกว่านี้อีกนะแล้วก็ตอนนี้3 ทุ่มนะครับเขาบอกว่าจะใช้เวลาชาร์จประมาณ10 ชั่วโมง 15 นาทีถ้าเราประเมินจากเวลาที่เขาบอกตอนนี้ก่อนเนี่ยก็ใช้เวลาชาร์จถึงประมาณ7 โมงนะครับแบตเตอรี่เต็ม 100% นี่3 ทุ่มแล้ว4 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืนนะก็จะเต็มประมาณ7 โมงเช้าหรืออาจจะเร็วกว่านั้นนะครับอาจจะเป็นสัก6 โมงก็ได้ตอนนี้ยังนั่งเปิดแอร์อยู่ในรถนะครับไฟเนี่ยมันก็จ่ายไปให้แอร์ด้วยถ้าเราปิดแอร์เรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะเข้าแบตไปเต็มๆนะครับแล้วก็มาดูที่หน้าจอกลางก็จะมีข้อมูลบอกเหมือนกันนะครับผมยังไม่ได้ให้ดูที่ตรงนี้นะคือคันนี้เป็นแบต NMC นะครับถ้าเป็นการใช้งานทั่วไปในทุกๆวันเนี่ยใช้งานในเมืองนะครับชาร์จแค่ 80% ก็พอตัวแบตเตอรี่ NMC เนี่ยมันไม่เหมาะกับชาร์จ 100% บ่อยๆนะครับแต่ถ้าเป็นการเดินทางไกลแบบนี้นะครับเราก็ลูดขึ้นมาเป็น 100% ไว้ได้เลยนะครับและที่ผมบอกวันนี้นะถ้าเราชาร์จ 100% จากที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยขับกลับมาตัวเมืองเชียงใหม่ได้แบบสบายๆเลยนะครับเอา 38% เนี่ยมาบวกเข้าไปอีก 2% เท่ากับว่าเราขับกลับมาถึงที่เชียงใหม่เนี่ยแบตน่าจะเหลือประมาณ 40% นะครับถ้าตอนก่อนจะออกจากแม่ฮ่องสอนชาร์จเต็ม100นะวันนี้เราออกด้วยแบตประมาณ 62% นะครับก่อนที่จะขับออกจากแม่ฮ่องสอนเนี่ยตอนไปถึงแม่ฮ่องสอนเนี่ยจริงๆแล้วเหลือ64แต่พอขับไปมาเอารถไปล้างนะครับล้างเสร็จก็สุดท้ายแทบจะไม่มีจุดให้ได้ถ่ายรูปรถแบบเงางามสวยๆเลยนะเจอฝนตกเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็ได้ทดสอบให้ดูในเส้นทางใหม่เรียบร้อยนะครับไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทดสอบระยะทางไกลของจริงกันแบบประหยัดนะครับยาวๆ 6-700 กิโลเมตรแบบไม่ต้องชาร์จนะครับแบตเตอรี่เต็ม 100% แล้วนะครับที่เมื่อคืนเราขับมาถึงแบตเหลือ 2% แล้วก็เมื่อเช้าเอารถไปล้างมาอีกแล้วนะครับแล้วก็ชาร์จกลับคืนให้เต็ม 100% นะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะได้ขับแบบยาวๆนะครับจากเชียงใหม่ถึงกรุงเทพลองขับแบบประหยัดดูนะครับดูว่าระยะทางที่ทำได้เนี่ยจะสูงสุดที่กี่กิโลเมตรนะครับตัวเลขที่เขาเคลมมาเป็นมาตรฐาน NEDC 860 กิโลเมตรซึ่งในการทดสอบแบบ NEDC เนี่ยเขาไม่ได้ใช้ความเร็วสูงนะครับแล้วก็เวลาที่ทดสอบไม่ได้เปิดแอร์แต่ว่าการขับของเราเนี่ยเปิดแอร์ตามปกตินะครับยกเว้นว่าถ้าในช่วงสุดท้ายแล้วมันจะขับไปไม่ถึงสถานีชาร์จเนี่ยอันนั้นอาจจะต้องปิดแอร์เพื่อขับไปถึงให้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูบริเวณด้านหลังนะครับในทริปนี้เนี่ยเชงไม่ได้มาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเลยไม่ได้มาลองนั่งด้านหลังให้ดูแต่ว่าตอนที่ขับมาจากกรุงเทพนะครับมีการสลับกันขับกับพี่เวลซึ่งเขามากับตากล้องได้มาลองนั่งข้างหลังดูนะครับระยะทางก็ค่อนข้างไกลนะจากนครสวรรค์เขาก็นั่งมาถึงเชียงใหม่นี้เลยนะครับเขาสูงประมาณ180นะครับสิ่งที่เขาบอกผมมาเนี่ยก็คือเวลานั่งแล้วหัวเนี่ยมันจะขึ้นมาใกล้กับบริเวณกระจกหลังคานะครับแล้วก็ที่เหมือนกันเลยกับ Tesla คือรู้สึกว่ามันจะต้องนั่งและชันเข่านะครับพอเป็นรถซีดานแบบนี้แล้วตัวพื้นเนี่ยมันอยู่แค่ประมาณนี้นะครับพอวางขาแล้วเข่ามันก็จะชันนะครับอันนี้ที่เขาบอกมาคร่าวๆนะแล้วก็สำหรับผมนะครับที่ผมบอกก็คือคันนี้เนี่ยมันจะได้ความนุ่มนวลเข้ามาแต่ไม่ได้นุ่มโครงหรือว่าโยนย้วยอะไรแบบนั้นนะครับเป็น
อาการนุ่มแบบกำลังดีนะครับเหมาะกับการขับทางไกลผมรู้สึกว่าการขับทางไกลและได้ช่วงล่างสักประมาณนี้นะครับมันทำให้ตัวคนขับหรือคนนั่งเนี่ยมันไม่ล้ามากช่วงที่เราขับถนนที่มันไม่เรียบหรือขรุขระเนี่ยช่วงล่างมันก็ให้ความนุ่มซับแรงสั่นสะเทือนจากพื้นได้ดีคนนั่งคนขับมันจะไม่ล้ามากหากขับทางไกลๆแบบนี้นะครับอันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวของผมนะแล้วก็เมื่อวานที่ขับเส้นทางโค้งไปมาเยอะๆนะครับพอเราเริ่มชินกับตัวรถแล้วเนี่ยการขับเข้าโค้งต่างๆมันก็ทำได้สมูทดีนะครับตอนแรกผมอาจจะบอกว่ามันรู้สึกว่ามันมีอาการแบบโครงโยนหน่อยๆเพราะว่าช่วงล่างมันมาแบบนุ่มซึ่งถ้าหากเราสลับกันขับอย่างเช่นขาขับมาเนี่ยผมสลับกันขับกับ Tesla Model 3อันนั้นมันจะเฟิร์มกว่ามันทำให้การเข้าโค้งหรือการมุดเนี่ยมันมั่นใจยิ่งกว่านะครับแต่ถ้าเป็นการขับยาวๆจริงๆนะได้ช่วงล่างที่มันนุ่มขึ้นมาหน่อยเนี่ยมันช่วยให้คนขับนะครับหรือผู้โดยสารเนี่ยมันจะไม่ล้ามากนะครับในการขับทางไกลพามาดูบริเวณเครื่องชาร์จอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างที่ผมบอกนะ350 บาทต่อครั้งนะครับใครมาเชียงใหม่นะครับก็ลองดูโรงแรมนี้ไว้เป็นตัวเลือกอีกหนึ่งที่นะครับสำหรับใครที่ใช้รถไฟฟ้าถึงแม้ว่าแบตจะไม่ได้เป็นขนาดใหญ่100 กิโลวัตต์อเวอร์แบบนี้นะครับถ้าเราขับมาถึงแบตเหลือน้อยๆเนี่ยเราเสียบชาร์จคือเราไม่ต้องไปรอชาร์จด้านนอกนะครับมันก็สะดวกดีนะครับตื่นเช้ามาเนี่ยแบตเต็ม100แล้วไม่ต้องไปรอชาร์จขับเที่ยวต่อได้เลยหรือว่าวันที่จะกลับกรุงเทพนะครับก็มาเสียบชาร์จที่นี่ก่อนจะกลับนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังอีกนิดนึงนะครับถุงปูนยังอยู่นะครับยังไม่ได้ฝากพี่เวลกลับไปนะวันนี้ที่เราจะทดสอบขับทางไกลยาวๆเนี่ยยังมีครบนะครับแล้วก็พวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับอันนี้ก็มีอุปกรณ์คือทริปนี้เนี่ยผมพกแม่แรงมาด้วยนะเตรียมพวกอุปกรณ์ทั้งหลายแหล่ไว้หมดเลยนะเผื่อว่าเส้นทางที่ขับเมื่อวานเนี่ยแล้วมันเกิดยางรั่วขึ้นมานะครับอุปกรณ์ปะยางนี่คือพร้อมนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือตัวปั๊มลมของโจวานะครับผมพกตลอดทุกทริปนะตอนนี้เผื่อว่ายางมันรั่วแบบนิดหน่อยหรือว่าเราต้องการจะเติมลมยางก่อนออกเดินทางเนี่ยก็สะดวกดีนะครับตัวนี้และที่ผมยังไม่ได้พาดูนะครับก็คือด้านหน้ารถนะอันนี้มันจะมีที่เก็บของอยู่เล็กๆนะครับแล้วก็เก็บพวกอุปกรณ์เนี่ยครับอุปกรณ์ปะยางแล้วก็มีไม้สามเหลี่ยมตรงนี้ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแล้วก็อันนี้ที่เติมน้ำล้างกระจกนะครับจะอยู่บริเวณตรงนี้และคันนี้สามารถปล่อยกระแสไฟออกมาใช้งานได้นะครับปล่อยกำลังไฟได้สูงสุดถึง 6.6 กิโลวัตต์นะอันนี้เป็นอุปกรณ์ V2L ที่ผมซื้อมาเองนะครับเราก็เสียบไว้ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวไปดูที่หน้าจอในรถนะครับตอนนี้ขึ้น to be discharged นะครับแล้วก็กดที่ตรงนี้ถ้าเรามาดูหน้าจอกลางตรงนี้มันจะมีปุ่มให้กด start นะครับหรือกดเข้ามาดูในเมนูนี้ก็ได้กด discharge นะครับก็เป็นการสั่งให้ปล่อยกระแสไฟสามารถเลือกได้นะครับว่าปล่อยจนเหลือไฟต่ำสุดที่เท่าไหร่ก็คือ 20% นะครับตอนนี้ขึ้นมาบอกแล้วนะครับเนี่ยว่าถ้า discharge จนแบตเหลือ 20% เนี่ยระยะทางที่จะวิ่งได้จะเหลืออยู่เท่าไหร่เขาก็มีบอกด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูตัว V2L ของผมมันเมื่อกี้เนี่ยมันจะมีไฟบอกสถานะนะครับตรงนี้อันนี้ก็คือปล่อยไฟมาแล้วนะครับเป็นสีน้ำเงินปล่อย220โวลต์นะครับถ้าเลิกใช้เราก็ไปกด discharge หรือจะดึงตรงนี้ออกมาก็ได้เหมือนกันนะครับเมื่อวานก็ได้พาดูแล้วนะจอดชาร์จกลางฝนเนี่ยถ้าน้ำเข้าไปจริงๆมันก็สามารถเดรนออกได้นะครับในส่วนของตัวเลขระยะทางที่วิ่งได้ของ MG นะครับแทบทุกรุ่นเราจะต้องปิดแอร์ก่อนถึงจะเห็นตัวเลขเต็มๆตามที่เคลมนะครับอย่างคันนี้860กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC เมื่อกี้จอดเปิดแอร์ไว้แป๊บหนึ่งนะครับระยะทางลดลงไป1กิโลเมตรแล้วก็ที่ผมถ่ายให้ดูตั้งแต่กรุงเทพนะครับเราสามารถเลือกตรงนี้ได้มาตรฐานนะครับถ้าเป็น WLTP เหลือประมาณ654กิโลเมตรซึ่ง WLTP เนี่ยก็ใช้ความเร็วสักประมาณ 90-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแต่ถ้าเป็น NEDC ก็คือขับสักประมาณ 70-80 ส่วน DFRE ตรงนี้จะเป็นแบบไดนามิกนะครับก็ดูจากการขับของเราก่อนหน้านี้นะโดยประมาณนะครับ
น่าจะเป็นแบบนี้นะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับถ้าตัว DFRE เนี่ยน่าจะเป็นไดนามิกแล้วก็มันจะมีไอโหมดที่ชื่อว่า Super Eco นะครับซึ่งในโหมดนี้เนี่ยมันจะได้ระยะทางเพิ่มขึ้นมาเพราะว่าแบบนี้นะครับคือจะเป็น Eco Mode แล้วให้ขับความเร็วสักต่ำกว่า60กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็จะปิดพวกระบบต่างๆลงไปนะครับพวก DVR พวกระบบสั่งการด้วยเสียงปิดแอร์พอปิดทุกอย่างเนี่ยมันจะได้ระยะทางเพิ่มขึ้นมาระยะทางที่ได้เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันจะเยอะก็คือตอนที่แบตเราเหลือเยอะด้วยนะครับถ้าไปเปิดใช้โหมดนี้ตอนแบตใกล้หมดระยะทางมันก็ไม่ได้เพิ่มเยอะเหมือนกันนะอย่างเช่นตอนนี้ระยะทางเพิ่มขึ้นมาเป็น901กิโลเมตรนะครับเพิ่มขึ้นมาประมาณ40กิโลเมตรจากเมื่อกี้ที่เราเปิดเป็นโหมดธรรมดานะครับคือถ้าเราเปิดใช้งานโหมด Super Eco เนี่ยให้กลับมาเช็คที่โหมด Air ไว้ก่อนนะครับเมื่อกี้มันยังคาอยู่ใน Eco Mode นะถ้า Eco เนี่ย Air อาจจะไม่ฉ่ำมากนะแล้วก็ที่ขับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะขับแล้วก็เปิดเบาะลมเย็นตามปกตินะครับแล้วก็เปิดแอร์ประมาณ22องศานี้นะครับถ้ายังไม่ร้อนกว่านี้นะถ้าเริ่มร้อนผมก็ปรับลงไป21-20นะครับตอนนี้เนี่ยแดดยังไม่ได้ร้อนมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูที่ตรงนี้นะครับโหมดการขับขี่เมื่อวานที่ขับก็คือใช้คอมฟอร์ตเป็นหลักนะครับเมื่อเช้าเนี่ยที่ไปขับทดสอบนิดนึงเนี่ยได้ลองสปอร์ตดูก็ดึงแบบจัดเต็มเลยนะครับถึงแม้จะบรรทุกปูนอยู่ขนาดนี้แล้วก็สำหรับเบาะลมเย็นนะครับเบาะลมเย็นเนี่ยมันไม่ได้กลิ่นไฟมากนะเพราะว่ามันคือพัดลมเฉยๆนะครับมันก็ดูดจากอากาศเย็นๆที่อยู่ในห้องโดยสารเนี่ยเป่าขึ้นมาที่บริเวณตัวเราเลยรู้สึกว่ามันเป็นลมเย็นนะครับถ้าเปิดใช้งานนี้ก็ไม่ได้กินไฟมากผมจะปิดทุกอย่างจริงๆก็ต่อเมื่อหากมันจะขับแล้วไม่ถึงสถานีชาร์จนะครับเมื่อกี้เพิ่งขึ้นรถมาแล้วก็เปิดแอร์นะครับซึ่งในรถเนี่ยยังร้อนอยู่นะตัวแอร์ที่ทำงานแรกๆเนี่ยจะใช้ไฟเยอะหน่อยนะครับผมจะให้ดูข้อมูลจากแอป Car Scanner นะครับตอนนี้เนี่ยกินไฟอยู่ประมาณ 1.44 กิโลวัตต์รถคันนี้แบตเตอรี่ขนาด100กิโลวัตต์อัลนะครับเราคิดแบบง่ายๆก็คือ 1% ประมาณ1กิโลวัตต์อัลถ้าจอดอยู่กับที่แบบนี้เนี่ยแล้วมันยังกินไฟ 1.4 กิโลวัตต์แปลว่า1ชั่วโมงที่เรานั่งอยู่ในรถแล้วเปิดแอร์เนี่ยจะใช้ไฟประมาณ 1.4% ถึง 2% นะครับโดยประมาณอันนี้ประมาณไว้นะตอนนี้กินอยู่ 1.44 กิโลวัตต์นะครับถ้าผมลองปิดแอร์ดูนี่ครับพอปิดแอร์ปุ๊บตัวรถจะกินไฟอยู่ประมาณ 0.4 กิโลวัตต์ก็แปลว่าแอร์เนี่ยกินไฟแบบเต็มเลยนะครับประมาณ1กิโลวัตต์นะอันนี้คือช่วงแรกนะครับในการทำงานของแอร์แต่ถ้าอุณหภูมิภายในห้องโดยสารมันได้ตามที่เราเซตไว้แล้วเนี่ยมันก็จะมีช่วงที่แอร์เนี่ยยังไม่ต้องทำงานหนักตลอดเวลานะครับก็โดยรวมนะครับผมคิดว่าถ้าเราจอดรถอยู่ในสภาพแวดล้อมที่อากาศภายนอกไม่ได้ร้อนมากเนี่ยมันก็จะกินไฟอยู่สักประมาณนี้นะครับ1 ถึง 1.4 กิโลวัตต์อันนี้สามารถเอาไปคำนวณเทียบเวลาที่เราไปจอดนอนแคมปิ้งได้เลยนะครับยิ่งไปนอนบนดอยเนี่ยถ้าอากาศเย็นๆนะครับมันก็จะใช้ไฟน้อยหน่อยคิดง่ายๆครับก็คือนอนเปิดแอร์ในรถ1ชั่วโมงกินไฟสักประมาณ 1% หรือต่ำกว่านั้นนะครับที่เห็นเวลาหลายๆคนเอารถไปจอดนอนแคมปิ้งเนี่ยแล้วมันก็ใช้ไฟไม่เยอะเพราะว่าช่วงกลางคืนเนี่ยอุณหภูมิภายนอกไม่ได้ร้อนนะครับพอไม่ร้อนแอร์ก็ไม่ได้ทำงานหนักนะครับระหว่างที่ขึ้นมาอยู่บนรถแล้วผมพาถ่ายดูบางเมนูนะครับตอนนี้เนี่ยเราใช้ไฟไปแล้ว 0.4 กิโลวัตต์อัลนะครับมันใช้ได้ทั้งหมด 96.5 กิโลวัตต์อัลมัวแต่พานั่งแล้วก็พาดูอยู่นะครับที่หน้านี้นะจะเป็นการบอกปริมาณไฟที่ใช้ไปทั้งหมดตั้งแต่เราชาร์จครั้งสุดท้ายนะครับนี่ใช้ไปแล้ว 0.4 มันจะใช้ได้ทั้งหมดประมาณ96หรือ 96.5 นะครับตัว IM6 Long Range ผมขับไปถึงกรุงเทพตรงนี้มันก็ขึ้นสักประมาณ96และแบตเหลือ 0% แต่ถ้าขับให้มันขึ้นไป 96.5 อันนั้นผมยังไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะเป็นยังไงว่ามันจะดับไปเลยหรือว่ายังมีบัฟเฟอร์ให้อีกนะครับเขาก็จะแยกบอกด้วยนะครับว่าใช้ไปกับอะไรบ้างมีบอก driving ด้วยนะ 0.1 กิโลวัตต์อัลเนี่ยใช้กับแอร์ไป 0.2 นะครับแล้วก็อื่นๆอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นการรีเจนนะครับว่าได้รีเจนกลับมากี่กิโลวัตต์อัลนะครับเริ่มออกเดินทางกันครับกับทริปเชียงใหม่กรุงเทพขับแบบประหยัดนะครับ
ใช้ไฟไปแล้วประมาณ 0.4 กิโลวัตต์อเวอร์เนี่ยต่ำๆก็มีขับได้ 2-3 กิโลเมตรนะครับเผื่อเป็นช่วงที่อยู่ห่างสถานีชาร์จจริงๆในช่วงปลายเนี่ยแค่ 0.4 นี่ก็สำคัญเหมือนกันอุณหภูมิภายนอกตอนนี้ 31 องศานะครับวัดความดังเสียงภายในห้องโดยสารที่ความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนพื้นถนนคอนกรีตนะครับค่าเสียงภายในห้องโดยสารเนี่ยอยู่ประมาณ 60 เดซิเบลแล้วก็ต่ำกว่าเป็นส่วนใหญ่ด้วยนะครับถือว่าทำได้ดีเลยนะถ้าตัวเลขอยู่ระดับ 60 และต่ำกว่าก็คือเก็บเสียงภายในห้องโดยสารได้ดีนะครับคันนี้เนี่ยให้กระจก 2 ชั้นมาทั้งกระจกหน้าแล้วก็กระจกประตูทั้ง 4 บานนะครับตั้งแต่ IM6 แล้วแหละตัว IM6 ก็เก็บเสียงภายในห้องโดยสารได้ดีนะครับแล้วก็วันที่ขับเทียบกับ Tesla เนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่าคันนี้เนี่ยเก็บเสียงภายในห้องโดยสารได้ดีกว่านะครับคือมันสลับคันกันขับอ่ะมันรู้ได้ทันทีเลยนะครับและยิ่งช่วงล่างที่มันมีความนุ่มนวลเนี่ยมันก็ช่วยได้อีกนิดนึงนะครับในเรื่องของเวลาที่ขับผ่านถนนขรุขระเนี่ยเสียงที่มันดังขึ้นมามันก็นุ่มนวลกว่าด้วยนะขับมาถึงลำพูนแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่เหลืออยู่ 94% แล้วก็ขับมาแล้ว40กิโลเมตรแบต 1% ตอนนี้ขับได้ระยะทางประมาณเกือบ7กิโลเมตรนะครับในช่วงต้นเมื่อกี้เนี่ยมีการขับวัดค่าเสียงภายในห้องโดยสารใช้ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปด้วยแล้วก็หลังจากนี้นะครับความเร็วที่ใช้ก็จะอยู่ในช่วง 75-85 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าเป็นความเร็ว70เนี่ยมันช้าไปหน่อยนะครับต้องขับสัก 75-85 เนี่ยกำลังดีก็แซงรถมาได้หลายคันอยู่เหมือนกันนะครับและรถแซงเราไปก็หลายคันผมรู้สึกว่าเวลาที่เราขับช้าเนี่ยมันจะมีเวลาให้เราได้ดูวิวข้างทางไปเรื่อยๆแบบนี้ด้วยนะครับถ้าขับความเร็วแบบ120เนี่ยเราจะโฟกัสในมุมแคบขึ้นมากว่าสังเกตตั้งแต่ตอนที่ผมขับไปภูเก็ตแล้วนะครับช่วงขับไปเนี่ยมันก็มีการทดสอบเหมือนกันนะทดสอบแบบว่าขับชาร์จเดียวถึงภูเก็ตนะครับกับตอนที่เทสกับ Tesla รู้สึกว่ามันปลอดภัยดีนะครับอาจจะช้าหน่อยถ้าเทียบกับความเร็ว120แต่ถ้าเราไม่ได้พักนานนะถ้าขับระยะทางไกลๆนะครับอย่างเช่นกรุงเทพภูเก็ตเนี่ยผมขับ75-80แต่ผมพักแป๊บเดียวกับอีกคันขับ120แต่พักนานกว่าเวลาที่ไปถึงภูเก็ตเนี่ยอาจจะไม่ได้ต่างกันมากนะครับเช่นผมขับไปถึงภูเก็ตประมาณ13ชั่วโมงครึ่งถึง14ชั่วโมงอะไรแบบนี้กับขับ120พักนานหน่อยก็อาจจะไปถึง11-12 ชั่วโมงก็ไม่ถึงกับหนีกันมากนะในส่วนของระยะทางที่เคลมนะครับก็จะมีคอมเมนต์ถามมาว่าอันไหนบอกว่าคันนี้วิ่งได้860กิโลเมตรไง860กิโลเมตรเนี่ยคือเขาเคลมตามมาตรฐาน NEDC นะครับซึ่ง NEDC เนี่ยก็ไม่ได้ทดสอบที่ความเร็วสูงแบบนี้และที่ผมทดสอบเนี่ยบรรทุกน้ำหนักอีกด้วยนะครับสำหรับการทดสอบแบบ NEDC เนี่ยเขาจะไม่ได้เปิดแอร์ด้วยนะครับแล้วก็ใช้ความเร็วแบบเหมือนขับในเมืองเป็นส่วนใหญ่ซึ่ง NEDC เนี่ยมันเป็นมาตรฐานของยุโรปนะครับในยุโรปแล้วเนี่ยจริงๆขับในเมืองค่อนข้างจะจำกัดความเร็วกันแบบเป๊ะๆเลยนะครับจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่แค่ในเมืองแหละแต่หมายถึงว่าในเมืองเนี่ยเขาก็จะมีส่วนที่จำกัดไว้เลยว่าบริเวณนี้ห้ามเกิน30กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็บางจุดก็ให้ได้ถึงความเร็วสักประมาณ50กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันจะไม่เหมือนอย่างในไทยนะครับที่แบบในเมืองบางทีเราก็ขับ80-100ถ้าทางโล่งๆในเมืองอย่างนี้เนี่ยก็ต่างกันนะเลยเป็นที่มาว่าทำไมมาตรฐาน NEDC เนี่ยมันขับได้ระยะทางไกลนะครับหมายถึงว่าตัวเลขที่เคลมมาเนี่ยมันไกลส่วน CLTC ก็จะเป็นมาตรฐานของทางจีนซึ่งในจีนก็เหมือนกันขับในเมืองเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ความเร็วสูงนะครับแล้วก็ที่พูดมาเนี่ยเขาเป็นเมืองหนาวด้วยนะส่วนใหญ่อะเขาไม่ค่อยชอบเปิดแอร์กันนะครับล่าสุดที่ผมไปประเทศจีนมาช่วงต้นปีนะครับงานออโต้โชว์แล้วก็นั่งรถบัสนะครับคืออากาศมันก็ไม่ได้แบบถึงกับหนาวนะ
อุณหภูมิภายนอกสักประมาณ20 กว่าองศานะครับถ้านั่งอยู่ในรถบัสแล้วไม่เปิดแอร์เนี่ยมันก็รู้สึกอึดอัดเหมือนกันนะยิ่งถ้าเป็นช่วงโดนแดดนะครับคือแบบตอนสุดท้ายเลยต้องบอกให้คนขับเปิดแอร์ให้ด้วยคือคนขับเขาไม่เปิดแอร์ภายในรถแล้วก็ไอ้ตรงที่นั่งคนขับอ่ะมันมีหน้าต่างไงเขาเปิดหน้าต่างแล้วขับส่วนผู้โดยสารอื่นๆน่ะหน้าต่างมันเปิดไม่ได้ครับโอ้นั่งในรถกันแบบแทบจะมึนกันเลยอ่ะคืออย่างคนไทยเขาก็ขับรถก็เปิดแอร์ตลอดนะครับถึงแม้แบบอากาศภายนอกแบบ20 กว่าองศาก็ยังเปิดแอร์มันก็รู้สึกสดชื่นนะครับแล้วก็ผมมีวิธีคำนวณคร่าวๆนะครับจากสเปครถที่เคลมอย่างเช่นเคลม500-600 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC แบบนี้เนี่ยถ้าเราขับความเร็ว 70-80 เปิดแอร์ได้เลยนะครับมันก็จะได้ระยะทางใกล้เคียงกับที่เขาเคลมมานะถ้าเป็นทางราบนะครับไม่นับแบบว่าถ้าขับมาเชียงใหม่แบบนี้นะแล้วก็ถ้าเราใช้ความเร็วประมาณ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็หักระยะลงไปอีก100 กิโลเมตรนะครับเช่นเคลมมา500ถ้าเราขับความเร็วสัก100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นส่วนใหญ่เนี่ยระยะทางก็จะหายไปสัก100แล้วก็ถ้าเราใช้ความเร็ว120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักนะครับก็หักไป200จากระยะทางที่เคลมเช่นเคลม550ตามมาตรฐาน NEDC ถ้าขับความเร็ว120เป็นหลักมันก็จะเหลือสักประมาณ300-350 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะครับอันนี้เป็นวิธีคิดแบบคร่าวๆแบบง่ายๆนะครับมันค่อนข้างใกล้เคียงนะเท่าที่ผมดูมาแต่สำหรับ MG ที่เป็น IM นี้นะครับในไทยเนี่ย IM6 แล้วก็ IM5 เดี๋ยวเราจะได้ดูวันนี้นะว่ามันจะเหมือนกันหรือเปล่าใน IM6 เนี่ยระยะทางที่เขาเคลมมามันก็คือ700 กว่ากิโลเมตร NEDC นะครับ750ตอนนั้นผมขับแบบประหยัดไปกรุงเทพแล้วมันได้สัก670-680รู้สึกว่ามันน้อยแบบน้อยกว่าปกติไปหน่อยนะครับอันนี้ก็เหมือนกันหรือเปล่าเดี๋ยวต้องลองดูนะผมได้ทดสอบอัตราการใช้พลังงานของคันนี้ดูแล้วนะครับแบบบรรทุกน้ำหนักด้วย240 กิโลกรัมด้วยนะครับที่ความเร็ว80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้ไฟอยู่ประมาณ 11.5 ถึง 12 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100 กิโลเมตรนะครับความเร็วนี้ก็จะขับได้ระยะทางสักประมาณ840 ถึง 850 กิโลเมตรขับจนแบตหมดนะครับคำนวณเทียบกับความจุแบตที่จะใช้ได้จริงสักประมาณ 96.5 กิโลวัตต์อเวอร์แล้วก็ที่ความเร็ว100ใช้พลังงานอยู่ประมาณ 14.5 ถึง 15 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100 กิโลเมตรนะครับที่ความเร็วนี้ก็จะขับได้ระยะทางประมาณ 660-670 กิโลเมตรแล้วก็ความเร็ว120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะใช้ไฟอยู่ประมาณ 19.5 ถึง 20 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100 กิโลเมตรนะครับก็จะได้ระยะทางประมาณ500 ถึง 500 กว่ากิโลเมตรนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิภายนอกด้วยนะครับที่ผมทดสอบเนี่ยอุณหภูมิภายนอกประมาณ33 ถึง 35 องศาตอนนี้กำลังขับขึ้นทางหลวงดอยขุนตาลนะครับสำหรับการขับจากเชียงใหม่กลับกรุงเทพเนี่ยช่วงที่กินไฟที่สุดก็คือตั้งแต่เชียงใหม่ไปจนถึงตากนะครับเพราะมันจะมีการขึ้นลงเขาแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะไม่ใช่ว่าขับจากเชียงใหม่ลงไปกรุงเทพแล้วมันจะประหยัดจริงๆตลอดทางนะครับคือถ้าจะเริ่มประหยัดจริงๆแล้วเนี่ยก็จากตากนะครับขับกลับเข้ากรุงเทพมันจะไม่ค่อยขึ้นลงเนินเยอะแบบนี้นะครับอันนี้มันยิ่งกว่าเนินนะขึ้นเขาเลยนะครับถึงแม้ความสูงจากระดับน้ำทะเลจากที่เชียงใหม่จะสูงกว่ากรุงเทพนะครับแต่ถ้ายังเป็นการขับขึ้นลงเขาอยู่แบบนี้เนี่ยมันก็ยังกินไฟอยู่นะครับถ้าจะประหยัดมันต้องเป็นเส้นทางแบบเหมือนที่เราขับลงจากดอยอินทนนท์แบบนั้นนะครับลงมาเรื่อยๆแบบนั้นมันจะประหยัดแบบสุดๆเลยแต่ถ้ายังขึ้นลงแบบนี้เนี่ยต้องขับให้มันประหยัดพลังงานไว้ก่อนนะครับถ้าถึงกำแพงเพชรแล้วแบตมันยังเหลือ 50% เนี่ยก็แปลว่ามันมีโอกาสที่จะขับได้700 กิโลเมตรนะครับยังถือว่าโชคดีนะครับที่ฝนยังไม่ตกแล้วก็อากาศยังไม่ร้อนนะตอนนี้ขึ้นดอยมาด้วยอุณหภูมิภายนอกประมาณ30 องศานะครับเมฆค่อนข้างเยอะคือฝนตกเนี่ยข้อดีคือเย็นแอร์ไม่ต้องทำงานหนักแต่ว่าจะกินไฟจากยางแทนนะครับเพราะว่าพื้นเปียกนะผมปิดรีเจนไว้นะครับคือเน้นปล่อยให้รถไหลเป็นหลักในรถไฟฟ้าเนี่ยถึงแม้เราจะปิดรีเจนแต่ถ้าเราเหยียบเบรกลงไปอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยมันก็รีเจนไฟได้ตามปกตินะครับ
มาดูค่าการรีเจนนะครับตอนนี้ผมปิดรีเจนไว้นะแล้วก็ปล่อยให้รถไหลนะครับเนี่ยลงเนินดอยขุนตาลอยู่นะรีเจนเนี่ยประมาณ0 ถึง 1 กิโลวัตต์แต่ถ้าผมเหยียบเบรกลงไปนะครับแตะเบรกเบาๆเนี่ยรีเจนลบ52 กิโลวัตต์นะครับคือการปิดรีเจนในรถไฟฟ้าเนี่ยเขาแค่ไม่รีเจนเมื่อเรายกเท้าจากเบรกนะครับแต่ถ้าเรากดเบรกลงไปเนี่ยเขาก็จะใช้รีเจนมาก่อนแล้วก็ถ้าต้องการให้รถมันหยุดจริงๆก็จะใช้เบรกเข้ามาเพื่อทำการชะลอความเร็วแล้วก็ทำให้รถหยุดนิ่งนะครับช่วงปล่อยไหลนะครับรีเจนแค่ประมาณ1 กิโลวัตต์แต่เบรกนะครับเพื่อชะลอความเร็วรีเจน87 กิโลวัตต์นะครับถ้าจะขับถึงกรุงเทพได้ชัวร์ๆนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานควรจะอยู่ประมาณ14 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100 กิโลเมตรนะครับเดี๋ยวต้องไปดูช่วงที่ขับถึงสักตากละถึงจะเริ่มประเมินได้นะตอนนี้เนี่ยอยู่ 15.8 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100 กิโลเมตรนะครับสำหรับระยะทางที่ขับมา62 กิโลเมตรและแบตเตอรี่เหลืออยู่ 91% นะครับก็แปลว่า 1% เนี่ยเราขับได้มากกว่า6 กิโลเมตรอยู่นะครับเพราะว่ายังเหลืออีก 1% ถึงจะเป็น 10% พอดีนี่ใช้ไป 9% วิ่งมาแล้ว62 กิโลเมตรนี่รวมขึ้นดอยขุนตาลแล้วด้วยนะครับช่วงที่ขับเร็วหน่อยของขากลับนี้นะครับก็จะเป็นช่วงไหลลงเขานะครับพอปิดรีเจนไว้เนี่ยถ้าเป็นเนินชันๆหน่อยเนี่ยไหลเร็วเลยแล้วก็ถ้าเป็นโค้งกว้างๆแบบนี้เนี่ยโอเคดีอยู่นะครับหากเทียบกับโค้งแบบเมื่อวานนะคือช่วงล่างที่ออกไปทางนุ่มแบบนี้เนี่ยหากเข้าโค้งหนักๆที่มันเป็นโค้งแบบไม่ได้กว้างแบบนี้เนี่ยมันอาจจะรู้สึกโยนมากหน่อยแต่ถ้าเป็นโค้งยาวๆแบบนี้เนี่ยโอเคเลยนะครับโค้งแบบสมูทนุ่มนวลยังรู้สึกมั่นใจอยู่นะครับได้การรีเจนช่วงลงเขามาช่วยนะครับแบตเหลือ 90% ตอนนี้ขับมาแล้ว73 กิโลเมตรเท่ากับว่า 1% เนี่ยขับได้ระยะทางประมาณ 7.3 กิโลเมตรนะครับมาถึงห้างฉัดแล้วนะครับเดี๋ยวผมแวะปั๊มไปฉี่ก่อนนะกินน้ำมาเยอะนะครับวันนี้แล้วก็เที่ยงตรงพอดีนะครับเดี๋ยวซื้อของกินไว้ด้วยดีกว่าออกตอน 11 โมงนะครับลองใช้ระบบช่วยจอดนะครับจริงๆก็ได้มีทดสอบให้ดูตั้งแต่รอบพรีวิวไปทีหนึ่งแล้วนะครับกดใช้งานระบบช่วยจอดนะครับได้ทั้งระบบช่วยเข้าจอดอัตโนมัติรวมถึงเอารถออกจากช่องจอดนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังใช้งานได้เฉพาะกดจากบนรถก่อนนะยังไม่สามารถสั่งผ่านทางแอปได้นะครับต้องรออัปเดตซอฟต์แวร์กันอีกครั้งนะขับมาถึงจุดนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 89% กับระยะทาง 86.3 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 13.5 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100 กิโลเมตรนะครับถ้าต่ำกว่า 14 เนี่ยยังไงก็ถึงกรุงเทพแน่นอนนะครับแล้วก็ 1% ตอนนี้วิ่งได้ระยะทางประมาณ 7.8 กิโลเมตรนะครับนี่ขนาดว่ารวมขึ้นดอยขุนตาลแล้วด้วยนะแต่เราได้รีเจนช่วงขับกลับลงมานะครับแวะที่นี่ไปน่าจะ15 นาทีได้นะครับไปห้องน้ำแล้วก็ซื้อพวกน้ำหวานนะครับแล้วก็ซื้อขนมไว้กินด้วยระยะทางยังทำได้ดีอยู่นะครับตอนนี้ดูแล้วถึงกรุงเทพแน่นอนแต่ว่าเราจะทำตัวเลขระยะทางได้สูงสุดสักเท่าไหร่ต้องมาดูกันในช่วงท้ายนะครับวันนี้ช่วงขับกลับบรรยากาศดีเลยนะครับแดดไม่ได้แรงมากนะแล้วก็อุณหภูมิภายนอกประมาณ32 องศานะครับคือขับอยู่ในช่วงความเร็วประมาณ 80-85 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเราสามารถมองออกไปชมวิวรอบๆได้สบายๆนะครับบางช่วงก็เปิดระบบช่วยขับไว้ด้วยต้นไม้สองข้างทางนี่เขียวสวยงามเลยนะครับต่างจากช่วงหน้าร้อนนะก่อนหน้านี้ก็จะเป็นสภาพแบบว่าโดนไฟไหม้บ้างนะครับแล้วก็บริเวณตรงกลางเนี่ยก็มีพวกเผาพวกต้นไม้เผาหญ้าด้วย
แต่พอเข้าหน้าฝนก็สวยดีแบบนี้เลยเหมือนเส้นทางที่เราขับเมื่อวานนะครับแอร์ตอนนี้ก็เปิดไว้ที่22องศานะครับก็เย็นดีนะแล้วก็ตัวระบบรีเจนนะครับถ้าเราจอดล็อกรถดับเครื่องแล้วกลับมาขับใหม่เนี่ยมันจะเปิดขึ้นมาที่ระดับสแตนดาร์ดเหมือนเดิมนะครับก็ต้องกดปิดไว้หรือถ้าใครขับแบบโลเนี่ยก็ต้องไปเลือกใหม่นะครับตอนนี้อยู่ระหว่างทางจากศพปราบไปที่เถินนะครับวิวภูเขาด้านหน้ากำลังสวยเลยนะครับด้านบนเนี่ยมีเมฆอยู่บริเวณปลายยอดเขานะอากาศก็ดีนะวันนี้ไม่แน่ใจว่าจะไปเจอฝนแถวไหนนะครับตอนนี้ยังทำเรื่องการใช้พลังงานได้ดีอยู่นะผมก็ใช้ความเร็วอยู่ในช่วง80 ถึง 85 กิโลเมตรต่อชั่วโมงต่อไปนะครับอันนี้ผมจะให้ดูนะเวลาที่เราใช้ระบบ Pilot นะครับระบบช่วยขับเนี่ยแล้วเข้าโค้งบางทีเนี่ยรถเขาอาจจะไปชิดทางซ้ายหรือทางขวาแล้วก็ระบบเตือนชิดเส้นเลนเนี่ยจะเตือนขึ้นมานะครับบนหน้าจอก็จะกลายเป็นสีแดงๆผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันสามารถปิดเตือนได้หรือเปล่าคือผมดูในเมนู ADAS เนี่ยมันก็จะมีตัว Lane Depart Assist ตอนนี้ออฟไว้แล้วนะครับแต่ว่าเวลาเราใช้งานตัวระบบช่วยขับเนี่ยแล้วเขาพาเราเข้าโค้งนะถ้าเข้าโค้งขวาอาจจะไปชิดทางซ้ายหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูช่วงออกโค้งแล้วแต่นะครับแล้วแต่โค้งถ้าโค้งหนักๆอาจจะมีการไปชิดดูวิวข้างหน้าครับอย่างสวยเลยนะเนี่ยถ้าเป็นบรรยากาศแบบนี้นะครับและขับความเร็ว80เนี่ย80-85เนี่ยเรานั่งชมวิวเพลินเลยนะครับถ้าเส้นทางที่ขับมันเป็นธรรมชาติสวยงามแบบนี้ก็จะแตกต่างกับขับในช่วงแดดร้อนๆนะอันนั้นอีกอารมณ์หนึ่งแล้วก็รถคันนี้ไม่ได้ติดฟิล์มนะครับเพราะฉะนั้นแอร์เนี่ยจะทำงานหนักกว่าถ้าหากติดฟิล์มมาแล้วด้วยนะครับแต่ละคันที่ผมเทสขับไกลแบบนี้ก็ไม่ได้ติดฟิล์มทั้งนั้นนะแล้วก็ในส่วนของหลังคากระจกนะครับถ้าเป็นการขับต่างจังหวัดแบบนี้เนี่ยมันมีลมช่วยพัดบริเวณหลังคามันจะไม่ได้ร้อนมากเหมือนเวลาเราขับในเมืองแต่ว่าตัวเขาเปลี่ยน ทำไมเขาเปลี่ยนเลนช้าอย่างผมเพิ่งสังเกตคือเปลี่ยนแบบค่อมเลนแล้วก็เข้าโค้งไปด้วยนะเมื่อกี้ช่วงที่แซงรถบรรทุกนะครับกลับมาพูดถึงเรื่องตัวกระจกหลังคาต่อนะครับคือต่างจังหวัดเนี่ยมันไม่ได้ร้อนมากแต่ว่าถ้าแดดแรงๆนะครับและผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยมันจะรู้สึกว่าแสงมันจ้าไปหน่อยนะตอนที่เชงได้ลองนั่งใน IM6 นะครับเขาก็บอกว่าคือมันไม่ร้อนแต่ว่าแสงเนี่ยมันจ้าไปหน่อยก็อาจจะต้องหาพวกม่านทึบนะครับมาปิดไว้นะสำหรับตัวหลังคากระจกนี้นะครับถ้าหากว่านั่งโดยสารกัน4คนเป็นประจำนะครับแต่ถ้าเป็นคนขับเนี่ยด้านหน้ามันไม่ค่อยเท่าไหร่นะเพราะว่ามันมีบริเวณตรงนี้นะครับที่บังแดดไว้อยู่ช่วงตรงนี้ก็เป็นอีกช่วงหนึ่งที่วิวสวยนะครับตั้งแต่เมื่อกี้มาเลยนะมันจะเห็นวิวภูเขาสวยๆแล้วก็เป็นโค้งแบบนี้นะครับเนี่ยดูตอนรถเข้าโค้งนะครับในระบบช่วยขับนะแต่ถ้าเทียบกับ Tesla มันจะจับได้อยู่กลางโค้งกว่าเนี่ยเห็นไหมครับเวลาเขาเข้าโค้งเนี่ยบางทีอาจจะไปชิดทางขวาบ้างแต่ถ้าช่วงทางตรงเนี่ยโอเคนะครับแล้วก็ผมชอบตรงที่มีตัวระบบช่วยเบี่ยงห่างจากรถคันใหญ่มาให้เราจะไม่เจออาการแบบเบรกหน้าขมำนะแต่เมื่อกี้นี่คือมีการเบรกชะลอความเร็วเพราะว่ามันเป็นช่วงเข้าโค้งแล้วมุมมันน่าจะพอดีครับเห็นเหมือนคันด้านข้างเราเนี่ยเขานึกว่าอยู่แบบตรงหน้าเรานะก็เลยมีการชะลอความเร็วจากประมาณ85ลงไปเหลือ70นะครับลองใช้ระบบช่วยเปลี่ยนเลนอันนี้เราสามารถปิดไว้ได้นะครับถ้าหากไม่ชอบเราก็บังคับพวงมาลัยเลี้ยวเองแบตเตอรี่เหลืออยู่ 80% นะครับและขับมาได้ระยะทาง162กิโลเมตรเท่ากับว่า 1% เนี่ยมันได้ระยะทาง8กิโลเมตรแล้วนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 13.5 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรความเร็วที่ใช้เนี่ยอยู่ในช่วง 80-85 ผมไม่คิดว่าจะทำตัวเลขได้ดีขนาดนี้ตั้งแต่ช่วงนี้เลยนะครับกะว่าเดี๋ยวเลยตากไปเนี่ยผมจะขับสัก80ที่ขับ80เพราะว่าจะให้มันใกล้เคียงกับคันอื่นๆนะครับคันอื่นๆที่เวลาทดสอบขับกลับจากเชียงใหม่เนี่ยก็จะมีช่วงที่แบบลดความเร็วลงบ้างมันจะได้เทียบแบบใกล้เคียงกันนะครับถือว่าทำได้ดีเลยนะมาถึงที่ปั๊มบางจากเถินแล้วนะครับ
อันนี้เนี่ยเป็นปั๊มที่เราแวะชาร์จตอนขาไปเชียงใหม่นะเดี๋ยวผมแวะเข้าห้องน้ำนิดนึงนะครับแล้วก็จะถ่ายให้ดูเปอร์เซ็นต์แบตที่เหลือนะครับเหลืออยู่ 77% กับระยะทางที่ขับมาตอนนี้187กิโลเมตรนะครับห้องน้ำอยู่ตรงนู้นนะเดี๋ยวผมจอดข้างๆที่ชาร์จดีกว่าแบตเตอรี่เหลืออยู่ 77% นะครับขับมาแล้ว 187.2 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 13.4 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรผมเปิดใช้งานระบบช่วยขับมาด้วยนะครับแล้วก็เซตความเร็วไว้ประมาณ85กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีเปิดฟังเพลงมาด้วยนะหลังๆพอดูตัวเลขดีขึ้นก็เปิดเพลงฟังมาเลยนะครับเนี่ยแล้วก็มาดูตรงนี้นะผมเซตแอร์ไว้ที่22องศานะครับไม่ได้เปิดแอร์เป็นอีโคนะแล้วก็ขับในโหมดคอมฟอร์ตนะครับเปิดเบาะลมเย็นมาด้วยข้างหลังแอร์ก็เปิดปกตินะครับเพราะว่าคันนี้ไม่สามารถเซตแยกกันได้นะว่าปิดแอร์หลังแล้วก็ดูตรงไหนเพิ่มตอนนี้เราใช้ไฟไปแล้ว 25.8 กิโลวัตต์เอาร์นะครับใช้ไปแล้วประมาณ1ใน4ของความจุแบตทั้งหมดมาได้187กิโลเมตรแล้วนะครับตั้งแต่ขับออกมาวันนี้แวะไป2จุดแล้วนะครับเห็นว่าอากาศดีนะแล้วก็ฝนยังไม่ตกถ่ายรูปรถไว้สักหน่อยนะครับเป็นวิวในปั๊มเฉยๆนะเถิดนี้ก็ทำถนนมาตั้งแต่ปีก่อนแล้วนะครับบางส่วนเนี่ยก็เริ่มเสร็จไปแล้วนะก็ดูดีขึ้นเลยนะครับถนนกว้างขึ้นจุดกลับรถดีขึ้นนะวันที่ขับไปเชียงใหม่นะครับที่ผมถ่ายให้ดูเนี่ยช่วงจะกลับรถคือเขาทำไว้ดีอ่ะคือเราสามารถกลับรถได้แล้วก็รถที่วิ่งมาอยู่ก็วิ่งต่อไปได้เลยมันทำให้แบบปลอดภัยทั้งคนที่กำลังขับมาแล้วก็คนที่กำลังกลับรถนะครับเพราะว่ามันเหมือนกั้นไว้ให้1เลนเลยเพื่อใช้สำหรับกลับรถนะครับมาถึงจังหวัดตากแล้วนะครับระยะทาง273กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 13.4 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับแล้วก็แบตเราเหลืออยู่ 66% ใช้ไปแล้ว 34% นะครับเท่ากับว่า 1% เนี่ยยังวิ่งได้ระยะทางประมาณเกือบ8กิโลเมตรอยู่เลยนะครับก็ยังถือว่าทำได้โอเคอยู่นะตอนที่ขับ IM6 Long Range นะครับมาถึงจังหวัดตากเนี่ยแบตเตอรี่เหลืออยู่ 61% ต่างกันอยู่ 5% นะครับแล้วก็คันนี้เนี่ย 1% มันวิ่งได้ประมาณ8กิโลเมตรเลยนะถ้าขับประหยัดแบบนี้นะครับคันนั้นจะอยู่ประมาณ 6-7 กิโลเมตรส่วนแอร์ตอนนี้ผมปรับลงมาที่อุณหภูมิ21องศานะครับเพราะว่าอุณหภูมิภายนอกเริ่มสูงขึ้นนะครับช่วงขับออกจากจังหวัดตากนะครับมาดูวิวภูเขาสวยๆช่วงสุดท้ายนะหลังจากเลยจังหวัดตากไปแล้วจะไม่มีภูเขาแบบนี้แล้วนะครับช่วงวิวสวยเนี่ยก็จะเป็นตั้งแต่เชียงใหม่มาถึงตากนะครับตัวเลขการใช้พลังงานถ้าเทียบกับ IM6 Long Range ตัวเลขเนี่ยเหมือนจะสลับกันเลยนะครับ2หลักสุดท้ายเนี่ยคันนั้นขับมาถึงที่ตากใช้พลังงานอยู่ประมาณ 15.3 ถึง 15.4 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรส่วนคันนี้อยู่ที่ 13.5 นะครับอันนั้น 5.3 อันนี้ 3.5 2หลักสุดท้ายนะครับเท่ากับว่าขับ100โลเนี่ยคันนี้ประหยัดกว่าอยู่ประมาณ2กิโลวัตต์เอาร์นะครับตอนนี้มาถึงที่กำแพงเพชรแล้วนะครับระยะทางที่ขับมาตอนนี้342กิโลเมตรแบตเตอรี่ยังเหลืออีก 57% นะครับที่ผมบอกนะว่าเดี๋ยวเราลองดูตอนขับมาถึงกำแพงเพชรระยะทางมันจะประมาณ350กิโลเมตรพอดีผมว่าถ้าเราขับไปอีกสักประมาณ7กิโลเมตรแบตก็อาจจะเหลือสัก 56% นะครับแปลว่า700กิโลเมตรเนี่ยทำได้แน่ๆนะครับในความเร็ว85กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบนี้ทีนี้เดี๋ยวมาดูอีกนิดนึงนะครับผมจะดูว่าขับจนเหลือแบต 50% เนี่ยมันจะทำระยะทางสัก400กิโลเมตรได้หรือเปล่าถ้าขับใช้แบตไป 50% แล้วได้ระยะทาง400กิโลเมตรแปลว่ามีลุ้น800กิโลเมตรอยู่นะครับคืออาจจะไปลดความเร็วช่วงท้ายอีกสักนิดนึงก็ได้ให้ได้เห็นตัวเลขแบบ800บนหน้าจอนี้นะครับ IM6 รุ่น Long Range อันนั้นอะช่วงท้ายผมก็ลดความเร็วลงเหมือนกันนะเกือบจะไม่ถึงสถานีชาร์จนะครับแต่อันนี้เนี่ยเราใช้ความเร็ว85มาเป็นหลักแบต 1% ยังวิ่งได้ระยะทางประมาณ8กิโลเมตรเลยนะครับมันเลยน่าลุ้นนะกับระยะทาง800กิโลเมตรนี่คือบรรทุกน้ำหนักมาเหมือน
คนนั่งมาเต็มคันนะครับเปิดแอร์ตามปกติเลยนะขับในโหมดคอมฟอร์ตนะครับไม่ได้ขับโหมดอีโคเลยนะตัวระบบช่วยขับนะครับถ้าเป็นการเข้าโค้งเนี่ยแล้วมีรถอยู่ข้างหน้าเราพอดีนะครับตัวรถเนี่ยจะชอบเบรกนะเพราะเขานึกว่ารถอยู่ในเลนเดียวกันนะครับเช่นกำลังโค้งไปทางขวานะแล้วรถอยู่ประมาณมุมนี้พอดีเนี่ยก็จะเจออาการแบบชะลอเบรกบ่อยๆนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 50% แล้วนะครับแล้วก็ระยะทางที่ขับมา396กิโลเมตรนะครับอันนี้เนี่ยถ้าจะให้มันได้800จริงๆเนี่ยผมว่าช่วงปลายจะต้องลดความเร็วลงนะครับถ้ายังเป็น85ไปยาวๆแบบนี้เนี่ยน่าจะยากสำหรับตัวเลข800นะครับส่วน700เนี่ยไม่น่าห่วงเลยนะและก่อนที่ผมจะขับออกเมื่อเช้านะครับที่จอดรถอยู่แป๊บหนึ่งเนี่ยแล้วใช้ไฟไป 0.4 กิโลวัตต์อเวอร์อันนั้นน่ะมันก็ขับได้สักประมาณ3กิโลเมตรนะครับเนี่ยเราจะเริ่มคิดถึงช่วงก่อนหน้านี้แล้วนะถ้าอยากได้ตัวเลขที่ต้องการนะครับ399กิโลเมตรแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้แบตยังไม่ลดลงไปเหลือ49นะผมว่าเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเนี่ยมันจะต้องลดลงไปเหลือ49นะครับคือถ้ามันได้400กิโลเมตรและแบตเพิ่งลดจาก51ลงมาถึง50อันนั้นโอเคนะครับแต่มันลดลงมาเหลือ50ตั้งแต่ช่วง396กิโลเมตรนะครับเนี่ยอาจจะได้เห็นตัวเลข400กับ50คู่กันอยู่นะแต่เดี๋ยวมันก็จะลงนะครับตัวเนี้ย399.7นะครับดูนะจะได้เห็น400คู่กับ50หรือเปล่านะครับ.8แล้วนะครับอีกนิดนึง400กิโลเมตรแบตเตอรี่ยังเหลือ 50% นะครับขับเข้าเขตนครสวรรค์มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับตรงจุดนี้เดี๋ยวผมแวะฉี่นะแล้วก็ซื้อน้ำกินสักหน่อยนะครับนี่เป็นจุดแวะจุดที่3นะแวะที่ลำปางแล้วก็ที่แวะอีกที่หนึ่งก็ยังอยู่ลำปางนะครับแวะที่เถินแล้วก็มาแวะที่จุดนี้นะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 45% นะครับแล้วก็ระยะทางที่ขับมา434กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 13.1 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับอุณหภูมิภายนอกตอนนี้ยังอยู่ที่35องศาแต่ว่าเมฆเยอะนะครับตอนนี้เนี่ยภายในห้องโดยสารไม่ค่อยร้อนนะผมก็ปรับอุณหภูมิขึ้นมา21องศานะครับสำหรับแอร์แล้วก็ตอนนี้ 1% วิ่งได้ระยะทางประมาณ8กิโลเมตรพอดีมันพอดีไปหน่อยนะครับอย่างน้อยเนี่ยมันควรจะได้สัก 8.1 กิโลเมตรต่อแบตเตอรี่ 1% นะเผื่อต้องหาสถานีชาร์จนะครับเดี๋ยวดูหลังจากนี้นะครับเพราะตอนนี้เนี่ยยังขับมาด้วยความเร็ว85กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักอยู่นะครับได้หมูปิ้งกับซื้อน้ำมาเพิ่มนะครับแล้วก็ฝนกำลังมานะอยู่ข้างบนเราพอดีไม่แน่ใจว่าจะขับพ้นฝนทันหรือเปล่านะครับถ้าไม่โดนฝนเลยก็จะดีนะคือถ้าขับฝนตกมันจะกินพลังงานมากขึ้นนะครับตอนนี้ยังต้องลุ้นอยู่เลยว่าจะทำตัวเลข800กิโลเมตรได้หรือเปล่านะแต่นี่คือความเร็วที่เราขับแบบ85กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักมาเลยนะครับขึ้นเขาอีกต่างหากโอเคแหละมันอาจจะขับลงมาจากทางเชียงใหม่แต่ก็ทั้งบรรทุกน้ำหนักทั้งเปิดแอร์ตามปกตินะครับซึ่งตัวเลขที่เขาเคลม860น่ะมันแบบปิดแอร์ด้วยนะครับตามมาตรฐาน NEDC แล้วก็ขับความเร็วแบบต่ำกว่า80กิโลเมตรต่อชั่วโมงอีกต่างหากเรื่องความเร็วเนี่ยมันมีผลพอสมควรนะครับคือถ้าเป็นความเร็ว80เนี่ยเรื่องลมต้านเนี่ยมันยังไม่มีผลมากแต่ถ้าเป็นความเร็ว100หรือ120กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยลมต้านเนี่ยมีผลเยอะเลยนะครับเราจะเห็นว่ารถที่เป็นทรงกล่องเนี่ยพอขับความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยการกินไฟดูแบบเยอะขึ้นมาทันทีแต่ถ้าขับแบบ80เนี่ยรถทรงกล่องก็ยังประหยัดได้เหมือนกันเลยนะครับผมเคยทดสอบกระบะลิดาร่านะครับที่ว่ามันกินไฟหน่อยถ้าขับความเร็วสูงแต่พอขับความเร็ว80ก็ประหยัดไฟเหมือนกันนะครับพอเป็นความเร็ว80แล้วก็ต่ำลงไปเนี่ยมันก็เลยประหยัดนะครับยังไม่โดนแบบลมต้านเยอะนะแต่รถทรงซีดานแบบนี้เนี่ยมันก็ถือว่าค่อนข้างลู่ลมแล้วนะครับตัวเลขการใช้พลังงานก็ดูแบบต่างกับวันที่เราขับไปนะวันที่ขับไปเชียงใหม่คันนี้อยู่ประมาณ
16.9 ถึง 17 นะครับแต่พอขับ 80 เนี่ยลดลงมาเหลือ 13 นะลดลงมาตั้งประมาณ 4 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรเลยนะครับตอนนี้อยู่เลี่ยงเมืองนครสวรรค์นะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 40% กับระยะทางที่ขับมา 464 กิโลเมตรนะครับตอนนี้เนี่ยมันน้อยกว่าตัวเลขที่ควรจะเป็นไปตั้ง 16 กิโลเมตรเลยนะครับคือเราใช้แบตไป 60%ถ้ามันจะได้ 800 เนี่ยอย่างน้อยตอนนี้มันควรจะต้องเป็น 480 กิโลเมตรแต่ตอนแบตเตอรี่เหลือ 50% เนี่ยมันยังต่างกันไม่ถึง 10 กิโลเลยนะ เดี๋ยวผมอาจจะต้องลองขับแบบ 80 ดูนะครับก่อนหน้านี้คือเราใช้ความเร็ว 85 มาตลอดนะครับพอช่วงท้ายเนี่ยเริ่มยากแล้วนะครับมาถึงสิงห์บุรีแล้วนะครับตอนนี้ขับมาได้ระยะทาง 532 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 13 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับแล้วก็แบตเหลืออยู่ 30% จริงๆถ้าเราจะขับให้ได้ 800 โลเนี่ยตอนนี้ตัวเลขมันควรจะเป็น 560 กิโลเมตรนะครับแต่มันเหลืออยู่ 532 กับแบต 30% เนี่ยคือผมใช้ความเร็วอยู่ที่แถว80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตั้งแต่กิโลเมตรที่ 440 จนถึง 530 นี้นะครับก็ประมาณ 90 กิโลเมตรได้ละตัวเลขยังห่างออกไปอีกนะกำลังคิดอยู่นะครับว่าอาจจะต้องลดความเร็วลงใหม่นิดนึง ไม่แน่ใจว่าถ้าขับอย่างนี้ไปอีกจนแบตเหลือ 20% เนี่ยตัวเลขเนี่ยมันจะดีขึ้นไหม IM6 พอมาถึงสิงห์บุรีเนี่ยก็ลดความเร็วลงเหลืออยู่ในช่วง 70-80 เหมือนกันนะครับแต่อันนั้นอ่ะคือลุ้นเพื่อให้ไปถึงกรุงเทพคันนี้ไปถึงได้แน่นอนนะครับเผลอๆขับ 85 ก็ยังไปถึงได้นะแต่ผมว่าอยากจะทำให้มันได้ 800 เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะมีลุ้นหรือเปล่านะครับเมื่อกี้ผมก็ลองดูเทียบกับทริปที่เวลาผมขับ 800 โลไปภูเก็ตอ่ะอันนั้นช่วงที่เราขับช่วงท้ายๆบางช่วงก็คือลดความเร็วลงเหมือนกันนะครับดูความเร็วเฉลี่ยตอนนี้เนี่ยที่ผมขับกลับมาจากเชียงใหม่ถือว่าความเร็วสูงกว่าที่ผมขับลงภูเก็ตนะครับตอนนี้เนี่ยความเร็วเฉลี่ยอยู่แถว71 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบรวมพักแล้วด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นทริปลงภูเก็ตเนี่ยมันจะอยู่แค่ประมาณ 64-65 เองนะก็เลยคิดอยู่เหมือนกันว่าถ้าลองลดลงมาเหลือสักประมาณความเร็ว75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยตัวเลขต่อกิโลเมตรมันจะดีขึ้นหรือเปล่าช่วงแรกดีใจนะครับว่าโอ้โหขับ 85 มีลุ้นว่าจะได้ 800 แต่กลายเป็นช่วงหลังๆเนี่ยตัวเลขมันเริ่มต่างกันเยอะขึ้นนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 25% นะครับขับมาได้ระยะทาง 567 กิโลเมตรคือถ้าจะได้ 800 เนี่ยตอนนี้จะต้องเป็น 600 กิโลเมตรนะครับต่างกันอยู่ 30 กว่ากิโลเมตรและผมลองขับสักประมาณ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงดู 1% น่ะมันถึงจะได้ 8 กิโลเมตรกว่าๆณตอนนี้นะครับก็เลยคิดว่าถ้าจะขับให้ได้ 800 เนี่ยมันจะยากแล้วเราจะต้องลดความเร็วลงอาจจะต้องขับแถว 60 ไปเลยซึ่งมันไม่เหมาะกับเส้นทางนี้นะครับไม่เหมือนช่วงที่ขับไปภูเก็ตอันนั้นน่ะมันมีทั้งช่วงรถเยอะแล้วก็มีช่วงที่ขับบริเวณขึ้นเขาหรือทางแคบนะครับที่ใช้ความเร็วได้ต่ำลงผมเลยคิดว่าเดี๋ยวจะกลับมาขับที่ความเร็ว 85 เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ลองดูนี่แหละว่าวันนี้ถ้าเราขับใช้ความเร็ว 85 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นส่วนใหญ่เลยเนี่ยจะได้ระยะทางประมาณกี่กิโลเมตรนะครับซึ่งถ้าเอาไปเทียบกับ IM6 Long Range คันนั้นคือลดความเร็วลงเหลือประมาณ 70-80 ตั้งแต่สิงห์บุรีไปแล้วนะครับคันนี้ยังไงมันก็ได้มากกว่าอยู่ละผมเลยจะลองขับเป็นแบบ 80-85 ไปเลยเดี๋ยวช่วงเข้ากรุงเทพไปแล้วเนี่ยรถเยอะก็ต้องใช้ความเร็วต่ำลงมาอีกนะครับแล้วก็ตอนที่ขับ IM6 Long Range จอกลางผมก็ปิดนะครับอันนี้ไม่ได้ปิดนะคือเห็นว่าช่วงแรกอ่ะมันได้ระยะทางเยอะดีนะที่แบบว่าเปอร์เซ็นต์หนึ่งได้ทั้ง8กิโลเมตรแต่พอเป็นช่วงท้ายเนี่ยเริ่มน้อยๆลงแล้วนะครับผมว่าถ้าจะให้ได้จริงๆอาจจะต้องขับ60นะครับเพื่อให้มันเฉลี่ยกลับไปกับความเร็วก่อนหน้านี้ที่เราใช้ความเร็วสูงมานะเพราะว่า800กิโลเมตรที่ขับไปภูเก็ตกับ Tesla แบบไม่ชาร์จ
อันนั้นคือใช้เวลาไปทั้งหมดประมาณ13ชั่วโมงครึ่งเลยนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเพิ่งขับมา8ชั่วโมงเองนะครับแปลว่าถ้าเราจะขับเอาแบบ800กิโลเมตรให้ความเร็วเฉลี่ยเท่ากันกับที่ขับไปภูเก็ตเนี่ยต้องขับยืดเวลาออกไปอีกสักประมาณ5ชั่วโมงนะครับให้มันเป็น13ชั่วโมงก็คือลดความเร็วลงมาเวลามันก็จะเพิ่มนะครับระยะทางมันก็จะได้เพิ่มขึ้นตามเอาเป็นว่าเดี๋ยวลองดูที่ความเร็วประมาณ85กิโลเมตรต่อชั่วโมงแทนนะครับว่าคันนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วจะได้ระยะทางเท่าไหร่นะครับกับแบตที่เหลือ 25% นะขับมาได้605กิโลเมตรแล้วนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่13กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรอันนี้เนี่ยไม่ลดลงไปเหลือ 12.9 สักทีนะแล้วก็แบตเหลือ 20% พอดีนะครับได้600กิโลแล้วนะสำหรับแบต 20% ที่เหลือนะครับถ้าให้แบบน้อยๆเลย20% วิ่งได้สัก6กิโลเราก็น่าจะยังเห็นตัวเลข700อยู่นะครับถ้าขับแบบความเร็ว85กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักเนี่ยจะเป็นความเร็วที่ขับแบบคล้ายๆ Seeker 7X รุ่น Long Range นะครับคันนั้นผมก็ใช้ความเร็ว85กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักเลยก็ได้ประมาณ700กิโลเมตรนะแล้วก็แบตเหลือ 2% นะครับถ้าจำไม่ผิดนะแต่คันนี้เนี่ยมีลดความเร็วลงไปเหลือสักประมาณ80กิโลเมตรต่อชั่วโมงช่วงจากนครสวรรค์จนถึงสิงห์บุรีนะครับระยะทางสักประมาณ100กิโลเมตรนะที่ตอนแรกผมว่าจะลองลดความเร็วเพื่อให้มันได้800กิโลเมตรซึ่งมันก็ช้าไปแล้วนะครับเราควรจะต้องขับช้ามาตั้งแต่แรกแบบ70-80อะไรแบบนี้นะครับขับเข้ามาถนนพหลโยธินแล้วนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 15% กับระยะทางที่ขับมา645กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานก็ยังคงอยู่ที่13กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับตอนนี้เนี่ยผมกดนำทางไปที่สถานีชาร์จ Power Buddy ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของทริปนี้นะครับที่ขับจากกรุงเทพไปถึงเชียงใหม่เดี๋ยวจะไปแวะเช็คอินที่จุดนั้นก่อนนะครับดูว่าเราใช้เวลาในการขับจากเชียงใหม่มาถึงกรุงเทพใช้เวลากี่ชั่วโมงนะครับเทียบกันกับขาไปนะที่ขับแบบ120กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ต้องมีแวะกินข้าวช่วงกลางวันนะครับแล้วก็แวะชาร์จอีกประมาณ20นาทีอันนี้แบบไม่แวะชาร์จนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้แวะลงไปแบบกินข้าวที่ร้านนะซื้อมากินบนรถแทนนะครับคือขับความเร็วไม่ได้สูงมากแต่ว่าพักน้อยนะครับเรามาดูกันว่ามันใช้เวลาต่างกันเท่าไหร่ตอนนี้663กิโลเมตรแล้วนะครับแบตยังเหลืออีก 13% แล้วก็ขาไปเนี่ยครับที่ใช้เวลาในการขับประมาณ9ชั่วโมงพอดีมีแวะชาร์จ20นาทีนะครับแล้วก็กินข้าวไม่ได้จับเวลานะก็กินข้าวอาจจะประมาณ20นาทีหรือเปล่าหรือครึ่งชั่วโมงแล้วก็แบกปูนสลับคันกันด้วยนะครับก็จะใช้เวลาตรงจุดนั้นไปเยอะหน่อยอาจจะสัก30นาทีก็ได้ทั้งกินข้าวแล้วก็เอาปูนย้ายระหว่างรถแล้วก็มีในเรื่องของเจอด่านเรียกนะครับเรื่องตัวป้ายแดงถ้านับเวลาที่ด่านเรียกไปด้วยเนี่ยสัก10นาทีได้หรือเปล่าเพราะว่า2ด่านนะครับตำรวจเรียกแล้วเขาก็ถามอยู่ด่านแรกอาจจะสัก5นาทีด่านที่2เนี่ยต้องลงไปอธิบายด้วยนะครับ2จุดไม่น่าจะเกินสัก15นาทีนะที่เป็นเวลาที่จอดรถนะครับมันใช้เวลา9ชั่วโมงแล้วก็เดี๋ยวดูเนี่ยวันนี้ที่เราขับไปถึงจุดเริ่มต้นนะครับจะใช้เวลาเท่าไหร่อีก5กิโลเมตรนะครับจะถึงแล้วเดี๋ยวผมพาดูช่วงทางที่จะเลี้ยวเข้าสถานีชาร์จด้วยนะถ้ามาครั้งแรกเนี่ยอาจจะงงหน่อยนะครับแล้วก็มันมาได้จาก2ทางนะอย่างเช่นทางนี้เนี่ยเราขับมาจากทางหลักนะครับยังเลี้ยวเข้าไม่ยากมากเท่าไหร่แต่มันสามารถขับลัดมาจากสนามบินดอนเมืองได้นะครับเช่นเราขับลงโทเวมาแล้วปุ๊บวนรถเข้าสนามบินแต่ให้ขับกลับรถนะครับวนมาวิ่งมาทางครัวการบินไทยนะครับมันก็จะต้องวิ่งซอกแซกมาเรื่อยๆนะอันนั้นอ่ะจะยากนิดนึงแต่ว่าแท็กซี่ EV เขารู้กันนะครับก็คือสถานีนี้เนี่ยทำมาไว้สำหรับแท็กซี่ไฟฟ้าด้วยแหละเขารู้จุดกันแล้วว่าอยู่ตรงไหนนะครับเนี่ยเรากำลังจะถึงกรุงเทพแล้วนะออกมาตอน 10:55 นาทีนะครับตอนนี้ 20:05 นาทีครั้งที่ขับ IM6 Long Range นะครับแถวนี้เนี่ยเรียกว่าปิดแอร์ขับเลยแหละ
ปิดแอร์ปิดหน้าจอนะครับแล้วก็ความเร็วอยู่แถว50-60คือลดความเร็วมาตั้งแต่แถวไหนอยุธยาเลยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดวันนี้ก็เกือบจะลดความเร็วบ้างแล้วแหละให้มันได้เลข800แต่คิดไปคิดมาก็งั้นขับแบบ85แหละเพราะผมดูเวลาละรู้สึกว่ามันใกล้เคียงกับเวลาที่เราใช้ในตอนขับไปนะครับก็เลยจะให้ดูว่าถ้าเราขับแบบ85กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่แวะพักน้อยเนี่ยเวลาที่ใช้ในการเดินทางก็ถือว่าใกล้เคียงกับการขับ120แต่พักเยอะนะครับซึ่งถ้าเป็นช่วงเทศกาลถ้าเรากลัวว่าต้องรอสถานีชาร์จนานนะครับก็ขับความเร็วสักประมาณนี้แหละมันก็มาถึงกรุงเทพได้แล้วก็ไม่ได้นานจนเกินไปนะครับใกล้ถึงสถานีชาร์จแล้วนะครับพอเราขับมาถึงบริเวณหน้าฐานทัพอากาศแล้วเนี่ยซ้ายมือนี้เป็นสะพานขึ้นนะครับให้เราขับมาตรงนี้นะถ้ามาครั้งแรกเนี่ยจะงงนะครับเดี๋ยวผมพาดูเลยนะครับเลี้ยวเข้าไปบริเวณตรงนี้ซ้ายมือนี้นะครับแล้วก็ซ้ายมาทางนี้อันนั้นแท็กซี่เขาตรงเข้าไปตรงนี้เลยครับเดี๋ยวดูนะเรามาถึงกรุงเทพแล้วนะครับไม่ต้องแวะชาร์จเลยนะนี่ครับมันจะเป็นตึกแถวตรงนี้ตรงเข้าไปยาวๆเลยนะครับมากลางคืนแบบนี้เดี๋ยวเข้าไปสักพักเนี่ยก็จะเห็นป้ายไฟของสถานีชาร์จนะครับระยะทาง670กิโลเมตรจากเชียงใหม่นะครับแบตเตอรี่ยังเหลืออีก 12% นะมาถึงสถานีชาร์จ Power Buddy แล้วนะครับใช้เวลาขับไปทั้งหมด9ชั่วโมง10นาทีใช้เวลามากกว่าตอนขับไปแค่10นาทีเองนะครับตอนขับไปนั้นขับ120แล้วก็มีแวะกินข้าวแล้วก็แวะชาร์จนะครับผมขอแวะมาเช็คอินก่อนที่เราจะขับต่อนะครับให้มันถึง700กิโลเมตรนี่นะครับจุดเริ่มจากจุดเดิมเลยจอดถ่ายรูปนิดหนึ่งนะครับแล้วค่อยขับไปกันต่อนะแบตเตอรี่เหลืออยู่ 12% นะครับแล้วก็ระยะทางที่ขับมา 670.4 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานลดลงมาเหลือ 12.9 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับแล้วก็มาดูเวลาที่เราใช้ในการขับมา9ชั่วโมง12นาทีนะครับเรียกว่าใช้เวลานานกว่ากันแค่12นาทีเองอ่ะไม่ได้นานมากเลยนะถือว่าทำเวลาได้ดีนะครับวันนี้ใช้ความเร็ว85กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักมาเลยนะครับเช็คอินเรียบร้อยนะครับคราวนี้ไปกันต่อนะเอาให้มันได้700กิโลเมตรขึ้นไปนะครับกับแบตที่เหลืออีก 12% เนี่ยเอาแบบต่ำๆเลยนะครับถ้า 1% ได้6กิโลเมตรนะใช้สัก 10% เนี่ยเราได้มาอีก60กิโลเอามารวมกับที่ขับมา670นะครับอย่างน้อยมันต้องมีสัก730กิโลเมตรแหละแล้วก็ช่วงขับเข้าในเมืองแล้วก็ใช้ความเร็วต่ำลงมาหน่อยนะครับน่าจะไม่สามารถขับแบบ85กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ยาวๆเหมือนตอนที่เราขับอยู่นอกเมืองนะครับตอนนี้ขับขึ้นทางด่วนมาแล้วนะครับระยะทางตอนนี้691กิโลเมตรผมคิดว่าเดี๋ยวจะลองวนทางด่วนดูรอบหนึ่งก่อนนะครับรอบหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ20กิโลเมตรแล้วก็ดูอีกทีว่าแบตเหลือสักเท่าไหร่ถ้าเหลือไม่ได้เยอะมากอาจจะวนแค่รอบเดียวก็พอแล้วก็ไปสถานีชาร์จนะครับคือวน1รอบเนี่ยมันก็ถึง700กิโลเมตรละแบตเหลือ 9% นะครับแล้วก็เดี๋ยวขับบนทางด่วนสักความเร็วประมาณ85ก็ได้เอาใกล้เคียงเดิมนะครับตอนนี้ก็ขับแล้วก็เปิดเพลงฟังชิลๆแล้วนะครับถึงกรุงเทพแล้วอีก8กิโลเมตรนะครับจะเป็น700กิโลเมตรและถ้าครบ700กิโลเมตรเนี่ยเราชาร์จมา350บาทนะครับตกกิโลเมตรละ50สตางค์แล้วก็เปิดแอร์เปิดเพลงฟังมาแบบสบายๆนะครับวันนี้700กิโลเมตรแล้วนะครับจากเชียงใหม่ถึงกรุงเทพแบตเตอรี่ยังเหลืออีก 7% นะครับแล้วก็มา700กิโลเมตรอยู่บนทางด่วนหน้าเซ็นทรัลพระราม3พอดีเลยนะค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 12.9 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับบรรทุกน้ำหนักมาด้วยอีก240กิโลกรัมเหมือนผู้โดยสารเต็มคันแล้วก็ขับมาในโหมดคอมฟอร์ตนะครับแอร์เปิดมาตลอดตั้งแต่เชียงใหม่จนถึงกรุงเทพไม่ต้องปิดแอร์เลยนะครับเบาะลมเย็นก็เปิดมาตามปกตินะเรียกว่าคันนี้ทำระยะทางได้ดีและทำเวลาได้ดีด้วยนะครับตอนนี้เนี่ย9ชั่วโมง45นาทีนะครับจากเชียงใหม่มาถึงจุดนี้ถ้าเป็นช่วงเทศกาลนะครับขับยาวมาได้เลยนะ
ไม่ต้องแวะชาร์จนะกับระยะทาง700กิโลเมตรนะครับพาขับบนทางด่วนกันนะครับแบตเหลือ 7%เมื่อกี้ตอนที่เราขึ้นทางด่วนมามันเหลือ 9% ใช่ไหมเดี๋ยวดูนะครับว่าวนครบ1รอบเนี่ยมันใช้กี่เปอร์เซ็นต์ถ้ามันเหลือพอที่จะวนได้อีก1รอบก็เอาอีกสักรอบหนึ่งให้เป็น2นะครับวนครบ1รอบแล้วนะครับตอนนี้ระยะทาง715กิโลเมตรแบตเหลือ 5% ใช้ไปประมาณ 4% นะครับจาก9เหลืออยู่ 5% จริงๆเมื่อกี้มัน6นะถ้าเราวนอีกรอบหนึ่งเนี่ยแบตมันก็จะเหลือประมาณ 1% 1% นี่คือถ้ามาเหลือ 1% แถวนี้เนี่ยมันอาจจะต้องหาสถานีชาร์จซึ่งจะลุ้นไปหน่อยนะถ้าผมขับไปสถานีชาร์จเลยก็อาจจะได้สักตัวเลข720กิโลเมตรนะครับตรงไปสถานีชาร์จที่สุขุมวิท50นะครับอัลเทอร์วิมกำลังคิดอยู่นะครับนอกจากจะขับให้ช้าลงนิดนึงเนี่ยถ้าเราขับตามคันหน้าแบบนี้นะครับอยู่ความเร็วประมาณ60-70เนี่ยก็อาจจะพอทำได้อีกสักรอบหนึ่งนะเมื่อกี้ขับความเร็วประมาณ85นะครับคือมันจะมีช่วงที่รถโล่งๆเนี่ยก็ขับ85ได้แต่ถ้ารถเยอะๆแบบนี้นะครับก็ขับเนี่ยไม่เกิน70นะยากเลยนะครับระยะทางถ้าทำได้เยอะก็จะดีเนี่ยเขาเตือนอีกแล้วเนี่ยแบตน้อยแล้วเนี่ย 5% ถ้าวนอีกรอบนี้มันจะลุ้นไปหน่อยนะรอบหนึ่งมันประมาณ20กิโลเมตรกว่าๆนะครับแบตเหลือ 5% อย่างน้อยถ้าขับให้ได้แบบว่าเปอร์เซ็นต์ละ8กิโลเนี่ยมันยังพอที่จะขับไปถึงสถานีชาร์จได้วนครบ2รอบแล้วนะครับแบตเหลือ 3% นะจากตอนที่เรามาถึงรอบเมื่อกี้คือเหลือ 5% นะครับที่เหลือก็คือขับไปให้ถึงสถานีชาร์จให้ได้นะครับระยะทางตอนนี้737กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานรวมก็ยังคงอยู่ที่ 12.9 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรแล้วก็แบตยังเหลืออยู่ 3%สบายใจขึ้นมานิดนึงนะครับผมนึกว่าขับถึงตรงนี้เนี่ยแบตน่าจะลดเหลือ2แล้วนะระยะทางที่ต้องขับอีกประมาณ8กิโลเมตรนะครับเต็มที่ไม่น่าเกิน10กิโลเมตรนะเดี๋ยวจะไปชาร์จที่โลตัสสุขุมวิท50นะครับน่าจะได้เห็นตัวเลขประมาณ745กิโลเมตร746กิโลเมตรเราขับตามรถคันหน้าไปนะครับเขาขับช้าเราก็ช้าตามเนี่ยความเร็วประมาณ60นะหาตามกันที่ช้าๆนะครับโอ้แบตเหลือ 2% แล้วตอนนี้คือเหลือเท่าเมื่อวานแล้วนะครับตอนที่ไปถึงโรงแรมเนี่ยแล้วก็บนหน้าจอเนี่ยบอกว่าจะขับได้อีก17กิโลเมตรถ้ายังขับอยู่ประมาณเนี่ยความเร็วแถวๆ60ผมคิดว่ามันน่าจะพอได้นะแล้วก็ตอนนี้เราใช้ไฟไปแล้ว 96.3 กิโลวัตต์อเวอร์นะครับไหนบอกว่าคันนี้ usable 96.5 แสดงว่ามันน่าจะใช้ได้มากกว่านั้นหน่อยนะ คือตัวระบบของรถบอกว่าเหลือ 2% นะที่ 96.3 เนี่ยแล้วยังบอกว่าจะวิ่งได้อีก17กิโลเมตรนะครับแอร์ไม่ได้ปิดนะครับคราวนี้แอร์ไม่ได้ปิดนะ จะออกไปชาร์จตรงการไฟฟ้าตรงนี้ก็ไม่ว่างนะครับหัวชาร์จไม่ว่างลงทางด่วนมาสุขุมวิท50แล้วนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 2% นะเดี๋ยวขับออกไปโลตัสอีกประมาณ2กิโลเมตร2กิโลเลยเหรอไม่น่าไกลขนาดนั้นนะปกติแสดงว่าแผนที่พาไปทางไหนวะเนี่ยพาไปอ้อมโลตัสนะครับมันก็เข้าทางปกติได้อยู่พาไปอ้อมเฉยเลยอันนี้คือกดให้ไปอัลเทอร์วิมนะครับแต่ถ้าเรากดไปโลตัสมันไม่พาอ้อมเนี่ยโลตัสมันเข้าทางด้านนี้ได้เลยนะครับแต่พอกดให้ไปอัลเทอร์วิมพาไปอ้อมเข้าจากอีกทางหนึ่งอย่างน้อยแบตก็เหลือ 2% นะครับ 2% ยังดีกว่านึกว่าจะเหลือ 1% ตั้งแต่ก่อนลงทางด่วนนะระยะทางที่จะวิ่งได้โชว์ว่าจะวิ่งได้อีก11กิโลเมตรนะครับคือตอนนี้เนี่ยตอนแรกผมตกใจนิดนึงนะครับ
เข้าใจว่า usable มัน 96.5 นะ ตอนนี้มันขึ้นไป 97 กิโลวัตต์อเวอร์แล้วนะครับ แต่ IM6 long range 96 กิโลวัตต์อเวอร์แบตเหลือ 0% แล้วนะ คันนี้ยังเหลืออีก 2% นะครับ แสดงว่าใช้ได้มากกว่านะ นี่ถ้าไม่ขับให้เหลือเปอร์เซ็นต์น้อยแบบนี้ก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งเราไม่รู้ว่าถ้ามันเหลือ 0 แล้วยังขับต่อไปอีกเนี่ย มันจะดับตอนไหนนะ อันนั้นก็ต้องหาสปอนเซอร์ที่เป็นรถสไลด์มาขับนำนะครับ โอเคเหลืออีก 2% ผมคิดว่าไปถึงสถานีชาร์จได้สบายใจอยู่นะ เมื่อวานน่ะผมไม่ได้กดดูนะว่ามันใช้ไปกี่กิโลวัตต์อเวอร์นะครับ ไม่งั้นน่ะก็จะพอรู้ก่อนวันนี้แล้ว เพราะว่าเมื่อวานที่ขับกลับไปถึงที่พักแบตก็เหลือ 2% พอดีนะครับ แต่ผมลืมพากดดูว่าใช้ไฟไปทั้งหมดกี่กิโลวัตต์อเวอร์นะครับเนี่ยแบตเหลือ 1% แล้วนะครับ แต่ระยะทางที่จะวิ่งได้ยังโชว์ว่าจะวิ่งได้อีก11 กิโลเมตรเอาละเนินสุดท้ายก่อนจะถึงโลตัสนะครับโลตัสอยู่ก็ด้านหน้าแล้ว รู้สึกว่าหนาวผิดปกตินะไม่มีปิดแอร์นะครับแอร์เปิดมาตามปกติหมดเลยโหมดก็ยังอยู่ในโหมดคอมฟอร์ตนะครับผมไม่เปิดโหมดอีโคเลยวันนี้ตัวโหมดซูเปอร์อีโคนะครับอย่างที่แจ้งไปนะมันจะปิดพวกระบบต่างๆพวกแสงไฟพวกกล้องนะครับแสงไฟในห้องโดยสารนะพวกจอนะครับแล้วก็พวกกล้องเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวแบบนี้เนี่ยมันจะไม่ติดขึ้นมานะเดี๋ยวไปถึงจุดชาร์จอาจจะลองเปิดซูเปอร์อีโคให้ดูนะครับว่าถ้าเรามาเปิดตอนแบตมันเหลือ 1% เนี่ยมันก็ไม่ได้ระยะทางอะไรเพิ่มมามากนะครับคือมันจะได้มากก็คือตอนที่เราใช้มาช่วงแบตเหลือเยอะเพราะว่ามันก็จะปิดระบบอย่างที่บอกนะครับเปิดแอร์เป็น Eco Mode อะไรต่างๆทำให้มันประหยัดมาตั้งแต่ต้นๆแบบนั้นนะครับระยะทางก็เลยเพิ่มก็เหมือนกับเราขับให้ช้าลงตั้งแต่เนิ่นๆแบบนั้นแหละครับถ้าเรามาขับช้าลงช่วงปลายเนี่ยระยะทางมันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมามากโอเค 1% นะครับผมเคยเข็นวูหลิงบิงโกนะครับจากป้อมรับบัตรเข้าไปถึงข้างในแล้วก็ไปชาร์จถ้าคันนี้คิดว่าไม่น่าจะเข็นได้นะว่างหรือเปล่าสถานีชาร์จว่างอยู่นะครับที่เหลือคือเครื่องชาร์จใช้ได้หรือเปล่าแบตเหลือ 1% นะครับระยะทางลดลงมาเหลือ9 กิโลเมตรแล้วนี่จริงๆมันขับตัดไปได้เลยนะครับเราขับตามเส้นทางที่เขาให้ขับนะไม่ใช่ว่าไปถึงหน้าเครื่องชาร์จแล้วใช้ไม่ได้ดิงานเข้าเลยนะครับแต่ที่นี่มันมี AC ชาร์จด้วยนะใช้ไม่ได้จริงๆก็กลับบ้านไปเอาปลั๊กมาเสียบเอาPortable Charger 747 กิโลเมตรไม่ต้องแวะชาร์จนะครับจากเชียงใหม่มาถึงกรุงเทพแล้วก็เปิดแอร์มาตลอดการเดินทางนะครับขับมาในโหมดคอมฟอร์ตบรรทุกน้ำหนักมาอีก240 กิโลกรัมเหมือนผู้โดยสารนั่งกันมาเต็มคันนะครับแล้วก็ชาร์จที่โรงแรมมา350 บาทพอหารออกมาแล้วนะครับกิโลละไม่ถึง50 สตางค์นะตั้ง747 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ถ้าเราหารแบบนั่งกัน4คนจริงๆเนี่ยค่าไฟเนี่ยคนละไม่ถึง100 บาทเลยนะครับนี่ถ้าทำแบบไปกลับได้นะครับไปก็350กลับอีก350 700 บาทแต่ว่าขาไปเราไม่มีจุดชาร์จที่ราคาถูกเหมือนกับมูสโฮเทลนะครับ350 บาทชาร์จได้จนแบตเต็มเลยนะเรียบร้อยนะครับแบตยังเหลือ 1% นะใช้เวลาไปทั้งหมดกี่ชั่วโมงเนี่ยขอกดดูแอปก่อนนะครับ10 ชั่วโมงครึ่งนะผมกดหยุดก่อน เดี๋ยวลืมกดหยุดนะครับมาดูที่หน้าจอนะครับแบตเหลือ 1% ระยะทางเหลือตั้ง9 กิโลเมตรแล้วก็ไฟที่เราใช้ไปทั้งหมดนะครับ 97.3 กิโลวัตต์อเวอร์นะครับเลยได้รู้ตรงนี้นะว่าใช้ได้ถึง 97.3 แบตยังเหลือ 1% นะครับแล้วก็
ระยะทางที่ขับมาทั้งหมด 747.9 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานลดลงมาเหลือ 12.8 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับหารกับค่าชาร์จ350 บาทตกกิโลเมตรละ46 สตางค์นะครับแล้วก็มาดูเวลาทั้งหมด10 ชั่วโมงครึ่งนะครับที่ผมกดจับมาเนี่ยแล้วก็ความเร็วเฉลี่ยแบบรวมจอดพักนะครับ71กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าแบบไม่รวมที่จอดพัก74กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ถือว่าทำเวลาได้ดีนะครับในที่สุดก็มาถึงนะครับแล้วก็มีรถมาชาร์จด้วยอีก1คันพอดีนะเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าตอนนี้เราชาร์จได้หรือยังนะโอเคชาร์จได้นะครับหายห่วงรับได้กี่กิโลวัตต์ก็ไม่เป็นไรนะอันนี้ชาร์จ2คันพร้อมกันนะครับกำลังไฟที่เข้าตอนนี้อยู่56กิโลวัตต์นะครับผมชาร์จแค่ 20% ก็พอแล้วแหละเนี่ยตอนนี้แบตเพิ่มขึ้นมาเป็น 2% สบายใจแล้วนะครับชาร์จได้หายห่วงมาดูหน้าจอกลางนะครับหน้าจอกลางก็ชาร์จได้ไม่มีปัญหานะทริปนี้สุดท้ายได้ลุ้นนะครับ ตอนแรกเนี่ยตัดสินใจอยู่นะว่าเอาไงดีนะครับจะวนดีไหมแล้วก็ต้องลดความเร็วลงมาเหลือสักประมาณ 60-65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทริปนี้ก็เป็นการทดสอบขับแบบประหยัดให้ดูนะครับประหยัดและได้ลุ้นตอนสุดท้ายด้วยนะแต่ถ้าเราเริ่มต้นแล้วเราชาร์จจากสถานีชาร์จ DC มานะครับค่าชาร์จมันอาจจะสักประมาณ700กว่าบาทก็ได้นะ700กว่าบาทแต่เราขับได้700กิโลเมตรก็เหลือกิโลเมตรละบาทหนึ่งนะครับแต่การขับให้แบตเหลือน้อยขนาดนี้นะครับในระยะยาวเนี่ยมันก็ไม่ดีต่อแบตนะครับแค่ทดสอบให้ดูว่าถ้าในสถานการณ์ฉุกเฉินจริงๆนะครับคันนี้เนี่ยขับให้แบตเหลือน้อยมันก็ไม่ได้วูบดับไปนะครับได้ทดสอบให้ดูเลยนะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราแวะกินข้าวเราแค่เสียบชาร์จ10-15 นาทีเนี่ยก็ขับแบบปกติได้แล้วนะครับเหมือนกับตอนขาไปนั่นขนาดว่าเราขับ120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับและไปชาร์จได้รับกำลังไฟเนี่ย120กิโลวัตต์ใช้เวลาชาร์จแค่20นาทีเองก็สามารถขับไปถึงปลายทางที่เชียงใหม่แล้วแบตยังเหลืออีกตั้ง 20% นั่นเป็นขาขับขึ้นด้วยนะครับวันนั้นน่ะถ้าสมมุติตอนที่กินข้าวที่นครสวรรค์นะครับแล้วก็เสียบชาร์จที่จุดนั้นน่ะแบตมันเต็ม100ก็คือสามารถขับไปถึงเชียงใหม่ได้เลยนะไม่ต้องไปแวะชาร์จอีกรอบก็ได้นะครับอันนี้คือทำให้ดูนะก็เป็นข้อดีของรถที่แบบขับได้ระยะทางไกลนะครับมันก็แวะชาร์จน้อยแล้วก็เขาเด่นในเรื่องการชาร์จไวด้วยเดินทาง500กิโลเมตรเนี่ยไม่ต้องแวะชาร์จก็ได้นะครับส่วนถ้าเกิน500กิโลเมตรขึ้นไปก็ใช้เวลาแวะชาร์จไม่นานนะครับคลิปนี้ทั้งได้เทียบกับ Tesla Model 3 Long Range Rear Wheel Drive ได้ขับลูปแบบไปแม่ฮ่องสอนนะครับขึ้นเขาขึ้นเนินต่างๆกลับมาถึงโรงแรมที่เชียงใหม่ก็สามารถทำได้แล้วก็ขับยาวจากเชียงใหม่ถึงกรุงเทพเรียกว่าทำเวลาได้ดีเลยนะครับในการขับจากเชียงใหม่กลับมาถึงกรุงเทพเดี๋ยวผมให้ดูที่ตรงนี้นิดนึงนะครับสำหรับรถที่แบตขนาด100กิโลวัตต์อเวอร์ขึ้นไปเนี่ยหรือ80ก็ได้นะครับถ้าชาร์จแล้วรับกำลังไฟได้แค่ประมาณ50กว่ากิโลวัตต์เนี่ยให้เราเปลี่ยนสถานีชาร์จนะครับถ้ามันยังมีแบบสถานีชาร์จสัก120กิโลวัตต์ใกล้ๆนะเพราะว่าถ้าแบตมันใหญ่แล้วเรามาชาร์จแค่50กว่ากิโลวัตต์เนี่ยมันจะใช้เวลาชาร์จนานนะครับอย่างคันนี้แบตมันประมาณ100ถูกไหมครับแล้วเราชาร์จจากแบตเหลือแบบต่ำๆเลยเนี่ยมันก็ใช้เวลาประมาณเกือบ2ชั่วโมงนะครับคือเราหารง่ายๆก็ได้นะแบตขนาด100หารกับกำลังไฟ50กิโลวัตต์มันก็ต้องใช้เวลาชาร์จ2ชั่วโมงถึงมันจะเต็มนะครับต้องเผื่อลอสด้วยนะระหว่างชาร์จไม่ใช่ว่ามันจะ100พอดีเป๊ะที่หน้าตู้นะครับมันก็จะ100กว่าๆนะครับจ่ายไฟให้กับพวกระบบระบายความร้อนให้กับแบตเตอรี่หรือว่าถ้าเรานั่งอยู่บนรถแบบนี้เนี่ยมันก็ใช้ไฟไปกับแอร์ด้วยนะครับสุดท้ายผมลืมกดให้ดูตัวโหมด Super Eco นะครับว่าระยะทางเนี่ยมันจะไม่เพิ่มขึ้นนะเผลอไปเสียบชาร์จก่อนนะครับแล้วก็จะมีฟังก์ชันอันนี้นะผมไม่แน่ใจว่าชาร์จแบตอยู่มันสามารถเปิดให้ดูได้หรือเปล่านะครับเขาจะเลือก IM Animation ได้นะตอนพวก IM6 เนี่ยผมก็ไม่ได้กดให้ดูเนี่ยมันจะเป็น Animation ตอนที่เราขึ้นรถมานะครับตอนนี้เนี่ยเลือกไว้เป็นตัวกลางนี้นะครับ Brand Essence เดี๋ยวผมกด Preview ให้ดูนี่ทำได้นะเวลาเราเปิดเข้ามาในรถครั้งแรกที่
สตาร์ทรถนะครับหลังจากล็อกรถเนี่ยมันจะเป็นแอนิเมชันพร้อมซาวด์อย่างนี้เลยนะลำโพงเสียงดีนะครับจากมุมนี้พวงมาลัยบังนะเอามุมนี้นะเลือกได้ 3 แบบนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกอีกแบบหนึ่งให้ดูมี Classic Animation ถ้าอันนี้มันจะดูธรรมดาไปหน่อยนะครับอันเมื่อกี้โอเคเลยแล้วก็มีแบบอันนี้ผมชอบอันนี้ที่สุดครับแล้วก็เข้ากับสีรถด้วยนะถ้าเป็นรถสีแดงนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับฟังก์ชันนี้รอบนี้เชงไม่ได้นั่งเดินทางไกลไปด้วยนะครับแต่ให้ลองนั่งในกรุงเทพดูนะครับเดี๋ยวถามเชงดูว่านั่งแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับกับ IM5 ทั้ง M5 แล้วก็ M6 เนี่ยมีเบาะด้านในดีไซน์เป็นแบบขนมปังนะคะซึ่งถ้าใครเคยดูคลิป IM6 เนี่ยเชงถูกใจกับเบาะสไตล์นี้มากๆนะรู้สึกว่านั่งทางไกลแล้วสบายพอมันเป็น IM5 เนี่ยก็มีความแตกต่างอยู่นะคะคือจะเห็นเลยว่าดีไซน์ของตัวเบาะเนี่ยเขาจะออกแบบมาให้บริเวณเข่าเนี่ยสูงกว่าบริเวณก้นเนี่ยเยอะพอสมควรเลยพอเป็นการนั่งลักษณะแบบนี้เนี่ยปกติจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะเพราะว่าด้วยสรีระตัวเองเนี่ยเวลานั่งนานๆแล้วมันจะปวดหลังได้ง่ายแต่ว่าดีไซน์ของเบาะขนมปังเนี่ยเขาก็ออกแบบมารองรับหลังช่วงล่างได้ค่อนข้างดีนะคะทำให้พอนั่งแล้วเนี่ยนั่งมาประมาณอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็รู้สึกว่าโอเคอยู่นะคะเรื่องของความลึกของเบาะเนี่ยถือว่าถูกใจสำหรับคนไซส์เล็กเลยนะจะเห็นว่าพอดีเลยนะคะมันไม่ได้มีอาการดันน่องสักเท่าไหร่แล้วก็ความสูงเนี่ยจากเบาะเนี่ยไปที่บริเวณพื้นเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะคะถ้าถอดรองเท้าเนี่ยแล้วก็นั่งเนี่ยก็จะเห็นว่าส้นเท้าเนี่ยสามารถที่จะวางลงกับพื้นได้แนบสนิทพอดีนะคะอันนี้การนั่งทางไกลเนี่ยก็จะไม่มีอาการปวดเข่านะส่วนเรื่องของ headroom เนี่ยสำหรับคนตัวเล็กไม่มีปัญหานะคะแต่ถ้าใครสูงประมาณสัก180เนี่ยจะรู้สึกว่าพื้นที่มันจะค่อนข้างแคบนิดนึงนะศีรษะจะอยู่ใกล้กับเพดานและสำหรับคันนี้นะคะตัวเบาะเอนเนี่ยก็สามารถที่จะปรับได้นะคะอันนี้ที่นั่งอยู่จะเป็นการนั่งสุดนะซึ่งพอนั่งจริงเนี่ยเชงจะไม่ค่อยชอบนะฉันจะชอบปรับเอนลงไปอีกการปรับเอนเป็นระบบแมนนวลทำได้ง่ายมากนะคะตรงนี้จะมีคันโยกอยู่ก็สอดนิ้วเข้าไปนะคะแล้วก็โยกขึ้นแล้วก็ใช้น้ำหนักตัวเราเนี่ยดันลงไปก็2ระดับนะคะตั้งแล้วก็เอนแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่านั่งสบายมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ตำแหน่งของ headrest เองเนี่ยสำหรับเชงเนี่ยพอดีคือมันจะดันศีรษะแค่เล็กน้อยนะจากที่นั่งมาเนี่ยก็รู้สึกว่าโอเคอยู่ยังไม่ปวดคอแล้วก็ตำแหน่งตรงนี้เนี่ยก็สามารถปรับได้ด้วยระบบแมนนวลนะคะอันนี้ก็ถือว่าออกแบบมาได้ดีเลยสำหรับเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยเนี่ย MGI M5 เขาก็ทำได้ดีนะคะตามมาตรฐานของ Euro NCAP เนี่ยเขาก็ได้5 ดาวด้วยนอกเหนือจากนี้เนี่ยอีกเรื่องที่ควรรู้นะคะก็คือการเปิดรถเนี่ยของ MGI M5 เนี่ยเขาใช้เป็นระบบไฟฟ้าแต่ในกรณีฉุกเฉินเนี่ยที่ระบบไฟฟ้าถูกตัดแล้วเราต้องออกจากรถนะคะการออกด้วยวิธีการฉุกเฉินเนี่ยจะทำได้แบบนี้ค่ะเขาจะมีตำแหน่งการเปิดประตูเนี่ยเป็นคันโยกนะคะอยู่บริเวณด้านใต้ของพนักพิงมือนะคะอยู่บริเวณตรงนี้มันจะหายากนิดนึงนะคะแต่ถ้าเราเอามือคลำดูเนี่ยเราจะเจอว่ามันจะมีคันโยกเนี่ยอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะคะเวลาเปิดนะคะก็แนะนำว่าใช้อย่างเชงนั่งทางซ้ายเนี่ยใช้มือขวาเนี่ยสอดเข้าไปนะคะแล้วก็งัดขึ้นมานะคะก็สามารถที่จะดันเปิดประตูออกไปแบบนี้ได้เลยนะคะและสำหรับผู้โดยสารแถวหน้าและคนขับนะคะตำแหน่งของคันโยกเนี่ยเปิดกรณีฉุกเฉินก็อยู่ที่เดียวกันนะคะก็คือบริเวณใต้ที่วางแขนนะอยู่ตรงนี้ก็สอดนิ้วเข้าไปนะคะแล้วก็โยกแล้วก็ผลักประตูเปิดออกมาได้เลยค่ะพามาดูที่เก็บของด้านท้ายนะครับตอนที่ไปเชียงใหม่เนี่ยใส่ปูนไว้ด้วยเลยไม่สามารถเปิดให้ดูด้านล่างได้เดี๋ยวผมจะพาเปิดดูด้านล่างนี้นะครับแล้วก็บริเวณด้านซ้ายตรงนี้ที่ได้พาเปิดดูนะมีแบต12โวลต์แล้วก็มีสลิงสำหรับใช้ในการปลดล็อกหัวชาร์จแบบฉุกเฉินนะครับตรงนี้ช่อง power outlet 12โวลต์แล้วก็ไฟส่องบริเวณที่เก็บของนะครับตำแหน่งตรงนี้เอาไว้ติด IM Max ได้นะครับที่เป็นแม่เหล็กแล้วก็มาดูที่ด้านใต้กันครับบริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับจะมี Combine Charging Unit เช่นเวลาเราเสียบ AC Charge นะครับก็จะมีอุปกรณ์ตรงนี้ที่ทำหน้าที่แปลง AC เป็น DC เพื่อไปชาร์จแบตเตอรี่นะครับหากเราเสียบชาร์จไว้ทั้งคืนเนี่ยตอนเช้าเปิดด้านท้ายมารู้สึกอุ่นๆตรงนี้หน่อยเพราะว่า
ตัวอุปกรณ์ด้านล่างเนี่ยทำงานอยู่ตอนที่เราเสียบชาร์จนะครับระยะจากพื้นถึงใต้ท้องรถนะครับบริเวณด้านหน้าตรงนี้ที่เป็นพลาสติกยื่นลงไปนะครับตรงนี้ประมาณ12เซนติเมตรจากพื้นนะครับส่วนบริเวณแบตเตอรี่ด้านใต้ท้องรถเนี่ยอยู่ที่ประมาณ14เซนติเมตรแล้วก็จุดที่ต่ำสุดคิดว่าเป็นแถวนี้นะครับตรงนี้ประมาณ11เซนและที่ด้านท้ายที่ปลายตรงนี้20เซนติเมตรนะครับไวเลสชาร์จเจอร์ที่ให้มาจ่ายไฟได้สูงสุด50 วัตต์นะครับส่วน USB-C มีอยู่ทั้งหมด3ตำแหน่งด้านหน้า2ตำแหน่งช่องซ้ายเนี่ยเอาไว้สำหรับส่งข้อมูลนะครับถ้าใช้ในการชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยจะจ่ายไฟได้สูงสุดประมาณ10 วัตต์ส่วนช่องขวานะครับจ่ายไฟได้สูงสุดถึง60 วัตต์แล้วก็มี USB-C อยู่ทางด้านหลังอีก1ตำแหน่งก็จ่ายไฟได้ประมาณ10 วัตต์นะครับสำหรับ MG IM5 นะครับผมไม่ได้นำไปทดสอบชาร์จ 10 ถึง 100% ให้ดูเพราะว่าแบตเตอรี่เป็นตัวเดียวกันกับ IM6 ที่ผมได้ทดสอบชาร์จให้ดูไปแล้วนะครับสามารถไปดูชาร์จเคอร์ฟในคลิปของ IM6 ได้ส่วน IM5 เนี่ยผมมีนำไปทดสอบชาร์จกับสถานีชาร์จทอนะครับซึ่งสถานีชาร์จนี้สามารถจ่ายกระแสไฟได้เกิน500แอมป์เอาไปชาร์จเนี่ยรับกำลังไฟได้สูงสุดถึง402กิโลวัตต์อันนี้มากกว่าที่เคยทดสอบกับ IM6 มาด้วยนะครับแล้วก็ทดสอบชาร์จจาก 10-80% ที่สถานี EVO ลาดกระบังเนี่ยใช้เวลา22นาทีนะครับรับกำลังไฟสูงสุดประมาณ358กิโลวัตต์อาจจะเป็นเพราะว่ามีรถชาร์จอยู่หลายคันด้วยนะครับเลยรับกระแสไฟได้ไม่เต็ม500แอมป์แต่ก็ใช้เวลาในการชาร์จ 10-81% ภายใน22นาทีเท่านั้นเองนะครับสรุปสำหรับ MG IM5 Long Range นะครับทริปนี้เนี่ยได้เทียบกันกับโมเดล 3 Long Range Rear Wheel Drive ด้วยเรื่องระยะทางเนี่ยเรียกว่าทำได้สูสีกันเลยนะครับถึงแม้ว่า Tesla เนี่ยเขาจะทำระยะทางได้ดีกว่านะแต่คันนี้ก็ยังทำระยะสูสีกันแล้วก็ทดแทนมาด้วยการชาร์จไว800โวลต์นะครับคันนี้รับกำลังไฟได้สูงสุด396กิโลวัตต์ตามสเปคแต่ไปชาร์จจริงเนี่ย400กว่ากิโลวัตต์เลยนะครับที่ผมนำไปทดสอบชาร์จมาแล้วก็ในส่วนของการเดินทางไกลนะครับกรุงเทพเชียงใหม่เกือบ700โลเนี่ยเราใช้เวลาชาร์จแค่20นาทีเท่านั้นเองคือนี่ขนาดยังไม่ได้ชาร์จกับตู้ที่ชาร์จแรงระดับ200กว่ากิโลวัตต์นะครับถ้าชาร์จแรงระดับ200กิโลวัตต์เนี่ยมันก็ใช้เวลาน้อยกว่านี้นะครับแล้วก็พาขับเส้นทางเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนแล้วก็วนกลับมาเชียงใหม่500กว่ากิโลเมตรเส้นทางแบบโค้งเต็มไปหมดนะครับ 2,000 กว่าโค้งแล้วก็ขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขาลงเขายังสามารถขับกลับมาถึงโรงแรมได้ด้วยอย่าลืมนะครับว่าบรรทุกน้ำหนักไปด้วย240กิโลกรัมเหมือนนั่งกันเต็มคันแล้วด้วยนะครับแล้วก็ในขากลับกรุงเทพนะครับจากเชียงใหม่ถึงกรุงเทพไม่ต้องแวะชาร์จแบตยังเหลือตั้ง 12% เลยนะครับและค่าชาร์จเราชาร์จมาแค่350บาทตกกิโลเมตรละ46 สตางค์เท่านั้นเองนะครับในเรื่องของพละกำลังเนี่ยหายห่วงเลยนะครับทั้งทริปนี้ส่วนใหญ่ผมขับในโหมดคอมฟอร์ตเนี่ยก็รู้สึกว่าพละกำลังเหลือๆแล้วนะแล้วก็ในบางช่วงนะครับผมได้ลองขับแบบสปอร์ตแรงดึงแบบจัดเต็มเลยนะถึงแม้จะบรรทุกน้ำหนักไปด้วย240กิโลกรัมนะครับคันนี้เนี่ยต้องการความแรงก็สามารถทำได้อยากขับแบบประหยัด700กว่ากิโลเมตรก็สามารถทำได้สมชื่อ Long Range เขาเลยนะครับและในส่วนของช่วงล่างที่ผมบอกไปนะว่าคันนี้เนี่ยมันจะได้ความนุ่มนวลของช่วงล่างเพิ่มเข้ามาแต่ยังคงมีความเฟิร์มอยู่นะครับซึ่งเหมาะกับการเดินทางไกลนะเดินทางไกลยาวๆเนี่ยมันไม่ล้าสำหรับคนขับแล้วก็ผู้โดยสารนะครับขณะที่พูดอยู่เนี่ยขับมา3วันติดต่อกันแล้วนะครับวันแรก9ชั่วโมงวันที่2 10กว่าชั่วโมงแล้วก็วันที่3ขับกลับจากเชียงใหม่อีก10กว่าชั่วโมงเนี่ย
ผมยังไม่ได้รู้สึกว่ามันเมื่อยล้าเลยนะครับบางคันถ้าช่วงล่างมันเฟิร์มเกินไปหรือว่าแข็งหน่อยนะขับทางไกลแบบนี้เนี่ยเราจะรู้สึกว่าเมื่อยล้านะครับแต่คันนี้เนี่ยไม่เลยนะครับระบบต่างๆก็ให้มาแบบจัดเต็มนะครับสำหรับ IM เนี่ยก็รู้กันอยู่แล้วนะระบบช่วยขับสำหรับผมโอเคเลยนะขับทางไกลมีเรื่องการเบี่ยงหลบรถเนี่ยทำให้มันไม่เจออาการเบรกหน้าขมำบ่อยๆนะครับเครื่องเสียงที่ให้มาก็โอเคเลยนะตลอดทางที่ผมขับกลับจากเชียงใหม่มากรุงเทพเราทำทริปแบบขับประหยัดนะนั่งเปิดแอร์เย็นสบายเปิดเบาะลมเย็นนะครับแล้วก็เปิดเพลงฟังแบบเพราะๆไปด้วยเลยนะครับขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ